จามเหล็กหมัดต้องลองลองหมัดลองก้นหลงอันสี่อย่างตระความน้ำเหล็กหมัดลองก้นหลงอันสี่อย่างตระในเป็นโปรเฟตชมวยละเตรียมไว้มือปีสี่ในแห่ง446นั่นว่าหนังไหนกระนั้นลงหนึ่งหูข้อกนเมียวอิสราเอลติกตัวกันดังกนเมียวขานันนี่อันกึดอันแก่นกระนั้นอ่อน1 ถึง 36ลื่นนั่นโยสุลื่นอันโยสุฮอดอันนิกจาเยานั่นกนเมียวอิสราเอลดังหลายเราทำดีชาวราพระเลวะกันในข้าเจ้าเฮาเขาเจอในผู้ไหลตักไหลขี่ซึกขึ้นอ่อนดังเปิ้นจื้อกะดีโกนขานันนี่ดังหลายให้ไหลตึกตัวเขาค้าวันไหนเลยชาวราพระก็มีอมิ่งว่ายูตาตักไหลขี่ซึกขึ้นอ่อเกาเอาเมืองนั่นอาปันกันในมือมันเย้าวันไหนยูตาละดีปีใจมันสิหมุนเลยว่าจอมกันดังเฮาแลขึ้นกว่ากะดีลินอมวยเฮาให้ไหลตึกตัวโกนขานันนี่เจอนั่นเสกำลื่นนั่นกะดีลินอมวยเมื่อก็เฮาตักจอมเลยกันตั้งเมื่อกว่าว่าหนังไหนเลยสิหมุนก็จอมขึ้นกว่ายูตาขี่ซึกกว่าและทับราพระเอาก้นขานันนี่อีกดังก้นเพราซิตั้งหลายอัปปันกันในมือเขาเสียเย้าเขาดึกดอยาเป็ดเขานั่นกะดีเวงเปจิกนั่นก้นเหงหนึ่งเขาทบพันคนอาทอนี่เปจิกกันในเวงเปจิกนั่นแลดึกดอมันเสียเย้ายาเป็ดก้นขานันนี่อีกดังก้นเพราซิจื้อนั่นเสียเย้าอาทอนี่เปจิกออกไปเขาลิบจอมลำจอมมันแลตีไหลเสียเย้าเต็บเมมือมันเมตินมันเปียดอาตอนนี้ปีจิกลาดแลว่าคุณลง70อันไหลขามตั้งอันเต็บเมมือเมตินเจอนั่นไหลเก็บกินอันย่อยอันย่ำกันในของที่อันที่กินที่ของที่กินเกาจอมการหนังอันเกาไลเฮ็ดมานั่นพระเป็นเจ้าปันตามที่เกาเย้าว่าหนังไหนเขาเอามันส่งกะดีเวงเยรูซาเล็มเลยมันตายกะดีนั่นคนเมียวยูตาจึงนั่นติดตัวเมืองเยรูซาเล็มเลยซิมเอาเสียเย้าย่าเป็ดเลยคมหลับคมเลี้ยวเลยเอาไพ่จุดเวงนั่นลื่นนั่นคนเมียวยูตาจึงนั่นลงกว่าให้เลยตึกตัวโกนขานันนี่อันอยู่กันในเหนือหันลอยกะดีตั้งปอดจานอีกตั้งกะดีปังเป้งนั่นกนเมียวยูตาจึงนั่นซ้ำขี่ซึกกว่าจูกะดีโกนขานันนี่อันอยู่กันในเวียงเฮบรอนอันมีจื่อเสียงเก่ากีระยาซาพระนั่นแหละตึกตัวยาเป็ดอาหิมันเสตั้งตาลเมเจอนั่นเขาซ้ำลูกเสกะดีนั่นขี่ซึกกว่าจูกะดีเขาเจออันเปลี่ยนก้นเวงเดปีรานั่นจือเก่าเวงเปดีรานั่นซ้ำเป็นกีระยาโสภะเหมือนหนังกว่าเหมือนจังกะเหมือนหนังกาลิบลาเลยว่าเขาตักเอาลูกยิงเก่าสกะปันก็อันตึกเอาเวงกีระยาโสภะนั่นวันไหนนั่นทันเยละลูกใจเกนัดนั่นเป็นน้องใจกาลิบอันตึกตัวเอาเวงนั่นแหละมันเอาลูกยิงมันอาคาสะอัปปันตังมันนั่นเมื่ออันมียิงนั่นมาจูดีโผมันนั่นจึงมันตึกโยงจูเอาโผมันให้เลยย้อนเอากว้างกวักลิ้นเสกวักหนึ่งตีปอมันมันลงเส
กันเหนือมาลีมันมาเลยกาลิบทำดีมันเลยว่าเมื่อใครกาสังว่าหนังไหนเลยมันก็ขึ้นลัดเลยว่าเขาปันตั้งดีที่เขาขาสีกำขาลองมันจำเจ้าเขาปันลินนาตั้งจานนั่นที่เขาขาเย้าเลนน้ำออกหูก็ปันลูก่อนสีกำขาว่าหนังไหนเสียเย้ากาลิบปันน้ำออกหูอันกันเหนืออีกดังน้ำออกหูกระต่ายเจอนั่นตีมันกวนเมียวเจอคือกีนี่ก็อันเป็นปู่นายโมเสสเจอนั่นวันกันลูกเสกติเวงตุนทานจอมรวยกันตั้งกวนเมียวยุตะตั้งหลายขึ้นกว่าจูกติเถินยุตะกติภายตั้งจันเวงอารัดแหล่กว่าตกดีอยู่ที่เศร้ารวยกันตั้งเขานั่นยุตะซ้ำจอมตั้งปีใจมันสี่หมุนกว่าแหล่ตึกโตยาเป็ดก้นขานันนี่อันอยู่กันเอาเวงสีพัดนั่นสีแหล่ยาเพียวเวงนั่นเป็ดหมดสีเย้าเวงนั่นเลยขามตั้งอันห้องหิกจือหอมาอยู่ตาซ้ำตึกโตเวงกาจะอีกตั้งเวงอันเวงมันเวงอาสเกลนอีกตั้งเวงมันตั้งเวงเอเปียนอีกตั้งเวงมันเจอนั่นทาวราพรามีอยู่เลยกันดังยูตาเลยมันนั่นห่อเขาเจออันอยู่กันในเหนือหันลอยดังลายออกแปดก้นอันอยู่กันในเวงอยู่กันในปังเปียงตั้งลายจึงมันห่อออกแปดไหลลองมันจำเขานั่นมีโลยทาเล็กเขาเอาเวงเฮเปียนปันตีกาลิบจำกาหนังอันโมเสสสังรัดไว้นั่นแหละมันห่อกวนอานกะซ้ำออกก็ออกเป็ดเสกดีนั่นกวนเมียวเป็นยาเมนยังห่อกวนเยปุสิตั้งหลายอันอยู่กดีเวงเยรูซาเล็มนั่นออกเป็ดเสกดีนั่นแหละกวนเยปุสิเจนั่นอยู่เลยกันตั้งกวนเมียวเป็นยาเมนตั้งหลายกดีเวงเยรูซาเล็มนั่นต่อถึงฮอดวันมื้อในกวนเมียวโยเซฟก็ขี่ซึกขึ้นจูกดีเวงเปสลาและทาวราพระก็มีอยู่เลยกันตั้งเขากวนเมียวโยเซฟเท่านั้นปล่อยเจ้าให้เลยล้อมด้วยเวงเปสลาจีก็เวงเปสลาจำเป็นเวงลูกจ้าเขียวหลอดไฟในจื้อนั่นทบหันก้นก้อนหนึ่งออกเวงนั่นมาแหล่เขาลาตีมันเลยว่านี่บันเซนตั้งอันกว่าจุกกันเอาเวงสิกำปัวมือนี่บันจึงเขาตักบันกัดเย็นช้ำสาดีมาวันไหนแรกก้อนนั้นก็นี่บันเซนตั้งอันเขาจุกดีเวงแต่นาเวงสิเขาตึกโตยาเป็ดนั่นเวงยาเป็ดลุยคมหลับคมแล้วสิแลปล่อยก็อันอีกตั้งก้นเฮือนก้นยีมันตั้งสิ่งตั้งลงหลอดก็นั่นกว่ากะดีเมืองเฮ็ดดีแลเดเฮ็ดเวงเสียเย้าห้องหิกจือเวงนั่นว่าลูจะจือเสียงนั่นจับอยู่ต่อทิ้งฮอดวันมือในมิวมนาสีนั่นยังห่อเขาจืออันอยู่กันนะกะดีเวงปิกสันอีกตั้งวันมันตั้งหลายเวงดานักอีกตั้งวันมันตั้งหลายเวงโตระอีกตั้งวันมันตั้งหลายเวงอีปลัมอีกตั้งวันมันตั้งหลายเวงมีกิกโตอีกตั้งวันมันตั้งหลายเจอนั่นออกแปดแลก้นขนาดนี้เจอนั่นเทียบตัดใจอยู่กะดีนั่นลื่นนั่นเมื่ออันกวนเมียวอิสราเอลตั้งหลายแห่งใหญ่มานั่นเจิงปิกซ้ำเขาห่อกวนขานานี้ตั้งหลายออกแปดสีก็เขาให้กวนขานานี้ในเป็นขาคำตั้งใจตั้งสวยเมื่อนั้นกวนเอเฟรมยังห่อกวนขันนี้อันอยู่กะดีเวงเกจานั่น
ออกเป็ดเลยคนขณะนี้เจ้านั่นอยู่เลยกันตั้งเขากันเวงกีสานั่นอยู่เมื่อนั้นมิวอาจจะยังอ่ำหอกคนเวงกีตรุนอีกตั้งคนเวงนาฮาโลละเจ้านั่นออกเป็ดเสเลยคนขณะนี้เจ้านั่นอยู่เลยกันตั้งเขาเสเลยเป็นขาขำตั้งใจตั้งสวยอยู่เมื่อนั้นคนอาสายังอ่ำหอคนเวงอักขอคนเวงจีตุนคนเวงอาลับคนเวงอาคสิบคนเวงเฮลปะคนเวงอานิดอาพิดคนเวงระหอพะเจ้านั่นออกเป็ดแลคนมิวอาสาเจ้านั่นอยู่เลยกันตั้งคนขานันนี่เจ้านั่นเขาอ่ำหอเขาเจ้านั่นออกเป็ดเมื่อนังอันคนมิวนับทะลียังอ่ำหอคนเวงเป็ดเสมิดคนตั้งคนเวงเป็นสนัดเจ้านั่นออกเป็ดแลอยู่เลยกันตั้งคนขานันนี่อันอยู่กะดีเวงนั่นในวันนั้นสิก็คนเวงปิดเสมิดอีกตั้งคนเวงเปสนัดเจ้านั่นเลยเป็นขาขามตั้งใจตั้งสวยอยู่คนอาโมริตั้งหลายเฮ็ดให้คนมิวตันอยู่กันหันลอยเตลอยแล่อำปันอคว้างอันใดอยู่กะดีปังเปงคนอาโมริเจ้านั่นครึ่งหนึ่งอยู่กันลอยเฮริกันเวงอาจจะหล่นตั้งเวงจาละปิมในวันนั้นสิก็แหงมือคนมิวโยเซฟนั่นเป้แหน่งเขาท่านบ่ให้เขาเลยเป็นข้าตั้งใจตั้งสอยลินที่อันคนอาโมริเจอนั่นเลยอยู่นั่นบินที่อันเอาจ้าเจมกุ้งอากรับปิมตัวหมักหินผักพาขึ้นกว่าแกมจีอย่างตลากันนั้นลงหัวข้อตะมันกลางหาวพระเป็นเจ้าดีเวงปอเข็มกันนั้น1ต่อถึง23ตะมันทาวราพระลุกสีกะดีเวงกีลากาละมากะดีเวงปอเข็มแลมีอมิ่งแลว่าเขาเอาสู่ออกเสกันในเมืองเก็บตุมากะดีเมืองอันเขาถึงว่าที่ปูมวนสูเจอนั้นเย้าเขาเลยว่าเขาตักอำยาเป็ดปฏิญินอันเขาเฮ็ดไว้ลุยกันตั้งสูนั่นแลอยู่ตาเสอำทัดสูอำเลยเฮ็ดมิกษายาตั้งอันถูกกันตั้งกวนวันกวนเมืองในเจอนั่นสุตักเลยเกินยึดพลังเขาเกินยึดพลังเขาเปียดวันหนึ่งในสิก็สู้อำทอมเอาความเก่าก็เปื้อเจ้าหนังคือแลสู้เฮ็ดเจ้าหนังไหนเปื้อไหนแลเขาซ้ำไรว่าเขาตักหอกเขานั่นออกเปียดสิกาดีภายนาสูเขานั่นตักเป็นน้ำเหลี่ยมกะดีเป้มสู่แลเขานั่นก็ตักเป็นตรงเหี้ยวตรงคืมกะดีสู่ว่าหนังไหนเมื่ออันตะมันกลางหาวทาราพระมีอมิ่งเจ้าหนังในที่กวนมิวอิสราเอลตั้งสิ่งตั้งหลงนั่นจึงคนตั้งหลายกันเกี่ยวเสียงเสเลห้องให้ที่นั่นจึงเขาห้องฮิกจือปอเข็มและกันปุกจ่อยิดที่ทาราพระกะดีนั่นเมื่ออันโยสุปล่อยก้นมิวอิสราเอลเจ้านั่นกว่านั้นจึงเขาห้างไผ่ห้างมันกันกว่าจูกะดี
อมวยเขาให้ไล่ซิมเอาลิ้นเขานั่นออกในโจปานยอสุนั่นอีกดังในโจปานก้นอันเป็นเกเป็นโหอันอาศักเล็บอยู่ลื่นเสยอสุแลหันลองตั้งกาอันถาวรพระเฮ็ดปุ่นเมียวอิสราเอลเจนั่นก้นดังหลายเลยเฮ็ดวัดตีถาวรพระยอสุลูกใจนนข้าถาวรพระนั่นอาศักเลยปากไป10 ปีเสียวฮอดอันนิกจะเสียเขาเอามันสวางกิวกะดีลินตีอันมันขามอมวยกะเนเวงที่มันน่าเฮเรตอันมีกะดี500 อีเฟรมภายหลังห้องกุ้งกาซะนั่นก้นจูปานนั่นตั้งสิ่งฮอดถึงกว่าเย้ากะดีอันปูปอเขาจูดุมนั่นไว้สินั่นก้นอันเป็นสืบเลื่อนเขาอันอำหูจักถาวรพระอันอำหูลองตั้งอันพระเป็นเจ้าเฮ็ดบนก้นมิวอิสราเอลเขาเจนั่นโปมาเมื่อนั่นก้นมิวอิสราเอลตั้งหลายเฮ็ดทุสรึกตีถาวรตีนาถาวรพระแลอ่อนกันเฮ็ดว่าตีพระปาละตั้งหลายเขาจนเป็ดถาวรพระเป็นเจ้าปู่มวลเขาพระอนุเอาเขาออกเสกันนะเมืองเอเก็บดูมานั่นเสแลจอมหลังพระดังสู่ดังป้าอันเขาเอาป้ากันนะพระกวนเมียวอันอยู่กะดีหิมหอมเขานั่นเสแลกลมหูความโหดีเขาแลเป็นตั้งอันตึกยงเฮ็ดให้ตั้งเจิมไม่ใครจะถาวรพระออกเขาอันกันจุนเป็ดถาวรพระเลยเฮวติพระปาละตั้งพระอาตะอาสะเดเรกปืนในเลตั้งเจอไม่ใครจะถาวรพระออกแห้งหนาลงลางดีมิวอิสราเอลเลยมันเจ้าเอาเขาอับปันกันนะมือเขาเจออันหิมหุงเจอนั่นแหละหิมหุงเจอนั่นแหละเขาเอาขายเอาเขาขายปันกันนะมือรันสู่อันอยู่เล็บหอบเขานั่นเสแลให้เขาทำโปอำเฮอำแคนไลละกะดีภายหน้ายันถือเขานั่นมืออันเขาออกกว่าให้เลยตึกซึกกูดีกูเหรียญนั่นก็มือถาวรพระจอมเฮจอมแขนเขาเลยฮอดถึงทุกข้าตั้งผ่านจอมกันหนังอันถาวรพระออกซบว่าเดิงว่าที่เขานั่นในวันนั้นสิก็ถาวรพระให้ก้นลงอันจีอย่างตราอันตีเกเสเอาเขาลอดเสกันในมือเขาเจออันหิมหุงนั่นปอออกเป็นมาก้วยกาเขาอำทอมเอาความก้นลงอันจีอย่างตราเจอนั่นเขาผิดเปิงเลยกันดังพระต่างสู่ต่างป้าแลอันกันกลมโหความโหที่เขาเวเปิงเสกดีเส้นตั้งอันปูมันเขาตั้งหลายกำจังเฮ็ดจอมปิ้งหยับถาวรพระนั่นคันเพ้อเลยกำจ้างเจอหนังนั้นเมื่ออันถาวรพระให้ก้นลงอันจีอย่างตราเจอนั่นพอออกเป็นมานั่นเจิงถาวรพระมีอยู่เลยกันตั้งก้นลงอันจีอย่างตราเสียเย้าแกเสเอาเขาลดเสกันในมือยันสู่เขานั่นในจูปานก้นลงอันจีอย่างตรานั่นเตรียมทนลงมันจำถาวรพระมีดังอันอีหลูเขาเมื่ออันเขาข้างขี่ข้างผ่านในมือเขาเจออันย่ายุกนิกจักยันเซเขานั่นลื่นเสกุลหลงอันจีอย่างตราเจอนั่นตายเย้าเขาซ้ำขึ้นไหวขึ้นเลย
ยีแค้นให้หมึกนาซีปูหมอนเขาในลองตั้งอันเขาจอมหลังพระดังสู่ดังป้าเลยเฮ็ดว่าตีเขาอ่อนกันกลมโหก้มโหตีเขานั่นออกเขาอำเปอำเป็ดตั้งกำตั้งจ้างเขาอีกตั้งเส้นตั้งเขาอันให้อันหมึกพังดีกว่านั่นตั้งเจอไม่เคยจะทาวรพระออกแห้งใหญ่หนาลงลางที่เขาที่กุนมิวอิสราเอลตั้งหลายแหล่มันจะมีอมิ่งเลยว่าก็เพื่ออันกุนมิวในอำทอมเอาความเก่าเลยปุ่นเลือปดิญินอันเก่าเฮ็ดเลยกันตั้งปูหมอนเขานั่นเย้ากำลึงเก่าตักอำโหออกเป็ดกะดีไผ่นาเขากุนมิวอันกึดแก่นไว้นั่นเสจื้อเสมิวลื่นเสยอสู้ตายเย้านั่นเก่าตักเอากุนมิวนั่นให้เลยเปลี่ยนตั้งอันจามตัวมิวอิสราเอลให้เลยผู้ลองอันเขาตักเปิดกำเปิดแก้งจอมเสียนตังทาวรพระเหมือนจะหนังปูหมอนเขาเปิดกำเปิดแก้งนั่นคืออันว่านั่นว่าหนังไหนเล่ทาวรพระยังเอาก้นมิวนั่นอับปันกันเอามือยอสู้ให้เลยคือออกเป็ดคันไพ่ๆเลยให้เลยกึดยันไว้อยู่แก้มจีอย่างตรากันนั้นลง3กันนั้นอ่อน1ต่อถึง6กุนมิวอันทาวรพระไว้ทาวรพระไว้กึดไว้จันให้เลยตามด้วยกุนมิวอิสราเอลอันอำมูซึกอันไรตึกตัวกันในเมืองคานานีอีกดังให้กุนมิวอิสราเอลสืบตามอำไปอำมูซึกนั่นจำเปลี่ยนคนพิเลติฮาปาคนคานานีคนคานานีคนจีตุนคนฮิวีอันอยู่กันเนลอยเลบานอนลอยปาลาเฮลมอนตัวทิ้งฮอดซบเซนตังหามัดเจอนั่นเขานั่นเป็นปูนอันตักเอาจามตัวกุนมิวอิสราเอลให้เลยหูลองอันเขาตักกำจ้างจอมการหนังปิ้งยับทาวรพระอันมันเจ้าตั้งโมเสสสั่งรัดไว้ที่ปูหมอนเขานั่นหือกำจ้างหือนั่นกุนมิวอิสราเอลตั้งหลายอยู่กันในกุนคานานีกุนเฮติกุนอาโมรีกุนเพราซีกุนฮิวีกุนยิปุซีเจอนั่นแหละเฮ็ดตั้งอันเอากันตั้งลูกยิงเขาอยู่เขาเอาลูกยิงเขาปันกันตั้งเขาอยู่แหละอ่อนกันเฮ็ดวัดที่พระเขาหูเคาะทันเยละกันนั้นอ่อน7ต่อถึง11กุนมิวอิสราเอลจือนั่นเฮ็ดตุสรึกซึนาเตตาทาวรพระแหล่ลงลืมเป็ดทาวรพระเป็นเจ้าเขาเสียเย้าอ่อนกันเฮ็ดว่าดีปาละอีกดังอาซายะเขาอาสระเขาปืนในแลตั้งเจอไม่เคยจะทาวรพระออกแห้งหนาลงลางที่กุนมิวอิสราเอลแหล่มันเจ้าเอาเขาขายปันดีขุนสันดีคู่สันสิขุนสันซีรีคุณรีซิมคุณหอคำมีโซโปตามิเสียวกุนมิวอิสราเอลดังหลายในคำเฮ็ดคากติคุณลงคู่สันริซะซิมเป็ดปีเต็มเป็ดปีเต็มมือกุนมิวอิสราเอลตั้งหลายอ่อนกันห้องเสียนที่ทาวรพระนั่นจึงทาวรพระให้
ก็อันเกเสชดเอาอันว่าน้องใจกาลิบออทันยีละอันเป็นลูกใจเกียนัดอันปอนออกเป็นมาปุนกวนมิวอิสราเอลตั้งหลายวิญญาณทาราพระตัวขอดกันเนื้อมันนั่นเสียมันนั่นไล่จีอย่างกวนมิวอิสราเอลสิเลขี่ซึกแลทาราพระเอาคู่สันริสสิมคุณหอคำมีโซโปตามิอาปันกันเนมือมันเสียมันนั่นเป็นแห่งคุณลงคู่สันริสสิมเมืองนิมลีเย็นลี40 ปีเต็มแลทันยีละลูกใจเกียนัดนั่นตายเสียหัวข้อเอรูตะกันนั้นอ่อน12ต่อถึง30กุนมิวอิสราเอลตั้งหลายซ้ำเฮตุสรึกสุนาไตตาทาราพระแทงทาราพระให้เอกลุนคุณหัวคำโมพะเตรียมไว้ดังแห่งตันโคเลอยู่ภายหนึ่งดังกุนมิวอิสราเอลก็เปิดอันเขาเฮตุสรึกสุนาไตตาทาราพระนั่นทาราพระแทงนั่นคุณนั่นให้กุนมิวอัมมนอีกทั้งกุนมิวอามาเล็กตั้งหลายจู่กันตุมกันกะดีมันแลขี่กว่าตึกตอยาเป็ดกุนมิวอิสราเอลตั้งหลายสิแลซิมเอาโดนทานซุนซิมเอาโดนทานกุนมิวอิสราเอลตั้งหลายเลยขามเฮ็ดคาดีอีกลุนคุณหอคำหมอพระ18 ปีเมื่ออันกุนมิวอิสราเอลตั้งหลายห้องเสียนตีทาวรพระนั่นจึงทาวรพระให้ก็อันเกเสชดเอาอันว่าเอรุตะลูกใจกีระกุนมิวปิญญามินอันจังเอาค้อนใส่ยิบซุงนั่นปอออกเป็นมากุนมิวอิสราเอลจึงนั่นเอาหลักสองใส่ปันในมือมันแลให้มันกว่าจูกะดีอีกลุนคุณหอคำหมอพระนั่นเอรุตะนั่นเฮ็ดลับอันมีคมสองภายอันตั้งยาวมันมีศอกหนึ่งนั่นมัดจับเสาไว้กะดีขาขอนขวามันกันในโคนุงมันนั่นเสียเอาหลักสองสักตีเอกลุนคุณหาคำหมอพานั่นเอกลุนนั่นเป็นก็อันปีปอกหน้าลงหลังอีกเอรุตานั่นเอาหลักสองสักเลยเย้าตัวเย้าจังปล่อยเขาเจ้านั่นไล่ฮับหลักสองนั่นมือกว่าดูมันซ้ำยกสีกะดีโมลูกศิษย์กะดีโมหมักหินตั้งหลายอันมีกะดีหิมกีฬากาลานั่นกวักขึ้นมาแลเราลาตีคุณในว่าเจ้าเป็นเจ้าที่ข้าเจ้ามีน้องตั้งอันติเลยล้อมลัดติดที่เจ้าเฮาอยู่คาวันไหนคนหอคำมีอมิงให้อยู่ติดเย็นๆเลยก้นกาอันจุกข้าจ้าอยู่กะดีมันเจ้านั้นก็อันกันออกเสียกะดีนั่นในเมื่ออันคนลงยังตึกนั่งอยู่ก็เร็วกุยกะดีหอกัดเย็นขิงไม่นั่นเอรุตะสุดจับสุดจูเลเราว่าข้าเจ้าป้าเอาอมิงพระเป็นเจ้ามาตีเจ้าเฮาตีข้าเมื่ออันว่านังนั้นเจงคุณลงลูกศิษย์กะดีนางมันเอรุตะนั่นเพียดมือ
ขอนไส้มันสิแลจุกถอดเอาหลับเสกะดีขาขอนขวามันเสียเย้าเตียงเสือปุ่มมันนั่นอันกันหลับมันจุ่มเข้าจอมหมักมันแหละจอมหมักมันแหละก่อนไข่ก่อนมันห่มสุ่มหลับไว้ทำบ่ถอดเอาไรสิกันเนปุ่มมันนั่นสิเลยหมักหลับป่องออกกว่าภายดังหลังมันมือนั่นอีรุตานั่นออกจูกะดีหน้าหอเสียวอึดพักดูลูกจูนั่นไว้สิแลกคัดซอไว้สิลื่นสิอันมันออกกว่าเย้านั่นข้าคุณนั่นกำพองมาแลทุพันลองอันพักดูคัดซอไว้นั่นแลเขาลาดว่ามันเจ้าโฮมสุ่มดินมันเจ้าอยู่กันในหอกัดหอยินมือขิงไม่นั่นอยู่เย้าวันในสิเลอันกันเป้าทาอยู่ดอถึงฮอตทัมโบเขาลีอกลีอายเย้าจังก็เปื้ออันมันเจ้าอำผุยพักดูเจอนั่นแหละเขาเอาซ้อผุยแลเขากว่าทพันเจ้าเขานั่นล้มตายไว้มีอยู่กันเนอลิ้นนั่นในมืออันเขาไปทาอยู่เจ้านั้นนั่นเอรุตะนั่นป่นโมหมักหินเจ้านั่นกว่าเสียวรถเพฮอดถึงกะดีวันจีรับมันฮอดถึงเสียวเอานิคราเป่าตึงกันเนอหันลอยอีเฟรมแลก้นมิวอิสราเอลตั้งหลายอ่อนกันลงกันเนอหันลอยจอมมันเสียวมันก็อ่อนหูเขากว่ามันลาดีเขาเลยว่าจอมปาลังเกาตะทาวราพระเอายันสูก้นหมูพระตั้งหลายอับปันกันเนอมือสู่เย้าว่าหนังไหนแลเขาอ่อนกันลงจอมกว่าปาลังมันแลไปคำตีตึกตาน้ำห้องยอดันเส้นตั้งอันกว่าจูกติเมืองหมอผ้านั่นสิแลอัมปันให้ผู้ไลคำสีก้นมือนั่นเขาตึกต่อยาเป็ดก้นหมอผ้าอันปีลีมันลีแลแห้งใหญ่หนาจื้อนั่นเหมือน10,000อำรถสีก้นนังนั้นแลมิวหมอผ้าดกซุ่มกะดีมือมิวอิสราเอลในวันนั้นเมืองต่างเมืองนิมลีเย็นลีอยู่10 ปีเต็มโหข้อสัมกะกันนั้นลงกันนั้นอ่อน31ลื่นเสียอิตุระนั่นสัมกะอันเป็นลูกใจอานัดปออกมาเลยมันเกเสช็อตเอามิวอิสราเอลตึกโตยาเป็ดกุนพิเลติ6 ปากลุยค่อนเหลี่ยมวูนั่นจำจียังตรากันนั้นลง4หัวข้อเตโประกันนั้นอ่อน1 ถึง 23ลื่นเสเอตุระเอานั่นยาวนั่นกวนมิวอิสราเอลตั้งหลายสัมเหตุตุสรึกสือนาไตตาทาวราพระเลยทาวราพระเอาเขาขายปันตียาเพียนคุณหอคำขานันอันเฮ็ดคุณกะดีเวงหาโจนั่นคุณปู่โชคมันจำเป็นสิสระอันอยู่กะดีเวงหาโจหาโรสิกเมืองคนต่างจืดต่างคือนั่นมือนั่นคุณมิวอิสราเอลตั้งหลายอ่อนกันห้องเสียนดีทาราพระลองมันจำคนนั่นมีโลยะทาเล็กเกาปากแลนิกจัก
ยันเซกุนมิวอิสราเอลตั้งหลายหนาลงหลัง20 ปีเต็มออมือนั่นโปรเฟตมียิงเดโบราอันเป็นเมและปิตุดนั่นเลยเป็นผู้อันจียังกันเนมิวอิสราเอลมันนั่นอยู่ก็ดีเติตนท่านเดโบราอันมีเกวงกลางเวงรามาตังเวงเปซาระกันเนื้อหันลอยเอเฟรมนั่นแหละกุนมิวอิสราเอลตั้งหลายไล่ขึ้นกว่าจูดีมันให้ไล่ขามเอาตั้งอันจีอย่างเต็บตัดลองอมุเหล่านั้นมันนั่นซ้ำปล่อยเจอแล่ห้องเอาปารักลูกใจอพี่น้องกะดีเวงเกเตซานับทลีมาแลสังลาติมันเลยว่าท้าวราพระเป็นเจ้าเมียวอิสราเอลมีอมิงเลว่าจำมากกว่าแลวันก้น11,000กันในก้นเมียวนับทลีก้นเมียวจีปูหลุนเจนั่นกว่าจูกะดีลอยตาโปตะเกาก็ตักอ่อนเอาซีสระปูชกคุณยาพินอีกตั้งโลยธามันตั้งปูป่ามันตั้งหลายมาจูกะดีมือกะดีน้ำห้องกี้สุนนั่นแหละเอาเขาอับปันกันเนมือว่าหนังไหนเย้าว่าหนังไหนปารักก็เราละตีมันเลยว่าพ่อเจ้าเฮากว่าเลยกันตั้งเกาข้าเจงเกาข้าตักกว่าข้าพ่อเจ้าเฮาอำกว่าจอมเกาข้าเจงเกาข้าอำกว่าข้าเมื่ออันว่าหนังนั้นเจงมันก็ละเลยว่าเกาตักกว่าเลยกันตั้งมาอำมาตคันเป็นกุยกะตั้งอันไม่กว่าเมื่อไปนั่นตักอำเปลี่ยนมุนสรีที่มาท้าวราพระตักเอาสิสระอปันติมียิงว่าหนังในเสียาวเตโประจังลูกแลกว่าเลยกันดังปารักจูกะตีเวงกาติสะปารักนั่นห้องเอากวนเมียวจีปูหลุนกวนเมียวนับทลีดังตั้งหลายมากะตีเวงเกเตสะแลป้าเอาดังกวนอันจอมมัน10,000นั่นขี่ซึกขึ้นกว่าเดโปราก็จอมเลยกันตั้งมันขึ้นกว่าเฮปากวนเมียวเกนี่อันเขาป้ากันในลูกลังหอปับปูนายโมสินั่นผัดยันกวนเกนี่ตั้งหลายสิเลกังซุ่มเถงมันอยู่กับหิมต้นไม้นิมกะดีจานนันนิมอันมีกะหิมเวงเกเตสะนั่นเขาหมกลาดลองอันปารับลูกใจอพี่น้องขึ้นจุกะเนื้อร้อยตาโปนั่นที่ซิสราเสียซิสรานั่นให้โลยธามันกามีอันว่าโลยธาเล็กเก่าปากนั่นอีกตั้งกุนมันตั้งเสียงตั้งลงลูกเสกดีเวงหารอสิเมืองกวนต่างต่างคืนนั่นมาจูกดีน้ำห้องสิกุนเตโประละตีปารักเลยว่าลูกตาวันเมื่อไหนจำเป็นวันอันท้าวราพระเอาสิสระอปันกันในมือเยาท้าวราพระนั่นอ่อนโหมกว่าเยาอำใจหือเมื่ออันว่าหนังนั้นเจิงปารักลูกเสกันเนื้อลอยตาโปเลยคน11,000จอมปาหลังมันอยู่ท้าวราพระให้สิสระอีกดังโลยธามันกามีดังปูป่าคนศึกมันกามีจุนั่นตกซุมเลยคมหลักคมเลี้ยวกะดีภายหน้าปารักเลยสิสนานั้นลงเสกันเนโลยธามันเสเลไปดินออกไปกว่าปารักนั้นลึบจอมลำจอมโลยธาอีกดังปูป่าคนศึกเจอนั่น
ต่อถึงฮอดเวง510เมืองกวนต่างชื่อต่างคือแหล่ปูปากวนซึกซิสระกามีนั่นร่วมตายลุยคมหลักคมเลี้ยวอำกึดอำจันสิโกสิกนซิสระนั่นไปดินออกไปจูกะติซุ่มเถงเยละอันเป็นเมเฮปากวนเมียวเกนี่นั่นลองนั้นจำเขามีมิกสหายะตั้งอันถกกันกะติวงกลางยาพินคนหอคำหาโจอีกตั้งเมียวเจอคือเฮปากวนเกนี่นั่นอยู่เยละนั่นออกมาให้เลยทบโหดังสีระสีเลห้องว่าเจ้าเฮาเข้ามาสิกำค่ะเข้ามากะติเกาขาในสิกำค่ะอย่าไปไม่เจอขี้ใจค่ะว่าหนังในสิเย้ามันเวเข้ากว่ากะติมันกันในซุบเถงเลยมันเอาผ้าไว้เอาผ้าไว้ห่มสุมมันไว้มันก็ย้อนสิแลปันน้ำอิดอ่อนหนึ่งที่เกาสิกำเกาต้องไม่น้ำมืออันว่าหนังนั้นเจิงมันนั่นผุยเตาน้ำโนมแลปันกินสิเย้าซ้ำห่มสุมมันไว้สิมันก็ซ้ำสังลาตีมันนั่นเลยว่าจุกอยู่กะดีผู้พักดูซุ่มเทียงสิกำปอสีก็สิกนมาต้องถามดีเมื่อต้องถามดีเมื่อว่ากะดีในมีกวนใจคือว่าหนังในจึงเมื่อละเลยว่ามีกวยว่าหนังในเสตะว่าหนังในเมื่อนั้นยีละเมหิปานั่นยิบกำเอาไม้ดอกซุ่มเทียงดังควันจอกควันดอกเสแลควันจอกเสแลเด็ดกว่าจูดีกะดีมันมือนั่นมันนอนรับอยู่นั่นแลเอาเสนั่นดอกใส่กะดีสีเมียบมันต่อถึงฮอดทำบ่จับลิ้นไว้นังนั้นแลมันตายมืออันปารักจอมหาซิสรานั่นจึงยีละออกมาทบดังมันเลยลาดีมันว่าเข้ามาสิกำข้าเจ้าตักเนปันก็อันเจ้าเฮาหานั่นตีเจ้าเฮาข้าว่านั่นในเสียเย้ามันกว่าจอมเลยทบหันซีระเสสิบใส่กะดีเสสิบใส่กะดีสีหมอบมันเลยตายเหยียดอยู่เย้าดังนั้นเลยทาวพระเอายาพินคนหอคำจ่าหาโจแค่ตกตีเตียมกะดีภายหน้าคนมิวอิสราเอลตั้งหลายในวันนั้นเสียเย้าแหงมือคนมิวอิสราเอลตั้งหลายเป็นแหงยาพินคุณหอคำหาโจอยู่ติ๊กต่อถึงฮอดทำโปยาเพียวเป็ดยาพินคุณหอคำยาโซคุณหอคำหาโซนั่นแกมจีอย่างตะลากะนานลงหาโหขอความเดปอระกะนานอ่อน1ต่อถึง31เดปอระตั้งปารักลูกใจพี่น้องนั่นเฮ็ดความในวันนั้นแลว่าจำก็เปิดอันคุณอันเป็นเงาเป็นหูจื้อนั่นเฮ็ดโหอ่อนโหเมียวอิสราเอลอีกตั้งก็เปิดอันโกนตั้งหลายป้าเจตนาเอาตูเจ้าเก่าหลูนั่นแหละอ่อนกันยองย่อเกียจูถาวรพระตะคุณโหคำเขาอ่อนกันถ่อมเย็นตะคุณเขาอ่อนกันไหวหูเฮหูสุตะเกาอันว่าเก่าในตักเฮ็ดความดีถาวรพระเก่าตักเฮ็ดความยองย่อถาวรพระเป็นเจ้ามิวอิสราเอลถาวรพระดีข่าวมืออันเจ้าเฮาลูกเสกดีลอยจีระกว่ามืออันเจ้าเฮาลูกเสกดีเถินตุมขี่กว่านั้นลิ้นเมืองสั่นไหวแลผ้ากลางเฮาหยดโหตกอยู่ผ่าพ้น
ตั้งหลายก็หยดน้ำตกน้ำอยู่ดีคาออลอยตั้งหลายนั่นตุ้งหนึ่งค้อนเขาอยู่กะดีภายหน้าทาราพระและลอยสีนานั่นตุ้งหนึ่งค้อนเขาอยู่กะดีภายหน้าทาราพระเป็นเจ้าเมียวอิสราเอลออในโจปันซัมกาลูกใจอานัดในโจปันยีละนั่นเป็นเส้นตั้งลงตั้งหลายมีตั้งอันเศษเย็นไว้แลกนกว่าตั้งไปตั้งหลายเลยจอมกว่าจอมเส้นตั้งอันกดอันงออวันนอกหน้าปังตั้งหลายมีตั้งอันเศษเย็นไว้ออมีตั้งอันเศษเย็นไว้ต่อถึงฮอดเกาตีโประเลยปอออกมาต่อถึงฮอดเกาเลยปอออกมาเป็นเมียวอิสราเอลนั่นออกเมื่ออันเขาเลิกเอาพระอันเหมานั่นในเมืองเขาเป็นซึกเป็นเสือกันในพักดูเวงเขาออกเมื่อนั่นอำไรหันเครื่องเฮลักหนักเสียอันหอกเฮมักกันในกลมิวอิสราเอล40,000นั่นเกาใจก้นอ่อนเกาใจโอนอ่อนแลนบจูดีคนมิวอิสราเอลอันว่าเขาเจออันมีเจ้าเจตนาเสียเลยเอาตัวเจ้าเก่าหลูกันในก้นตั้งหลายนั่นออกอันกันยองย่อถาวรพระตะก็อันขี่ม้าลีนั่นก็อันขี่ม้าลีอันเพิกอันขาวก็อันนั่งอยู่กันเนื้อก่อโจตันซื้อก็อันกว่าตั้งไปตั้งเขาเว้อ่อนกันใครเจอว่นเจอตะเมื่ออันยินเสียงความเขาเจออันยื้อกลางยื้อปืนเจอนั่นห้องกาดีอันเด็กน้ำนั่นเจงตักเลยอ่อนกันยองย่ออมุอันตราทาราพระเฮ็ดจอมหนังตราตีวันเวงอิสราเอลตั้งหลายนั่นออเมื่อนั่นโกนทาราพระตั้งหลายตักอ่อนกันขึ้นลงจูกะดีพักดูเขาออตื่นมาเสกัมเดโปราเว้ยตื่นมาเสกัมเฮ็ดความเสกัมปารักเว้ยลูกเสกัมลูกใจอภินองเว้ยเอาเขาเจออันมือตีเอาเชือกไว้นั่นกว่าตีกำเชือกไว้เสกัมมือนั่นเขาเจออันยังกึดยังแกนอยู่กันในคนตั้งหลายอีกตั้งโกนตั้งหลายนั่นอันกันลงจูออกทาราพระลงจูกันในเขาเจออันแหงตันกูอย่างหนานั่นออกเขาเจออันตกดีอยู่ดีเศร้ากันในดีอยู่เอเมเล็กนั่นอ่อนกันออกเสกันในเอิงเอเฟรมลงจูออกลื่นมานั่นกวนมิวปินยาเมนปามากันในกวนมิวมาตั้งหลายนั่นออกคนตั้งหลายอ่อนกันออกเสกันในมิวมาคีระเขาเจออันจางยิบกำกันหอกราชานั่นอ่อนกันออกเสกันในมิวจีปุลุนนั่นเสเลลงจูออกก้นอิสคาตั้งหลายก็ปาลอยกันดังเดโปราและมิวอิสคาอีกเลยกันดังปารักอ่อนกันไปดินเลียนจูกาดีปังดีหอยออกกาดีน้ำเปลี่ยนห้องเปลี่ยนเกดีอยู่มิวรูเปลี่ยนนั่นมีดังอันไว้จะแห้งยาวหนาแห้งยาวหนานำหนาลงหลังออกเฮ็ดสังไรเมื่อนั่งอยู่ในเกในกลางขอกโซให้ในถ่อมไรยินเสียงอัน
ผงโซห้องนั่นหนังหือกะดีน้ำเปลี่ยนห้องเปลี่ยนเกดีอยู่มิวรูปินนั่นมีทางอันไข่เจอว่นเจอแห้งใหญ่หนานำหนาออเมืองกิลัดนั่นอยู่นิมอยู่กะดีไผ่ปุ้นน้ำห้องยอตันนั่นออมิวตันอันมิวตันนั่นก็เปิดเจ้าหนังคือแลกึดเศร้าอยู่กะดีหิมตาเฮอสร้างพ่อตั้งหลายนั่นมิวอาสาก็นั่งอยู่กาหิมปังหลายแลอยู่นิมอยู่กะดีกดน้ำมันเจ้านั่นลงไปมิวจีปุลุนจำเป็นอันหัดหานต่อถึงฮอดทำปอจุนอสักตัวเจ้าเก่าแลมิวนับทลีก็เฮ็ดเหมือนเช่นนั้นกะดีอันสูงตั้งหลายกันแล้วเถินนั่นออคุณหัวค่ำตั้งหลายอ่อนกันมาแหละตึกซึกออคุณหัวค่ำขานันนี่เจอนั่นอ่อนกันตึกซึกกะดีเวงตานักกะดีหิมน้ำเมกิตโตนั่นออก้อยกาเขาหิมเอาเงินอำไรจอยซึกแถมซึกเสกันเนกลางหาวอยู่ออลาวตั้งหลายอยู่กันเนที่อันเขาปั่นเล็บอยู่เจ้านั่นจอยแถมซึกโตสิราตะออมันน้ำห้องกี่ส่วนปัดโทเอาเขากว่าเย้าน้ำห้องอันมีไว้เจ้าเจมมือก่อนอ่อนน้ำห้องกี่ส่วนวิ่งเงินเก่ามีตั้งแห้งตั้งโคเสียแลขี่เจ็บกว่าตามืออันเก็บมาตั้งหลายทิพพังลิ้นก็เบออันก้นอันแห้งใหญ่หนาตัวนั้นฮิปเน็ตหอเงือดอยู่ฮิปเน็ตหอเงือดอยู่เสเลขี่มากกว่าแต่มันกลางหาวเถาราพระสังลาดได้ว่ากินว่าเวงมีโรจักตะกินว่าเขาเจออันอยู่ในเวงนั่นนาตะลองมันจำเขาอ่ำพร้อมกันดังก้นอันแห้งใหญ่กะดีแห้งใหญ่หนากะดีภายนาเทาราพระแหละจะเทียมกะดีภายเทาราพระนั่นเยละเมเฮปาเมียวกีนี่นั่นมีมังกลาอันเมียดนาลงลังเลยตอนนาสีเมยิงตั้งหลายมันมีมังกลาอันเมียดนาลงลังเลยตอนนาสีเลยมีตั้งหลายอันอยู่กันในซุ่มเทงก็นั่นย้อนน้ำแหลมันปั่นน้ำนมเอากวักอันคนซุงนั่นใส่น้ำนมกำปันมันเหยียดมือมันเอาเสเลซุ่มเถงแหละเอาดังมือขวานขวามันยิบกำค่อนดอกก้นเฮ็ดสร้างนั่นเสียเย้าเอาค่อนดอกนั่นดอกใส่ซิสราแลดอกใส่ให้ก็โหมันทำบดแตกมันดอกใส่แล10แต้งใส่4เม็ดมันป่องปิวกว่าก็นั่นก็หมบอยู่ล่มอยู่เหยียดเสียอยู่อื่นเลือนกะทีตินมันก็นั่นก็หมบอยู่ร่วมอยู่กะทีตินมันแหละร่วมตายอยู่กะทีอันกลมหมบ
นั่นแม่มันนั่นอยู่กะที่หูลังเตียนล้อมด้วยสิเลวะแม่สิสระอยู่กะที่หูผาสิเลวะก็เปิดเจ้านั่นคือแลโลยะทามันนั่นมาคือก็เปิดเจ้านั่นคือแลหมักโลยะทามันเทิงนั่นคือว่านั่งในอยู่เจ้านั่นมันอันมีปัญญาเจอนั่นขึ้นลัดเราลัดกวยอำกาเอาตุมมันขึ้นลัดตีตูมันเลยว่าจำเขาทั่วพันเลยเขาเอาอุกจาอันหิมไรนั่นพีแมงอยู่ใจคือปูนก้นซึกยีก็เงียนกันยาลุยิงสาวยีก็สองก็ปูนซีระจำนุ่งโคเลยย่อมเป็นหมอกเป็นไม้เครื่องโคนุ่งอันเอาย่อมเป็นหมอกเป็นไม้ต่ำกำกันเลยห่างเครื่องโคนุ่งอันย่อมเอาย่อมเป็นหมอกเป็นไม้เลยต่ำกันห่างเครื่องสองผักสองนานั่นปุ่นอันตักเป็นอุกจาอันหิมไรนั่นแลหอยไว้กาดีคอมันนั่นจึงมีไว้ยาวใจคือว่าหนังในอยู่โอทาราพระให้ยันสู่เฮาให้ยันสู่เจ้าเฮาตั้งเสกตั้งลงฮอดถึงตั้งลู่ตั้งเหลียวเจ้าหนังนั้นสิกำเลยให้เขาเจ้าอันหักมันเจ้านั่นเปลี่ยนเจ้าหนังกลางวันอันป้าเฮียงตันโคสีแลออกมานั่นสิกำเลยว่าหนังไหนเลื่อนสุดนั่นเลื่อนนั่นเมืองตั้งเมืองนิมลีเย็นลี40 ปีเตรียมยามจีอย่างตลากันนั้นลงหูเคาะกีติอุ่นกันนั้นอ่อน1 ต่อถึง 40ลายซ้ำกลเมียวอิสราเอลตั้งหลายเฮตุสรึกซื้อนาไตตาทาราพระแทงแหล่ทาราพระซ้ำเอาเขาอับปันกันเอามือมีเตียน7 ปีเต็มเมิวมีเตียนนั่นเฮ็ดเป้เฮ็ดแหนงมิวอิสราเอลแลคนมิวอิสราเอลตั้งหลายเลยขุดลุกขุดหูกะดีเกลอยอีกตั้งหูทำหูลอยดีอันมันเขิงปุ่นอันเขาเดไล่ปลายซ่อนก็เปิดมิวมีเตียนนั่นมืออันมิวอิสราเอลหวานพันนั่นเย้านั่นคนมิวมีเตียนอีกตั้งคนเมืองอามันเล็กตั้งคนเมืองวันออกเขาตั้งหลายอันกันขี่ซึกมาแลแค่ตับเขาเสียเย้าเปพิวเป็ดหมักลิ้นห้องลิ้นต่อถึงฮอดเวงกาซะแลอำไว้กึดไว้เกียนโซโวมาลีเซโตเป็นเจ้าหนังคือว่าในจำเขานั่นปาดังเตริกสานเขาดังซุ่มเทงเขาสิเลมานำหนาลงลางเหมือนเจ้าหนังเมียงแกงนั่นเขาอีกตั้งกะละอุเขาเจ้านั่นนำหนาท่านบ่อำนับอันไล่แลอ่อนกันมาให้เลยย่าวันย่าเมืองเขาเปียดกนมิวอิสราเอลตั้งหลายตกเต็มตกโยนหนาลงลางก็เปิดกนมิวมีเตียนเจ้านั่นแลกนมิวอิสราเอลตั้งหลายอ่อนกันห้องเสียนตีทาราพระนังนั้นแลมืออัน
กวนมิวอิสราเอลตั้งหลายห้องเสียนดีทาวราพระก็เปิดกวนมิวมีเดียนตั้งหลายนั่นเจอทาวราพระปล่อยใจโปรฮิกอนเอกมากติกวนมิวอิสราเอลตั้งหลายแหละมันลาดีเขาเลยว่าทาวราพระเป็นเจ้ามิวอิสราเอลมีอมิงเลยว่าจำเขานึกเอาสู่ออกเสกันนะเมืองเอเก็บตุมาเลยเอาสู่ออกเสกดีอันสู่เลยคำเฮ็ดขาดนั่นเย้าเกาเกเสนุกเอาสู่ออกเสกันนะมือกนเอเก็บตุตั้งหลายอีกตั้งกันนะมือเขาเจออันนิกจากเงี้ยนเสสู่ตั้งเสียงตั้งโลงนั่นแลพ่อเขาออกเป็ดเสกดีภายหน้าสู่แลเอาเมืองเขาอาปันติสู่เย้าเขาปิ้งยับไว้ดีสุเลว่าเขาเป็นทาวราพระเป็นเจ้าสู่อย่าไปกูไปเฮพระกวนมอริกันในเมืองเขาอันสู่อยู่นั่นว่าหนังในสิก็สู่อำทอมเอาความเก่าว่าหนังในเย้าว่าหนังในลายซ้ำตะมานกลางหาวทาวราพระมาแลนั่งอยู่กะดีเติต้นไม้หนิมกะดีวันพระอันโยสะกุนเมียวอปีจาเปิงนั่นกิติอุ่นลูกใจโยสะนั่นป้อเขาจงมันอยู่กันในข่มเครื่องหยิบมักจะเป็ดให้ไล่เสียงเมียบเสกดีกุนเมียวมีเดียนตั้งหลายแต่มันกลางหาวทาวราพระโปมาดีมันแลลาดีมันแลวะก้นซึกอันแห้งใหญ่หนาในเว้ยทาวราพระมีอยู่เลยกันตั้งมือว่าหนังไหนเสียกิติอุ่นนั่นขึ้นลัดเลยว่าเจ้าเก่าคาเว้โปทาวราพระมีอยู่เลยกันตั้งเฮาคาอำมาตย์คันเปลี่ยนเจิงก็เปิดเจิงหนังคือแลอมู่ลงในฮอดถึงกันเนื้อเฮาคาหนังคือคาเราด้านอันดีอันงามอันมันเจ้าเฮ็ดจึงหนังอันปูปัวเฮาคาลัดที่เฮาคาว่าทาวราพระนุกเอาเฮาคาออกเสกันในเมืองเอเก็บตุมาว่าหนังในจึงลองตั้งลีอามกามีตั้งเสียงตั้งลงนั้นมีกันหลายคาต่อเหลียวในทาวราพระจุนเป็ดเฮาคาแลเอาเฮาคาอัปปันกันในมือกวนมิวมีเตียนตั้งหลายเย้าลงไปว่าหนังในทาวราพระเยกด้วยมันเลยมีอมิงว่าอิงปึงดันโคอันมาไลตัวเหลียวในสิแลกว่าตะมาจากไลเกเสนุกเอากวนมิวอิสราเอลออกเสกันในมือกวนมิวมีเตียนตั้งหลายนั่นเขาปล่อยใจมาเย้าใจคือว่าหนังในมันขึ้นเราลัดเลยว่าเจ้าเก่าคาไว้เก่าคาในตักเฮ็ดเจ้าหนังคือเกเสนุกเอากวนมิวอิสราเอลตั้งหลายคาเนื้อมิวมนาเสในปีน้องเจอคือเก่าคาเป็นอันอยากอันพานสีเปิ้นหนาเก่าคาในก็เป็นอันยุดอันยอมสีเปิ้นกันในปีน้องเจอคือเก่าคาว่าหนังในทาวราพระซ้ำมีอมิงเลยว่าเก่าตักมีอยู่เลยกันดังมาอามานคันเป็นเลยเมื่อตักไหลตึกตัวยาเป็ดกุนมิวมีเดียนตั้งหลายเหมือนจะหนังตึกตัวยาเป็ดกวนก็เหลียวกวยนั่นว่าหนังในมันก็ต้องปั่นที่มันเจ้าเลยว่าตัวเหลียวในพวกเขาขาดทบเจจูสื่อนาไตตาเจ้าเฮาจึงแค่นดอนนิพยานมิกเล็กขนาดหลอนค่ะน้องอันว่าเป็นเจ้าเฮาอันลัดความต่อกันตั้งเก่าค่ะนั่นสิกำขาแค่นดอยอย่าบีกว่าสิกำนี้อย่าบีกว่าสิกติในดอกถึงหาดเก่าค่ะขึ้นมาตีเจ้าเฮาสิแลเอาเครื่องปุกโจพ่อเจนมาต่างกำกะดีต่างตั้มกะดีภายหน้าเจ้าเฮานั่นสิกำขาว่าหนังไหนมันเจ้าซ้ำมีอมิงเลยว่าเก่าตักอยู่ต่อถึงหอดมือขึ้นมานั่นว่าหนังไหนกิติอุ่นอันเข้ากันในอันนั้นเข้ากันในเลยมีเฮ็ด
เมแฮนเป้อ่อนตัวหนึ่งอีกตั้งข้อมูลแคบอัมป้าจื้อแป้งฉะนั้นเอาพองข้อมูลเกฝาหนึ่งนั่นมันจะมันเอาเนื้อเป้นั่นใส่กันในเป็ดแหล่เอาน้ำต้มเนื้อเป้นั่นถอกใส่กะทิในหม้อเสียวเอามากะทิมันเจ้ากระแตตัวไม้หนิมนั่นแหล่สักกับตะมันกลางเฮาทาราพระนั่นก็มีอมิ่งตีมันเลยว่าเอาเนื้อนั่นอีกดังข้อมูลแคบอัมปาจื้อเปียงเจ้านั้นดังไว้กันเนิมหมักหินในตะเอาน้ำต้มเจ้านั้นถอกพดใส่ตะวันไหนแหล่มันเฮ็ดจอมเจ้านั้นมือนั่นตะมันกลางเฮาทาราพระเอาปลายค้อนเต้าอันมือมันยิบกำอยู่นั่นยืนเตื้อใส่เนื้ออีกตั้งข้อมูลแคบอัมปาจื้อแปลงเจอนั่นสิแลไผลุกออกมากาในหมักหินนั่นสิแลไม่เนื้ออีกตั้งข้อมูลแคบเป็ดอัมปาจื้อแปลงเจอนั่นตะมันกลางเฮาทาวพระนั่นก็รับหายกว่าสิมืออันกิติอนหันลองอันเปลี่ยนตะมันกลางเฮาทาวพระนั่นจึงกิติอนเราลัดเลยว่าโอเจ้าทาวพระดิคะเกาคาในไล่ต่อหน้ากันดังตะมันกลางเฮาทาวพระสิเลหันเยาดีคะลงไปมืออันว่าหนังในเจิงทาวพระมีอมิ่งเลยว่าให้มือกัดยินช้ำชาตะอย่าไปไม่เจอมืออ่ำไรตายกุ้ยว่าหนังในมืออันกิติอนนั่นแต่เฮ็ดยิบปลังปุนตาทาวพระกาดีนั่นแหละห้องฮิกจีเยโฮวาชโลมมีเยโฮวาชโลมมีอยู่กดีวันอาพระดีอันคนอับปีจาอยู่นั่นต่อถึงฮอดวันมื้อในในคืนนั่นกำเหลียวทาวพระมีอมิ่งดีมันเลยว่าเมื่อเอาโวปอหนุ่มอ่อนเมื่ออีกตั้งโวปอตุติยะอันอสักเลย7 ปีนั่นเสียเกินย่าเป็ดยิดบลังพระป่าละอันปอเมื่อเดเฮ็ดนั่นเสแลพันล่มตนอาสาระอันมีกติหิมมันนั่นเปียตะปอเฮ็ดยิบลังปุนเดเฮ็ดยิบลังปุนดาทาวราพระเป็นเจ้ามากันเนไปจิกทาปนาที่อันมันขึ้นจอมกันหนังตั้งอันลีเมลีแฮนนั่นเสียเอาโวปอตุติยะอีกเลยกันตั้งไม่ตนอาสระอันมาตักพันลมนั่นปุกจ่อยิดอันจุดไฟตะว่าหนังไหนกิติอนก็ห้องเอาคามัน10ก็แลเฮ็ดจอมกันหนังอันทาวพระมีอมิ่งไว้นั่นก็เปืออันมันโกเฮคนเฮินคนเยปอมันอีกตั้งคนเวงตั้งหลายแลมันฮัดเฮ็ดในขิงกลางวันมันเฮ็ดในขิงกลางคืนเมื่ออันกวนเวงตั้งหลายลูกขิงกลางในเจ้านั่นเจงเขาทบหันยิบลังพระป่าละเกินลู่อยู่ตนอาสาระอันมีกะหิมมันนั่นไล่ขามตั้งอันพันร่วมอยู่เอาโวปอตุเดียปุกจอกันเนยิดปลังอันเตเฮ็ดไว้นั่นอยู่เจิงเขาก้อนหนึ่งและก้อนหนึ่งนั่งกันลัดกันถามกันเลยว่าผู้เราเฮ็ดอามุไนว่าหนังไหนเขาจะถามจะด้วยกันเจ้าหนึ่งนั้นเสียกำพองลัดว่ากิติอนลูกใจโยซะนั่นเฮ็ดเย้าว่าหนังไหนมือนั่นกลเวียงตั้งหลายอ่อนกันลัดดีโยซะเลยว่าเอาลูกใจมือนั่นออกมาให้
ให้มันไหลขามตายกว่าปือมันเกินยะยิดปลังพระปาลาเป็ดนั่นแหละพันล่มโดนอัศระอันมีกะดีหิมมันนั่นเป็ดนั่นตะว่าหนังไหนสิก็โยซาขึ้นละตีเขาจื้อนั่นเจืออันจุกอยู่หิมหอมลิบหอบมันตั้งเสียงตั้งหลงนั่นเลยว่าสุตักอยู่ภายสุตักอยู่ภายพระปาลาสิเลลาดอมูหือสุตักเกเสชอดเอามันหือเฮก็อันอยู่ภายหน้าภายมันสิเลลาดอมูนั่นตายกันเนขิงกลางเนในกำเดียวสิกำโปมันเจอพระจึงให้มันอยู่ภายโตเจ้าเก่าสิเลลาดอมูมันก็เปืออันสิก็สิกนเกินยาเป็ดยิบปลังมันนั่นสิกำวันไหนอ้อปืนในแลในวันนั้นเขาห้องหิกจือกิติอุนว่ายีรูปปาละวันไหนก็ปืนมันเกินยาเป็ดยิบปลังปาละนั่นแลให้ปาละอยู่ภายตัวเจ้าเก่าสีแลฮิตอามูต่อกันดังมันสีกำว่าหนังไหนนั่นอ๋อเมื่อนั้นคนเมืองมีเดียนอีกตั้งอามาเล็กตั้งคนเมืองวันออกตั้งเสียงตั้งหลงจื้อนั่นจู่กันตุมกันเสเลคำมาชาตับเขากันในปางหุยยีสาริละอวิญญาณพระเป็นเจ้าฮอดถึงกันเนือกิติอุ่นเสียวมันเป่านี้ขยะก่อแลก้นมิวอปีจะอ่อนกันจอมหลังมันออกมันป่วยเจ้าตะมันจ้างลายกว่าในมนาสิกะดีกุดิกุเลนแลเขานั่นอ่อนกันจอมหลังมันออกมันซ้ำป่วยเจ้าตะมันตั้งลายกว่ากะดีอาจะจีปูลุนนับทลีแลเขานั่นก็อ่อนกันมาให้ไล่ทบหันเขาออกกิติอุนก็เล่าลาตีชาวราพระเป็นเจ้าเลว่าพอเจ้าเขาตักเอาข้าเจ้าเกเสสิเลเกเสชดเอาคนมิวอิสราเอลตั้งหลายจอมการหนังอันเจ้าเขามีอมิงไว้นั่นอามันคันเป็นจึงข้าเจ้าตักเอาคนโซ่ตัวหนึ่งไว้กะดีตารางหยิบเข้าที่ข้าอปอนำนายคนโซกวยแลเนื้อนาลิ้นตั้งเส้นตั้งหลงแหงห้องอยู่จึงข้าเจ้าตักไหลหูลองอันเจ้าเฮาตักเอาข้าเจ้าเกเสชอดเอามิวอิสราเอลแม่นกันหนังอันเจ้าเฮามีอมิงไว้นั่นที่ข้าอว่านั่นไหนมันลุกเข่งกลางในเจ้าแลพบเอาคนโซนั่นเสียมีปั้นให้น้ำนายออกกันในขนโซนั่นแหละน้ำนายนั่นเตรียมหม้อแองลูกหนึ่งกิติอุนซ้ำเราลาตีพระเป็นเจ้าแทงเลยว่าเขียนดออย่าไปให้ตั้งไม่ใจใครเจ้าเขาออกดีข้าเจ้าสิกรรมที่ข้าเจ้าตักเหล่าย้อนเที่ยงกำหนึ่งกวยลูกก่อนที่ข้าออกแค่ดอกปันอคว้างให้เลยเอาขนโซ่โดนหนึ่งจำด้วยมือเหลียวในแทงปอกหนึ่งลูกก่อนสิกรรมที่ข้าให้ขนโซ่กวยแห้งห้องไว้แลนาลินเมืองตั้งสิ่งทั้งหมดย้ำนำนายอยู่สิกรรมดีค้าว่าหนังในในคืนนั่นก็ทารพระเจ้าเฮจนังนั้นคนโซนั้นกวยแหงไว้เลยนาลินตั้งสิ่งตั้งหมดย้ำนำนายอยู่แกมจีอย่างตะลากระนั้นหลงเจ็ดกระนั้นกระนั้นหลงเจ็ดหัวข้อกิติอุ่นตึกเป้มีเตียนกระนั้น1ต่อถึง25ยีรูปปาละอันว่า
กิดีอุ่นนั่นอีกเลยกันตั้งเขาเจออันมีดีมันกามีตั้งเสียงตั้งหลงนั่นอันกันลูกเขียงกลางในเจ้าแลชาตับเขากะดีหิมน้ำออกหูปารัดแลดับมีเดียนนั่นมีกะดีภายดังห่องเขากะดีหิมลอยโมเรกันในปางหอยนั่นทาวราพระก็มีอมิงดีกิดีอุ่นในว่าก้นอันปาตีมาในเปลี่ยนอันนำหนาลงล้างแลเขาตักเอาก้นมีเดียนตั้งหลายอับปันกันในมือเขาปออันนั้นก้นเมียวอิสราเอลตักอยู่ภายหนึ่งตั้งเก่าเสแลอุบอาจว่าแหงมือเก่าในเกเสช็อตเอาเก่าเย้าว่าหนังไหนเปิดในแลมือกว่าแลเป่าสอถึงหูก้นตั้งหลายเลยว่าให้ก็อันจางโกจางเฮแลตกใจนั่นไหวขึ้นแลลูกเสกดีลอยกีลัดในขึ้นมือกว่าตะว่าหนังไหนแลก้น20,000ปลาย2 เหงอ่อนกันขึ้นมือกว่ากึดไว้ก้น10,000กวยทาวราพระสัมมีอมิงตีกิติอุ่นแทงเลยว่าก้นจื้อในยังนำหนาลงลางห้องเขาลงจูกะตีตาน้ำตะเขาจักจำด้วยเขากะตีนั่นปุ่นมือมือนั่นโปเก่าลาดว่าห้องเอาก้นจื้อนั่นกว่ากะตีตาน้ำตะเขาจักเลือกปุ่นมือก็อันก็ว่าตักเลยกว่าเลยกันตั้งมือนั่นก็นั่นตักเลยกว่าก็อันก็ว่าตักเลยกว่าเลยกันตั้งมือนั่นก็นั่นตักเลยกว่ากุยว่าหนังไหนแลกิติอุ่นก็ห้องเอาก้นจื้อนั่นลงจูกะดีตาน้ำแลถาวราพระมีอมิงดีมันเลยว่าแพ้เอาก็อันเอาลิ้นสิเลเอาลิ้นสิแลเลกินน้ำเจ้าหนังมานั่นจุ่มหนึ่งอีกดังก็อันเอาโหเข่าเต้าสิแลกลมกินน้ำนั่นจุ่มหนึ่งไว้หางเผอหางมันตะวันไหนมือนั่นเขาเจออันเอาองมือเขาก้อนน้ำสิแลเลกินน้ำนับอ่านป้องกันมีคน3 ปากก้นอันกึดอันแกนกามีเจ้านั่นเขาเอาโหเข่าเขาเต้าสีแลเลกลมหมบกินน้ำทาวราพระมีอมิงดีกิติอุ่นเลยว่าเขาตักเอาดังก้นอันลีแลกินน้ำ3 ปากก้อนนั่นสิแลเขาตักเกเสช็อตเอาเมื่อแลเอาก้นมีเตียนตั้งหลายอับปันกันมือมาให้เขาเจออันกึดอันแกนเจอนั่นให้เขามือกว่ากะตีอยู่เขาเสตะว่าหนังไหนเขาอ่อนกันเอาจริบตั้งกินคนตั้งหลายอีกตั้งนี้ขยะเขานั่นสีแลมันป่วยก้นมิวอิสราเอลอันกึดอันแกนตั้งสิ่งตั้งลงนั่นมือกว่าจูกะตีซุ่มเทงเขาเสียเย้าไว้กึดก้น3 ปากนั่นกวยตับก้นมีเตียนเจอนั่นมีกาตีหันเติมันกันในปางหอยในคำนั้นกำเหลียวทาวราพระมีอมิงตีมันเลยว่าลูกตะขี่ซึกลงกว่าจูกะดีตับนั่นตะเขาเลยเอาเขาอับปั่นกันในมือมาเย้าปอมาหัดขี่ซึกลงกว่าจูถึงจึงป้าเอาข้ามาผู้ระสิแลลงจอมมันกว่าตะมาจักยินดองอันเขาลัดกันเจ้าหนังหือนั่นหรือนั่นมาจักมีเจอแห้งเจอมาให้ไล่ขี่ซึกลงกว่าจูกะดีตีตับนั่นว่าหนังไหนแลมันป้าเอาขามันผู้ระสิแลลงกว่าจูกะดีหิมตีสุดตับตีก้นตั้งหลายมีแฮนหนักไว้เย้านั่นคนเมืองมีเตียนอีกทางคนเมืองกามอามันลิกตั้งหลาย
เมืองวันออกตั้งเสียงตั้งหลงเจอนั่นอันกันชานั้นอยู่กะดีบางห้วยนั่นนำหนาทำพอเหมือนจะหนังเมียงเกียงอ่อกะลาอุกเขาก็นำหนาเหมือนจะหนังเม็ดทรายน้ำสมุทรทำพอผู้ไหลอ่อมืออันกี้ที่อุ่นฮอดถึงนั่นเจิงคนก่อนหนึ่งขึ้นลาดลองอันมันไหลนอนผ่านหันนั่นดีก็สิมันเลยว่าอันเก่านอนผ่านหันจ้ำเขามุนมู่ยอแคบหนึ่งจริงมาเสือกะดีในตับมีเดียนและตื้อถูกเมียนซุ่มเทงหลังหนึ่งเสียวความวินเกินชาตกเป็ดสีออเมื่ออันว่านังนั้นเจิงก็สิมันนั่นขึ้นลาดเลยว่าเป็นต่างจื้อต่างเมียวเจอเป็นลับกิดิอุนลูกใจโยสุคนเมียวอิสราเอลนั่นออพระเป็นเจ้าไล่เอาคนเมียวมีเดียนอีกตั้งปูป่าเขาตั้งเสียงดังหลงอาปันกันเนมือมันเยาวันไหนออมืออันกิดิอุนยินตั้งอันไข่อันลัดตั้งอันนอนผ่านหันอีกตั้งอันหนักอันเด็กเป๋มันนั่นจึงมันฮิตวัดแลขึ้นเมื่อจูกะดีตับอิสราเอลสีเยาวลาดว่าอ่อนกันลูกตาทาราพระไล่เอาปูป่ามีเตียนตั้งหลายอับปันกันเนมือสู่เยาวันไหนออมือนั่นมันเพก้น3 ปากนั่นเฮ็ด3 มุก3 จุ่มเสเลยเอานี้ขราตั้งหลายอีกตั้งโมอันเป่าตั้งหลายตั้งการไฟอันป้ากันในโมจื้อนั่นใส่บันกันในมือเขาก็ออกมันสั่งลาเลยว่าด้วยเกาเลยเฮ็ดจอมกาหนังอันเกาเฮ็ดนั่นตะเมื่ออันเกาฮอดถึงกะดี หิมที่สุดตับนั่นจึงสู่อันกันเฮ็ดซ้อมกาหนังอันเกาเฮ็ดนั่นตะเมื่ออันเกาอีกตั้งเขาเจออันปาตีเกากามีนั่นเป่านิเขียนั่นจึงสู่อันกันเป่านิเขียสู่กะดีหิมหอมตับนั่นตั้งตับกูภายกูป้าสีเลยห้องเสียนว่าปุนถาวรพระอีกตั้งปุนกิดีอุนอว่านังไหนตะว่านังไหนนังนั้นแลกิดีอุนอีกตั้งก้นปากหนึ่งอันป้าตีมันเจอนั่นหอดถึงกะดีหิมตีสุดตับในเงาขีเตียงขึ้นเมื่ออันเขาจังจะปุดกันเปิกกังกันแล้วเขาอันกันเป่านิขยาแล้วโปะโมเขาอันมือเขายิบกำอยู่เจอนั่นแตกก้นมุก3 จุ่มเจอนั่นเป่านิขยาแลโปะโมแตกเสียเย้ากะดีมือค่อนซ้ายซ้ำยิบกำก้อนไฟอยู่กะดีมือค่อนขวาซ้ำยิบกำนี้ขยะปุ่นอันตักเป่านั่นอยู่สีแลอ่อนกันห้องเสียนว่าเป็นหลับปุ่นถาวรพระอีกตั้งที่อุ่นว่าหนังไหนเขาจุกอยู่กะดีภายที่มันกูก้นกะดีเล็บหอบจับนั่นแหละปูปะคนศึกตั้งสิ่งตั้งหลงเจอนั่นคนเลียนอยู่ห้องเสียนอยู่สีแลอ่อนกันออกไปเขาเป่านี้ขยะ3 ปากนั่นแหละถาวรพระให้กุนซึกเขากามีนั่นก็หนึ่งในก็หนึ่งหนังกันเอาหลับเขาพันกันแหละปูป่ากุนซึกเจอนั่นอ่อนกันไปจูกะดีเวงเวทเสตานาดีเจรัดอีกตั้งกะดีลินอาเประมโหละกะหิมเวงตับปัดนั่นคนเมียวอิสราเอลดังหลายออกเสกดีนับทลีอาสาตั้งมนาเสมาจูกันตุมกันเสเลลิบจอมลำจอมคนมีเดียนเจนั่นอีดีอุน
กิดิอุนก็ปล่อยเจ้าตำมันตั้งหลายกว่ากะดีเนื้อหันลอยอีเฟรมกูที่กูเลียนแลสังลัดเลยว่าอ่อนกันลงมาให้เลยเฮกังกุนมีเตียนเจ้านั่นแลเอาน้ำห้องต่อถึงฮอดวันปิดปาระอันว่าน้ำห้องยอดด่านนั่นอ่อนตั้งเขาตะว่าหนึ่งในแลกุนอีเฟรมตั้มสิบตั้งดงจู้กันดุมกันแลเอาน้ำห้องต่อถึงฮอดวันปิกปาระอันว่าน้ำห้องยอดด่านนั่นเขาตีกำเอาคุณปู่โชคมีเตียนสองก็อันว่าเอราฟะตั้งเจฟะและเอาเอราฟะตายกันเนมักหินอราฟะเอาเจฟะตายกะดีเครื่องนดมักจะเปียดเจฟะนั่นเสียเอาลืบจอมลำจอมคนมีเดียนเจนั่นแหละเอากอกโหอราฟะตั้งกอกโหเจฟะนั่นมาจูกะดีกิติอุนไผ่ปุ่นน้ำห้องยอดันนั่นแกมจีอย่างตะลากันนานลง8หูข้อเจพะหะดังสาละมุนนะกันนานอ่อน1ต่อถึง21ก้นเอเฟรมจึงนั่นลาดีมันแลว่าก็ปือเจ้าหนึ่งคือแลเจ้ายังห้องเอาเฮาค่ะเมื่ออันเจ้ากว่าตึกก้นมีเตียนจึงนั่นแลเฮ็ดดีเฮาค่ะเจ้าหนังไหนคะว่าหนังไหนแลดังอับเปียดที่มันหน้าลงหลังมันก็ขึ้นลาตีเขาเลยว่าอันเก่าเฮ็ดเย้าเจอนั่นเหมือนกันตั้งอันสูเฮ็ดนั่นจึงหนังหือตั้งอันเก็บซิมเอามักจะเปียตีเอเฟรมนั่นลีดอนน่าสิตั้งอันเก็บซิมเอามักจะเปียตีอปีจานั่นอำใจหือพระเป็นเจ้าเอาคุณปู่ชกมีเดียนอันเป็นอราฟะตั้งเจพะหะนั่นอับปันกันในมือเมาเย้าตั้งอันเก่าเฮ็ดนั่นเฮาจางแตกเนื่องกันดังตั้งอันสุเฮ็ดนั่นสิอิดว่านั่นไหนเมื่อนั่นเขาเลยยินความอันมันขึ้นลัดเจอหนังนั้นนั่นดังจะไม่ใครจะเขาดีกว่ากิติอุนนั่นฮอดถึงกะดีนำห้องยอดันเสียวมันอีกตั้งโกน3ปากอันมีดีมันจื้อนั่นอยากจะเฮือใจอยู่เสแลอ่อนกันคำน้ำลึบลำจอมกว่ามันย้อนดีกวนเวงสุกดตาหลายเลยว่าปันข้อมูลที่เขาเจออันจอมหลังเก่าเจอนั่นสิกำเขาในอยากเจอเฮือเจอหนาเย้ามือเหลียวในเก่าจอมหาจีพะหะตั้งจาลามุนนะอันเป็นคุณลงมีเดียนเจอนั่นว่าหนังไหนแลคุณเวงสุกุดเจอนั่นขึ้นลาดเลยว่าก็ปืนลองดังเจอหนังหือแลเฮาตักไล่ปันข้อมูลที่ปู่ปากวนซึกมาเจพะหะดังจาลามุนนะนั่นตกในมือเมาเย้าหือว่าหนังในสิกิติอุนก็ลาดเลยว่าป้อเป็นหนังนั้นจึงเมื่ออันชาวราพระเอาเจพะดังจาละมุนนะอับปันกันในมือเก่านั่นเก่าตักเอาตั้งต้นน้ำเถินอีกตั้งต้นน้ำลินป้อเย็นหลังสูให้ป้อเตียกป้อเหลียวว่าหนังในเสียวลูกเสกตินั่นขึ้นกว่าจุกกติเวงเป็นหน่วยละแลซ้ำย้อนที่เขานั่นเจอหนังนั้นเสก็กวนเวงเป็นหน่วยละเจอนั่นขึ้นลัดเหมือนเจอหนังอันกวนเวงสุกุด
ลัดนั่นอ๋อมันก็ลัดตีกวนวิงเป็นหน่วยละเจอนั่นแลว่าเมื่ออันเก่าปี้แลขึ้นมานั่นเก่าตักเกินย่าแปดลำเมืองตึกซึกในเปียดอ๋อวันไหนอ๋อมือนั่นจีพหะดังจานะมุนนะป้าเอาปูป่ากวนซึกเหมือนปลายหาเหงจำนั่นจำอันเป็นกาอันกึดอันแกนกันในกุนนะวันออกตั้งเสียงตั้งลงนั่นสิแลมีอยู่กะดีเวงกาโกกุนเขาอันยิบกำหลับเจอนั่นร่วมตายเป็ดแสนปลาย20,000เย้ากิที่อุ่นที่ซึกกว่าจื้อตีเส้นทางเขาเจออันอยู่กันในซุ่มเทงภายวันออกเวงโนป่าดังเวงยุบปีหะนั่นแหละตึกตัวยาเป็ดปูป่ากุ้นซึกตั้งหลายอันอำพังแลอยู่นั่นจีพะหะดังจะล่ามุนนาก็ออกไปเลยมันลิบจอมลำจอมเลยตีเลยจีพะหะดังจะละมุนนาคนลงมีเตียน2 บ้านนั่นเสียยาปูป่ากวนซึกเจอนั่นเปียดกิที่อุ่นลูกใจโยสะนั่นลูกเสกดีอันตึกซึกขึ้นมาเส้นตั้งลอยอันขึ้นกดีเฮคาริตแลที่แลกวนอ่อนกวนเวงสุกุดคนหนึ่งเสียจะทำแลก็นั่นเตรียมหมายจื่อเสียงคนสุกุดอีกตั้งกวนอันเป็นเกเป็นโหเขา7 ปากไป7 เกาะแลปันตีมันมันก็มาจูกะดีคนสุกุดจนั้นแลว่าอ่อนกันด้วยสิพะหะดังจาละมุนนะอันสูเอาเขาแลสิซ้อมเกาว่าลองหนังหือเฮาจักไล่ปันเข้ามุนตีกวนซึกมาอันหื้อโน้นหนาดังหลายกินนั่นจองเจพะดังจาละมุนนะยังพอมีการเอามือมาเย้าหือว่าหนังไหนนั่นมันห้องเอาก้นอันเป็นเกเป็นโหกันเอาเวงนั่นเจอนั่นมาแลเอาดังต้นน้ำเถินอีกดังต้นน้ำลิ้นสั่งสอนสุมาก้นซึกก้นเวงสุกุดเจอนั่นลำเมืองดีตึกซึกเวงปีหน่วยล่านั่นก็มันเกินย่าเป็ดแลเอากวนเวงนั่นดังหลายตายมือนั่นมันจองถามตีเจพะหะดังจาละมุนน่าเลยว่าเขาจะอันสู่เอาตายกันในเวงตาโปนั่นเปลี่ยนกวนเจอหนังหือมืออันวันนั้นเจอเขานั่นขึ้นลาเลยว่าเขากามีนั่นเปลี่ยนมือเจอหนังหมุนหนังเป็นเหมือนจะหนังเงินหนังเจ้าเฮามีห่างพังลูกใจคุณเฮาคำค่ะว่าหนังในเสียมันก็ขึ้นรัดเลยว่าเขาเป็นนอกใจเก่าลูกใจมีเก่าเจ้านั้นเจ้าหนังอันทาวรพระอัศักลิบอยู่นั่นสังว่าสู่ให้เขาอัศักกัดเย็นช้ำสัตว์ที่เขาเจอเขายังเอาสู่ตายกุ้ยวันหนึ่งในเสียสำหรับที่ยีสะลูกใจตนมันแหละว่าลูกแลเอาเขาตายตะวันหนึ่งในเสียก็ลูกใจนั้นยังถ่อมเอาหลับมันออกก็ปืออาศักมันยังเล็กยังอ่อนเลยมันกูเจพะหะตั้งจาละมุนนะก็ลาเลว่าตูเจ้าเฮาลูกแลพันเฮาข้าตายตะแห่งตันกูจังเป็นจอมการหนัง
อันก้นเป็นนั่นออว่าหนังในแลกิติออนก็ลุกแลเอาเจพะหะตั้งจาลามุนนะตายเสียเย้าถอดเอาลาวคำอันห่างเครื่องกะดีโคกะลาอุกเขาเจอนั่นโหข้อซื้อซุปกิติอุ่นกันนั้นอ่อน22ต่อถึง27มือนั่นกุนมิวอิสราเอลตั้งหลายเราลาติกิติอุ่นเลวะกว่าเปออันเจ้าเฮาเกเสนุกเอาเฮาขาออกเสียกันหน้ามือกุนมิวมีเตียนเจอนั่นแลเจ้าเฮาอีกตั้งโจปันลูกหลานเจ้าเฮาอุปเปิงกันนือเฮาขาสิกำคาเมื่ออันว่านั้นเจอกิติอุ่นก็ลาติเขาว่าเกาตักอำอุปเปิงสูลูกใจเกาก็ตักอำอุปเปิงสูถามว่าพระตักและอุปเปิงสูว่าหนังในกิติอุ่นซ้ำลาติเขาแลว่าเกามีอโลใครย้อนเอาตีสูมิวหนึ่งสุกามีจังสิงจังลงเอาเปหูอันสูหิมเอาไหลมาเจอนั่นปันตีเกาสิกรรมว่าหนังในลองมันจำเขาเป็นมิวอิชเมละและตื้อเปหูคำเขาก็อ่อนกันขึ้นลัดเลยว่าเฮาขาตักปาจิตนาสิและปันคาว่าหนังในเสียเอาผ้าไหมสื่อเสแลคนดังเสียงดังลงเจอนั่นอ่อนกันเอาปีหูอันเขาหิมเอาไหลมาเจอนั่นชาใส่ดังนักอันจางอันหิวปีหูคำอันมันย้อนเอานั่นมีเหงไป7ปักจับสักเขล่านอกเสียนั่นเราคำเลยเครื่องห้อยหูเลยโคอันเหลียงกำอันคุณลงมีเดียนนุ่งหางเครื่องเจอนั่นอีกจังเจอคอกระอกตั้งหลายเจอนั่นก็ยังไหลลูกก่อนกิติอุ่นเอาคำเจอนั่นเฮ็ดเสือซุปแลไลกะดีเวงพระที่อยู่มันนั่นกวนมิวอิสราเอลตั้งเสียงตั้งลงเจอนั่นเฮ็ดผิดเฮ็ดเปิงกว่าเปือเสือซุปเจ้านั่นซื้อซุปเจ้านั่นซื้อซุปลองตั้งในเปลี่ยนตรงเหี้ยวตรงคืมกะดีกิติอุ่นตั้งพี่น้องจือคือมันหัวข้อกิติอุ่นนอนเพกันนั้นอ่อน28ถึง35ดังนั้นแลกุนมิวมีเดียนเลยคำตั้งอันตกซุ่มกะดีภายหน้ากุนมิวอิสราเอลตั้งหลายแลลื่นนั่นเขายังอ่ำงอกเขาไลนั่งจูปานกิติอุ่นนั่นเมืองนิมลีเยนลี40ปีเตรียมเยรูปาละลูกใจโยสะนั่นกว่ามือขึ้นเฮิรนที่อยู่มันกิติอุ่นนั่นมีนำแลมีลูกใจ70ก็ลูกใจอันเกิดเลขที่มีน้อยมันอันอยู่กะดีเวงเสเข็มนั่นมันห้องฮิกจือว่าอภิมเล็กกิติอุ่นลูกใจโยสะนั่นอาศักยาเกทนเสียเย้าฮอดอันนิกจาแลไลคำตั้งอันสร้างเกี่ยวกันในสร้างแข้งปอมันยาสะกะดีเวงพระที่อยู่ก้นมิวอปีศาจเจอนั่นเมื่ออันกิติอุ่นตายเย้านั่นก้นมิวอิสราเอลตั้งหลายพอกเปลี่ยนขึ้นเลยพิษเปิงพระก็เปิดพระปาละตั้งหลายนั่นเสียเย้าเอาปาละเป
เอาปาละเปริยุกยังไว้ในอาราพระเขาออกคนมิวอิสราเอลตั้งหลายยังคุกเจอไล่ใครเจอทบถาวรพระเป็นเจ้าเขาอันเกียรเสนุกเอาเขาออกเสียกันเมื่อรันสู่เขาอันรีบหอบเขาอยู่นั่นออกเขายังขึ้นตอบแจนกีจูตีมิวเยรูปาลานั่นอันเป็นกิดิโอนนั่นเลยลองการมันไล่เฮ็ดกิจูเจนั่นมิวอิสราเอลมานั่นอ๋อแกมจีอย่างตลากันนั้นลงเก่าโหเกาะอภิมาเล็กกันนั้นอ่อน1ต่อถึง57อภิมาเล็กลึกใจเยรูปาละนั่นกว่ากะดีเวงสีเข็มตีอันลุงมันตั้งหลายอยู่นั่นแหละลาตีเขาตั้งปีน้องเจอคือปู่มันตั้งหลายนั่นเลยว่าเขาต้องปั่นสู่ให้สู่ไล่ลาดถึงหูก้นเวงสีเข็มตั้งเสียงตั้งลงว่าลองตั้งอันตีให้ลูกใจเยรูปาละ70ก็อุปเปิงก็เนสูนั่นที่ถูกลีเซตั้งอันให้ก้นใจก็เร็วกวยอุปเปิงก็เนสูหือว่าอันวานั่นตาคุกจะไล่ลองอันว่าเขาเป็นลูกสูเนื้อสูนั่นเสกำว่านังไหนอ๋อลุงมันเจอนั่นเอาความกามีเจอนั่นขึ้นอ่อนกันลัดถึงหูก้นเวงเสกเข็มตั้งเวงตั้งลงสีแลเอาเขาเจอนั่นก็มีเจออันโอนนบความจูไข่จอมหลังอภิมาแลกนั่นแหละเขาอันกันลาดว่ามันในเป็นพี่น้องเฮาอว่าหนังในเสียเย้าเอาเงิน70จับออกเสียกันในปิกมันปาลาเปริกเสเลปันติมันออภิมาเล็กก็เอาเงินนั่นเสียเย้าจังงาเอาก้นอันเมามังปองลองสังเจอนั่นแลให้จอมหลังมันออกมันซ้ำกว่ากะดีเฮินโปมันอันมีอยู่กะดีเวงออกพระนั่นเสแลเอาปีน้องมันเอาปีมันน้องมันอันเป็นลูกใจเยรูปาละ70ก็เจอนั่นตายเป็ดก็เนมักเห็นลูกเลี้ยวอก้อยกาโยสัมลูกใจเยรูปาละอันก็เลขเสเปิ้นนั่นติดแมบอยู่แลกึดจันไว้ออกก้นเวงเสกเข็มตั้งเสียงตั้งลงอีกตั้งพี่น้องเจอคือมีหล่อตั้งหลายนั่นจู้กันตุ่มกันเสเลเอาอภิมาเล็กนั่นคันไว้ในอาระคนหอค้ำเขากะดีหิมต้นไม้นิมเสาตีมัดตีต้องอันมีกันในเวงเสกเข็มนั่นออกเมื่ออันเปิ้นลัดลองตั้งนั่นตีย่อสัมนั่นเจอมันขึ้นกว่าจุกอยู่กันเนปลายลอยเปรจิมนั่นเสียเย้าเกี่ยวเสียงห้องเป่าห้องลาดเลยว่าก้นเวงเสกเข็มเขาไว้ลองหนังหือพระเป็นเจ้าตักถ่อมยินความสู่จึงสู่อันการถ่อมยินความเก่าตามีเผ่าหนึ่งต้นไม่ตั้งหลายอันกันออกกว่าให้เลยคันต้นหนึ่งให้อาราคนหอข้ามอันตักอุปเปิงเขานั่นออกเขาปันพิกซิกนั่นแหลกเราลาตีต้นสันหลุนเลยว่าอุปเปิงกันเนื้อเฮาขาสิกำขาว่าหนังไหนออกต้นสันหลุนนั่นก็ขึ้นลาตีเขาเลยว่าเขาจักไหลจนเปียดก้อนไข่ก้อนมันเกาอันก้นเอาลุ่มลาสิริพระสิริก้นนั่นสิแลกกว่าหมงามกว่าหมขึ้นอยู่กันเนื้อต้นไม้ตั้งหลายคือว่าหนังไหนออกต้นไม้เจ้านั้นซ้ำเราลาตีหมักหรือสังพ่อเลยว่าเจ้าเฮามาเลยอุปเปิงกันเนื้อเฮาขาสีกำขาว่าหนังไหนออกต้นไม้หมักหรือสังพ่อนั่นก็ขึ้นลาตีเขาเลยว่าเขาตักไหลจุนเป็นอา
อายาสะอันหวานอันเจียมอีกตั้งหมักอันลีอันงามเก่าสิเลกว่าห่มงามกว่าห่มขึ้นอยู่กับเนื้อต้นไม้ดังหลายเจ้านั่นคือว่าหนังในสีออต้นไม้เจ้านั้นสำเราลาตีคือต้นมักจะเปียดเลยว่ามาเลยอุปเปิงกันเนื้อเฮาคาสิกรรมคาว่าหนังในออคือต้นมักจะเปียดก็ลัดว่าเขาตักไหลจุนเป็ดน้ำจะเปียดเขาอันให้เจอพลาอีกตั้งเจอก้นสว่างซื้อนั่นสิเลยกว่าห่มเงากว่าห่มงามกว่าห่มขึ้นอยู่กันเนื้อต้นไม้ดังหลายเจ้านั่นคือว่าหนังในสีออมือนั่นต้นไม้ดังเสียงดังหลงนั่นซ้ำเราลาตีต้นน้ำลินแล้วว่ามาอุปเปิงกันในเฮาขาสิกำคาว่าหนังในออต้นน้ำลินนั่นขึ้นลาตีต้นไม้เจ้านั่นเลยว่าปอสูเอาเกาคานไว้ให้ได้เป็นคุณหอคำและปันพิกสิกอมานคันเปลี่ยนจึงอ่อนกันมาและส่วนปึงอยู่กะตีเตอห่มเกาตะป้อมนั้นให้ไพ่ออกกันเนต้นน้ำลินแลไม่ต้นอาริเลปนนตั้งหลายสิกำรวยวันไหนอ้อเมื่อเร็วในสู่เอาอภิมาเล็กคันไว้ในอาระขุนหอกคำเย้าแลสู่ใจสู่เป้าเสจาไรเฮ็ดสื่อต่อหือสู่เฮ็ดลีงามตียีรูปาละอีกตั้งปีน้องเจอคือมันตอบเตียนปันเกจูมันจำกันอันมันเฮ็ดเกจูแลเธอกรรมนั่นเย้าหือปอก็ได้ตึกซึกปืนสู่แลไว้จะสุนสักมันเสแลแกเสนกเอาสู่ออกกันมือกวนมีเตียนเย้าสู่อ่อนกันลูกอยู่ภายหนึ่งตั้งปีน้องปอเก่าเจอนั่นวันเมื่อไหนแลเอาลูกตายมัน70ก้อนนั่นตายกันหมักหินลูกเร็วนั่นเสียวเอาอภิมาแลกอันเป็นลูกใจมียิงขานั่นเฮ็ดขนหอคำเนื้อก้นวิ่งเสกเข็มตั้งหลายก็เพื่ออันมันเป็นพี่น้องสูนั่นลงไปมือเลี้ยวในพ่อสูไล่เปิ้เสจ่าแลอยู่ลีงามตียีรูปาละอีกตั้งพี่น้องเจอคือมันเจอนั่นเย้าจึงอ่อนกันจมซื้อในอภิมาเล็กตะให้มันก่อจมซื้อในสุตะอำนั้นให้ไฟออกเสกันในอภิมาเล็กและไม่ก้นยีเว้งยีเข็มตั้งหลายอีกตั้งพี่น้องเจอคือมีหลอนั่นเสกำเลยให้ไล่ออกเสกันในก้นเว้งเสกเข็มตั้งหลายอีกตั้งพี่น้องเจอคือมีหลอนั่นเสแลอภิมาเล็กเลเอาเลไม่อภิมาเล็กสิกำเลยวันไหนเสียยอซ้ำนั่นขนเลียนแลออกไปคันไฟกว่าจุตีเวงเประแลอยู่กะทีนั่นก็ปือมันโกปีใจมันอภิมาเล็กนั่นอภิมาเล็กนั่นเฮ็ดคนกันนึมิวอิสราเอล3 ปีเสียพระเป็นเจ้าปล่อยเจ้าวิญญาณอันให้นั่นจูกะตีวงกลางอภิมาเล็กตั้งคนตั้งหลายเสกเข็มเท่านั้นแหละคนเวงเสกเข็มเท่านั้นพื้นเสจอภิมาเล็กลองมันจำลองตั้งในไรเปลี่ยนมาจำหนังหือเจ้าหนังหืออเปียดหือลองหนังหืออเปียดหือเฮ็ดให้แก้มหน้าลงลางกันเนินลูกใจยีรูปาละ70ก็เลือดเขานั่นตักไหลตกหอดถึงกันเนื้ออภิมาเล็ดตั้งก้นวิ่งเสกเข็มตั้งหลายนั่นก้นเสกเข็มเจ้านั้นไปเมียเปิดล้อมอยู่กันเนื้อไปลอยกุ้งลอยเล่หิมเอาโคเลี้ยงเขาเจออันกว่ามากระดีเส้นตั้งนั่นเปอเราลาตีลองตั้งนั่นดีอภิมัดเป
เปิ้นเราลาดลองตั้งเจอนั่นตีอภิมาเล็ดออกมือขิงนั่นก่อละอันเป็นลูกใจปิดนั่นมาปาตังปีน้องมันสิแลเขาอยู่ในเวงเชเข็มออกคนเวงเชเข็มเจานั้นก็มีใจเปิงใจอิงกันเนมันออกเขาออกจูกะตีตรงให้ตรงหน้าเขาเก็บเอาซิมเอาหมักสเป็ดเขาเอาดินหยิบเป็ดหมักสปิดเขาเฮ็ดเครื่องปุกจออันมนอันเปียวสิแลกว่ากะตีเกี้ยงพระเขาแลกินครบอยู่สุดเอิกอยู่สิแลอ่อนกันกินละอภิมาเล็ดลูกใจโกละลูกใจเป็ดนั่นลาเลยว่าอภิมาเล็ดเป็นผู้แล้วเชเข็มเป็นผู้แล้วก็สั่งเลยเฮาติไรไปอมูมันเป็นลูกใจยิรุปะปาละจะฮือยิเซปละเป็นก้อนหับอมูมันใจฮืออ่อนกันหับอมูหาหมออันเป็นปอเสเข็มเจนันห้าก็เปิดเจนันคือแลเฮาจักแลหับอมูมันปอกนตั้งหลายมีกันในมือเก่าเจงเก่าตักเปเพชรเพียวเป็ดพี่มาเลว่านังในเสียวมันซ้ำลาดกว่ากะติพี่มาเล็ดแลว่าห้องเอาให้ปูป่ากุ้นซึกมาตั้งหลายแลออกมาตะว่านังในมือนั่นปูเกจิบเจลูกปะยินความลูกใจกาละยินความกาละลูกใจปิดลัดนั่นจึงมันจะไม่เคยจะลงไม่จะเคยจะมันลักลมปล่อยใจกวนกว่าจูพี่มาเลสิเลยให้เราลัดเลวด้วยรู้ด้วยก่อละลูกใจปิดแนวใจปิดอีกจังปีน้องมันเจนั่นมาอยู่กับดีเวงเชเข็มแลจึกส่วนให้กวนเวงอยู่ภายตั้งเจ้าเฮาข้าหือมือในแลมือขิงกลางขึ้นเจ้าเฮาตั้งเขาเจออันมีอยู่จ้องกันเจ้าเจอนั่นอ่อนกันก่อลมเป้าอยู่ก็ดีตรงให้ตรงหน้าเด็ดสิกำขามือหัดถึงขิงกาละนักเจ้ามืออันกลางวันจะออกมานั่นลูกเหล็ดตึกโตวิ่งนั่นสิกำขามืออันมันดังเขาเจออันมีดีมันเจอนั่นอ่อนกันออกมาให้ไรเฮแขนซึกนั่นคือจึงเจ้าเฮาแคนดอเฮ็ดดีมันกันหนังอันสั่งถูกนั่นสิกำข่าวว่าหนังไหนอพี่มาเล็ดอีกตั้งกวนตั้งหลายกะอันมีดีมันเจอนั่นอ่อนกันลูกเข่งกลางในเข่งกลางขึ้นแลเพซึกสีตับสียาวล้อมเป้าวิ่งสีเข็มอยู่กอละลูกใจปิดออกแลจุกอยู่กะดีคู่พักดูเวงพี่มาเล็ดเขาจะพี่มาเล็ดตั้งเขาจะมีดีมันนั่นก่อนกันลูกสีกะดีอันล้อมไปนั่นมากอละหันก้นเจอนั่นสียาวลาตีจีผู้ลาเลว่าด้วยรู้ก้นนำหนาลูกเสกดีปลายลอย
กุ้งป่นมาเย้าเมื่ออันวานนั้นจึงจีผู้ลาขึ้นลัดเลยว่าตาเขาหันกล้องเงานั่นหันตาเขาหันกล้องเงาลอยนั่นเปลี่ยนเหมือนนั่นคือจะเหมือนนั่นคือหนังก้นอันหนังก้นนั่นก้วยวันนั้นไหนออกก่อละสำลัดในว่าด้วยรู้ก้นกำพองสุดลงสีกันเนื้อสันลอยนั่นมาออกก้นกำพองก็จอมเส้นตั้งต้นไม่ง่ายไม่หนิมอันเฮ็ดเผือนั่นแหละมายาวันไหนจีปูลาตีมันแล้วว่าเอาศพอันเกาลาดอภิมเล็ดเป็นผู้เหลือให้เขาได้ฮับอามุวันหนังในนั่นต่อทิ้งวันหนังในนั่นต่อเดียวในมีกะเหลือคนเจอนั่นเป็นคนอันเจ้าเฮ็ดอำป้อหนังคือนั่นอำใจฮื้อต่อเดียวในออกเสียตึกกันดังเขาตะมืออันวันไหนจึงโกล่านั่นออกเสียกะดีภายนาก้นเวงเสียเข็มตั้งลายแหลตึกมันดังอภิมเล็ดอภิมเล็ดลึกจอมลำจอมต่อถึงฮอดหูพักตูเวงก้นนำหนาร่มแลตื้อหมาดอภิมเล็ดนั่นอยู่กะดีเวงอรุมาจีปุละเหาะก่อละจีปุละเหาะก่อละตั้งปีน้องเจอคือมันออกเสียกันนะเวงเสเข็มกว่าวันมือพุกก้นเวงเสเข็มตั้งหลายออกจูกะตีตรงให้ตรงหน้าเปิ้นลัดถึงตีอภิมันแล้วเลยมันก็เอาก้นมันตั้งหลายเพเฮ็ด3 มุก 3 จุ่มเสียเยาล้อมเป้าอยู่กะดีตรงให้ตรงหน้ามืออันก้นเวงตั้งไหลออกมานั่นเจงเขาลูกแหลตึกตัวยาเป็ดเขาอภิมันแลตั้งก้นมุก1ขนเลียนขึ้นจู้แหลอ่อนกันจุกเป้าอยู่กะดีผู้พักตูเวงก้น2 มุกซ้ำจอมอ่อนกันขนเลียนจูกะดีก้นอันมีกันในตรงให้ตรงหน้าเท่านั้นแหละเอาเขาตายอภิมาแล้วตึกตัวเวงนั่นตั้งวันแลไหลเวงนั่นเสียเอาก้นอันทบกันนะเวงนั่นเท่านั้นตายแลเกินย่าล้ำเวงเป็ดเสียเอาเกือจัดปืนกะตีเวงนั่นมืออันก้นนะลำเมืองสีเข็มตั้งสิ่งตั้งลงไหลเงินนั่นจึงเขาจู้กันตุ่มกันนะลูกอันมันเขิงกะดิจองพระปีริกมืออันปืนลัดนี้ตีอภิมาลัดลองคนในลำเมืองเสียเข็มตั้งสิ่งตั้งลงจู้กันตุ่มกันนั่นจึงจะเจียมโตอภิมาเล็กอีตั้งเขาเจอนั่นมีจีมันตั้งสิ่งตั้งลงเจอนั่นอ่อนกันขึ้นจู้กะดีลอยจะละมุนสิเลยอภิมาเล็กเอาตาหมัดเอาตาหมัดแทบตัดกิ่งไม้สิเลยหับตั้งกันในโฮมามันเสียวลาตีเขาเจออันมีตีนั้นแล้วว่าการหนังอันสูเจ้าหัน
กันอันกันอันสุหันเก่าเฮ็ดในสุอันกันเฮ็ดจอมกันพระตะวันหนังไหนออกกุนมันทั้งสี่ด้านหลงฉะนั้นก็อ่อนกันเต็บพันกิ่งไม้หังเผื่อหังมันเหมือนฉะนั้นแลจอมหลังอภิมเมล็ดกว่าสีเย้าเอาใส่กะทิลุกทำอันมันขึงนั่นแหละเอาไผ่จุดปลาจอมกวนอันมีเนนั่นนั่นแหละกวนในลำเมืองสิเข็มตั้งสิ่งตั้งลงคนใจคนยิงหิงหนึ่งจำตายหรือนั่นอภิมเมล็ดกว่าจูกะทิเวงเทปิดแลดึกตัวซิมเอาเวงนั่นก้วยกะในเวงนั่นมีลำเมืองอันมันขึงสิอันมันคืออันหนึ่งแหละผู้ใจมีผู้ใจคนเวียงกับมีนั่นอ่อนกันผู้หญิงอ่อนกันไปเข้ากันในลำเมืองนั่นเสียเย้าอึดพักดูไว้สีแหละอ่อนกันขึ้นกว่าจูเนื้อมุงลำเมืองอภิมเมล็ดนั่นสุดสุจูตีหิมที่พักตัวไฮไลท์ติ๊กตัวเผาไผ่จุดนั่นจึงมียิ่งก้อนหนึ่งเอาหมักหินโดยผักถึงตีหิมมาเห็นเลยผักหนึ่งทิมตกใส่กันเนื้อโหอภิมเล็กแหละก็ลูกก็โหมันเด็กเลี้ยวกว่าเหมือนนั้นมันห้องเอากวนอ่อนมันก็อันยิบกำหลักหนักนั่นกาขันนั่นมาขันพ่อยเลยว่าหนังหือกวนตั้งหลายตักมีตีลัดเลยมีตีลัดเลยว่ามียิงเอามันตายวันไหนนั่นจึงมาถอดเอาหลับเอาออกเสียเลยเอาเก่าตายจ้ะวันหนึ่งไหนออกเลยก้นอ่อนมันนั่นก็เอาหลับแดงใส่มันตายกว่าคนมีอิสระละทั้งหลายมือคู่หันลองอภิมเมล็ดตายเย้านั่นเขาอันกันขึ้นมือกว่ากระดินเขากระดีอันเขาอยู่นั่นหางผางมันหางผางมันสีอ่อนดังนั้นและพระเป็นเจ้าดับดันปันตุสเรอเปียดอภิมเมล็ดเฮ็ดแมนตีพอมันแลเอาปีเอาน้องมันเจ็ดก็ตายจะเอาเจ็ดก็ตายนั่นตุสเรอเปียดอันกวนวิ่งเสกเข็มเขาเฮ็ดเจ้านั่นก็พระเป็นเจ้าให้กวนพระเจ้าให้ตกฮอดกันโหเขาเสียเย้าเขาเลยขามแม่นลองการหนังอันโยสัมลูกใจโยรูปาละกินว่านั่นจามสี่อย่างตะลากระนานหลง10หัวข้อเตละกระนานอ่อน1ต่อถึง2ลื่นสีอภิมเล็กนั่นโตละลูกใจผู้ว่าลูกใจโตคนมิวอิสขานั่นปอมาให้เลยช็อตเอามิวอิสราเอลเขามันอยู่กะดีเวงสมีระกันเนื้อหันลอยเอเฟรมนั่นก็นั่นอ่อนโหคนมิวอิสราเอล20 ปลาย30เสียเย้าตายแลสร้างอยู่กะดีเวงสมีระโหเคาะยาอีระกันนั่นอ่อน3ต่อถึง5ลื่นเสมันนั่นยาอีระคนเมืองกิลัดปอมาเลยอ่อนโหคนมิวอิสราเอล20 ปลาย2 ปี
เต็มคนนั้นมีลูกชาย30ก็อันขี่ม้าลีอันขี่ม้าลีอ่อน30ตัวแลอุปเปิงเวง30เวงอันห้องฮิกจือว่าจือฮาวุธยาอิระต่อถึงวันมื้อไหนแลมีกันในเมืองกิลัดยาอิระตายแลขามตั้งอันสร้างเจียวกะดีเวงกาหมุนโหเคาะเยภาษะกันนั้นอ่อน6ต่อถึง18คนมิวอิสราเอลตั้งหลายซ้ำเฮ็ดทุสรึกสือนาไตตาทาวราพระเลเฮ็ดวัดดีพระปาละพระอาซาตยกพระเมืองสรีพระเมืองจิตุนพระเมืองหมอพะพระกวนมิวอัมมุนพระกวนพิเลติเจนันเสเลจนเป็ดทาวราพระเลอำเฮ็ดวัดดีมันเจ้าตั้งใจไม่เคยจะทาวราพระออกดีมิวอิสราเอลเลมันเจ้าเอาเขาขายปันกันเนมือกวนพิเลติอีกดังกันเนมือกวนอามนตั้งหลายเสียาวเขานั้นย่ายุกนิกจักเงียนเซกวนมิวอิสราเอลตั้งหลายในปีนั้นกำเหลียวเลย18ปีเต็มเขานิกจักเงียนเซกวนมิวอิสราเอลกาอันอยู่กะดีภายปุ่นน้ำห้องยอตันกันในเมืองที่อันกวนอาโมริเขาอยู่อันเป็นเมืองกิลัดนั่นกวนมิวอามนตั้งหลายนั่นก็คำน้ำห้องยอตันให้เลยติกโตกวนมิวยูดะกวนมิวเป็นยามินกวนมิวเอเฟรมนั่นนังนั้นแหละกวนมิวอิสราเอลตั้งหลายฮอดถึงทุกขะตั้งพันใหญ่หนาลงลางเมื่อนั้นกวนมิวอิสราเอลตั้งหลายอ่อนกันห้องเสียนดีทาราพระเลยว่าข้าเจ้าเฮาเจอในผิดเบิ่งเจ้าเฮาที่ข้าเย้าจนเป็ดพระเป็นเจ้าเฮาข้าจังไหนสิแลอ่อนกันเฮ็ดแม่นเฮ็ดว่าตีพระปาละตั้งหลายที่ข้าเย้าว่านังไหนทาราพระก็มีอมิ่งที่กวนมิวอิสราเอลตั้งหลายเลยว่าเกาเกเสนุกเอาสู่ออกเสกันเนเมืองกวนเอเกปตุกวนอาโมริกวนมิวอามุนกวนพิเลติเจนั้นมาเย้าอำใจฮือเมื่ออันกวนจีตุนกวนอามาเล็กกวนกวนโมนีเจนั้นนิกจากเงียนเชสุนั่นก็สู่ห้องเสียนที่เกาแลเกาเกเสนกเอาสู่ออกเสกันเนมือเขาเย้านั่นก้อยกาก็บ่สู่จนเป็ดเกาแลเฮ็ดว่าตีพระต่างสู่ต่างป้านั่นแลกำลืนเกาอำเกเสนกเอาสู่กว่าแลอันกันห้องแสนตีพระอันสู่เลิกเก็บเอานั่นตะให้เขาเกเสนกเอาสู่ในขิงกาละอันอามูฮอดถึงอยู่ในตะว่าไหนกวนมิวอิสราเอลตั้งหลายก็เราย้อนที่ทาราพระเลยว่าข้าเจ้าเฮาเจอไหนผิดเบิ่งที่ข้าเย้าเจ้าเฮาแค่นดอเฮ็ดที่ข้าเจ้าเฮาเขาจอมการหนังอันเจ้าเฮามีอลูนั่นสิกรรมดีข้าในวันนั้นสิก็แค่นดอเกเสนุกเอาเฮาข้าเจอไหนวันมื้อไหนสิกรรมข้าวันไหนสิเย้าเขาอันกันเปะเป็ดพระดังเจอดังคือเจอนั่นสิเลยเฮ็ดว่าที่ทาราพระมื้อนั้นทาราพระอำยื่นเลยทุกข้าตั้งผ่านอันมิวอิสราเอลเขาเลยขามนั่นกวนมิวอามนตั้งหลายนั่นจู่กันตุมกันเลชาตับเขากะดีเมืองกิลัดกวนมิวอิสราเอลตั้งหลายนั่นจู่กันตุมกันเลชาตับเขากะดีเวงมีจะป่ากวนตั้งหลายอันว่าคนเมืองกิลัดคนเจอนั่นอุบลัดจากกันเลยว่าผู้ละเสียมว่าก็อันจะดึกโตคนมิวอามนตั้งหลายอ่อนตั้งปนนั่นให้ก้นนั่นเป็นจิกเป็นจอมกวนวานกวนเมืองกิลัดตั้งสิ่งตั้งลงสิกรรม
ว่าหนังไหนอ๋อแกมจีอย่างตะลากะนานหลง11กะนานอ่อน1ต่อถึง40เยภาษากวนเมียวกิลัดนั่นเป็นกวนซึกอันแห้งเหี่ยวหนาลงหลังออมันเป็นลูกใจเมหมอกยาออปอมันเป็นกิลัดออเมกิลัดเกิดเร่งลูกใจตั้งหลายตีมันแหลมืออันลูกใจมันจื้อนั่นเหี่ยวมานั่นเจิงเขาอันกันห่อยีภาษาออกเป็ดสิเลยลาตีมันว่าก็เปิดมาเป็นลูกใจมียิงต่างก็แลเมื่อไล่คำอมวยด้วยกันตั้งปีน้องเจอคือเฮาว่าหนังในออมือนั่นยีภาษาออกไปเสียกดีปีน้องมันเจอนั่นกว่าแลกายอยู่ที่เมืองโตพระคนเจออันเละลาวเมาหมางเจอนั่นอ่อนกันจุกตะกันตุ่มกันที่มันเละจอมหลังมันอยู่ลื่นนั่นหึงตานเย้ากวนเมียวอัมมนเจอนั่นขึ้นตึกต่อเมียวอิสราเอลเมื่ออันกวนเมียวอัมมนเจอนั่นตึกต่อเมียวอิสราเอลนั่นเจิงกวนอันเป็นเก๋เป็นโหกวนเมียวกีลัดเจอนั่นอ่อนกันกว่าให้ไล่ห้องเอายีภาษาสิกันในเมืองต่อพระนั่นแลลาดียีภาษาแลว่ามาแลเฮ็ดคุณปูชกเฮาให้เฮาไล่ตึกกันตังกวนเมียวอามนเจอนั่นสิกรรมมืออันว่าหนังในจึงยีภาษาลาตีกวนอันเป็นเก๋เป็นโหกวนเมืองกีรัดเจอนั่นเลยว่าสู่จังเก่าแลห่อเก่าออกเสกันเนเฮือนปอเก่ามาเย้าอำใจฮื้อต่อเหลียวในมืออันสู่ฮอดถึงตุกค่าตั้งผ่านนั่นก็ปือเจอหนังหือแลสู่มากะติเก่าว่าหนังในกวนอันเป็นเก๋เป็นโหเมืองกีรัดเจอนั่นขึ้นต้องปานดียีภาษาแลว่าในวันนั้นเสก็มือเหลียวในเฮาสมาธิเจ้าเฮาให้เจ้าเฮาไลกว่าเลยกันตั้งเฮาและติกตัวกันตั้งคนเมียวอามนเจอนั้นเสเย้าให้เจ้าเฮาเป็นจิกเป็นจอมก้นหวานก้นเมืองกีรัดตั้งหลายคาเมื่ออันว่าหนังในเจอยีภาษาถามดีก้นอันเป็นเก๋เป็นโหก้นเมืองกีรัดเจอนั่นเลยว่าพอสู่ซ้ำขึ้นเอาเก่าให้ขึ้นเอาเก่ามือให้ไล่ตึกตัวดังกวนเมียอามนเจอนั่นแหละถาวราพระเอาเขาอาปันกะดีภายหน้าเก่าจึงก็ต้องเลยเป็นจึงเป็นจอมสูหือวันไหนกวนอันเป็นเก๋เป็นโหกวนเมืองกีรัดเจอนั่นอันกันขึ้นลาดียีภาษาเลยว่าพอเฮาเฮ็ดจอมกันหนังความอันเจ้าเฮาลัดนั่นจึงให้ถาวราพระเป็นศักดิ์เสกติวงกลางเจ้าเฮาตั้งเฮาขาสิกรรมวันไหนมือนั่นหยิบภาษากว่าเลยกันตั้งกวนอันเป็นเก๋เป็นโหเมืองกีรัดเจอนั่นแหละโคดังหลายเอามันค้านไว้ในอาราจิกจอมคุณปู่ชกยีภาษาก็เอาความมันกูเจอกูเปิงขึ้นลาดกะทิภายหน้าท้าวพระกันวิงมีจะป่าลื่นนั่นยีภาษาปล่อยเจ้าผู้ต่างตัวต่างหลายกว่าจุกะทิคุณหอคำเมียวอามนได้ต้องถามเลยว่าก็ปือลองตั้งเจ้าหนังหือแลเจ้าเฮามาให้ไล่ตึกตัววันเมืองเฮาค่ะเหมือนหนังอันวัดหนังในจึงคนหอกคำเมียวอามนก็ขึ้นลาตีผู้ต่างตัวยีสภา
เจอนั่นแหละว่ากระเบือมิวอิสราเอลหิมเอาลินเกาจ้าเจมลินเกาจ้าเจมน้ำห้องอานนท์ต่อถึงฮอดน้ำห้องอย่าปุดดังน้ำห้องโยตานเจอนั่นเขาลุกเสกตีเมืองเอเก็บตูมานั่นแลเขาจังเลยเฮ็ดลีนั่นจึงมือเหลียวในขึ้นปันลีงามๆตีเก่าสิกรรมว่าหนังในยีสภาขึ้นปล่อยเจ้าผู้ดังโตตั้งหลายกว่าจูจีคุณหัวคำมิวอามนนั่นเลยลาดว่ายีภาษาสังรัดมาเลยจำมิวอิสราเอลหิมเอาลินหมอผ้าอีกตั้งลินก้นมิวอามนอับเจ้ามืออันมิวอิสราเอลลูกศิษย์กติมึงเอกเก็บตูมานั่นเขาไปลัดในเถินจู้ปังหลายเสียวเขาถึงกดีวันกาติซ่านั่นจึงก้นมิวอิสราเอลปล่อยเจ้าผู้ดังตูดังหลายกว่าจู้กดีคนหอคำอีตุ่มเล่ย้อนขว้างให้ไล่ไปลัดกันในเมืองคุณลงกว่าคุณหอคำอีตุ่มก็คุณหอคำอีตุ่มก็ปันขว้างมือเจ้านั้นเขาซ้ำปล่อยเจ้ากว่ากะดีคุณหอคำหมอผ้าสิก็มันอันปันขว้างแหลมิวอิสราเอลดังหลายอยู่ไล่อยู่กะดีกาเตซาหรือนั่นเขาไปลัดกว่าในเถินอยู่รีบจอมหิมหอมอีตุ่มอีกตั้งเมืองโยสภาษาเมืองหมอผ้าสีเลยฮอดถึงกะดีวันนอกไผวันนอกเมืองหมอผ้าสีชาตับเขากะดีไผปุ้นน้ำห้องอานนท์เมื่อนั้นเขาเข้าป่ากันในน้ำลินเมืองหมอผ้าน้ำห้องอานนท์นั่นเป็นขอบน้ำแลนลินเมืองหมอผ้ามิวอิสราเอลซ้ำป่วยเจ้าผู้ดังโตตั้งหลายกว่าจูกดีสี่หุ่นคุณคำเหสพุนมิวอาโมรีนั่นแหละมิวอิสราเอลย้อนขว้างให้ไล่ไปลัดกันในเมืองขุนหลวงกว่าจูกดีอยู่เขากดีเฮาขานั่นสี่หุ่นอำยุมมิวอิสราเอลเลยอำปันขว้างให้เขาไล่ไปลัดกว่ากันในเมืองมันนั่นเลยกาสี่หุ่นนั่นให้โกนตั้งเสียงตั้งหลงจู้กันจุ่มกันและชาตับกดีเวงอย่าหัดเสียติดตัวมิวอิสราเอลท้าวพระเป็นเจ้าอิสราเอลนั่นเอาคนสี่หุ่นตั้งหลายสี่หุ่นนั่นเอาคนสี่หุ่นตั้งกวนมันก็มีเจ้านั้นอาปันกันในมือกวนมิวอิสราเอลแหละเขาติดตัวยาเบ็ดเขานั่นนั่นแหละมิวอิสราเอลซิมเอาลินกวยเมืองอาโมรีอันมีอยู่กะดีเนอตั้งนั่นตั้งเสียงตั้งหลงหมดเขาซิมเอาลินกวนอาโมรีเจ้านั้นตั้งเสียงอาโมรีเจมน้ำห้องอามนต่อหอดถึงน้ำห้องยาปุดอีกตั้งจ้าเจมเถินต่อถึงฮอดน้ำห้องโยตันท้าวพระเป็นเจ้ามิวอิสราเอลนั่นนุกเอาลินกวนอาโมรีเจนั่นปันดีกวนมิวอิสราเอลตั้งหลายเลยลัด
ya pan di quân miêu Israel yao chẳng châu hao chắc lại sim ở trên là hứ châu hao tắc sim ở năm liền an pra châu haoขีมูสุปันติchâu haoนั่นหือเหมือนจะหนังนั้นchâu hao tắc lại sim ở năm liền an thảo raพระเป็นตัวปันดีเฮานั่นอ๋อเจ้าเฮายิเขียนเมียดลีนาเซปาลักลูกใจสิพอคนหัวคำหมอพระนั่นอ๋อเรามันจำย้ำผิดกันอย่าเอาย้ำผิดกันตั้งมิวอิสราคือย้ำตึกเขายังคือกับยามที่กันตั้งเขาคือในมืออันมิวอิสราเอลอยู่กับดีเวงเฮสะพลตั้งวันมันตั้งสิ่งตั้งเวงอารออีกตั้งวันมันตั้งสิ่งวันเวงอันมีจอมน้ำห้องอานนท์ตั้งสิ่งตั้งลง3 ปากปีเต็มมาเยาก็เพื่อเจ้าหนังคือแลสู่เอาขึ้นมือย้ำนั่นก็เฮ็ดผิดเปิงจะเฮาตึกต่อเกาแลเฮ็ดผิดเปิงเกาทาราพระอันเปลี่ยนก้นลงอันเจียงตรานั่นจีอย่างจะตราวันเมื่อไหร่อยู่กับดีวงกลางอยู่กดีวงกับคนมิวอิสราเอลตั้งกูมิวอัมฮันเอาคนมิวอามุนสิกำเลยวันไหนอ่อก้อยกาคุณหัวคำนั่นยังทอมเอาความอันยีภาษาสังลัดนั่นเลยอยู่อ่อมื้อนั่นวิ่งยินทารพระตัวฮอดกันเลยยีภาษาแหล่มันว่ารัฐเมืองกิรัดตั้งเมืองมนาเสียวป่นเวงมีจะป่าเมืองกิรัดกว่าแหล่ขี่ซึกกว่าจูกะดีอันคนเมียวอามวนมีนั่นอ๋อเยภาษานั่นเฮ็ดกะติสัจจะชาวพระศิลาว่าพอเจ้าเฮาเอาคนมิวอาหมอนทั้งหลายอาปันทีเนื้อมือขาเจ้าอามันขันเป็นจึงมืออันขาเจ้าเป้ซึกอาหมอนในขึ้นปอกมานั่นก็อันออกเสกันได้ขึ้นพักดูเฮิรนขาเจ้ามาให้เลยฮับโหตั้งขาเจ้ากามีนั่นขาเจ้าตักเลยเขาไล่เป็นอุกจาทาวรพระอามันคันเป็นแหล่ข้าเจ้าตาเฮ็ดยิดอันจุดไฟปุกจอดีเจ้าเฮาคาอวันไหนเสียวยีภาษาขี่ซึกกว่าจูกะดีโกนเมียวอามุนเจ้านั้นแหล่ตึกกันตั้งเขาทาวรพระเอาอาปันกันเนมือมันเสียวมันตึกตัวยาเป็ดเวงเช้าหนึ่งจ้าจิมเวงอารออันฮอตเวงมินิตอีกตั้งอาเปลาเครามิมนั่นแลเอาเข้าตายนำหนาลงล้างนังนั้นแลกวนเมียวอาหมนเจ้านั้นไล่ตกซุ่มกะที่ภายนากวนเมียวอิสราเอลตั้งหลายมืออันยีภาษาขึ้นฮอตกะที่ลิ้นมันกันในวิ่งมีจะป่านั่นจริงลูกใจมันลูกยิงมันหายกองอยู่กาเวียนอยู่สิเลยออกมาให้เลยฮับโหตั้งมันมันเป็นลูกยิงก็เหลียวก้อยกะดีนั่นแหละออกกว่าสิออก
ออกออกซีมันนอกซีมันนั่นนอกซีมันนั่นมันมีลูกใจลูกยิงมันหันลูกยิงมันนั่นเสียาวตึดสิโคนุงมันสิเลลาดว่าอัลโลลูกยิงเก่าเมื่อเฮ็ดอะไรหยาบเจอคันเจอหนาลงหลังยาวลงปีเฮ็ดให้เก่าลู่ซุ้มยาวลงปีเก่ายังโปเลยเฮ็ดกะดีสัจจะโตทาวรพระไว้ยาวอักขว้างอันตักเลยนุกเอานั่นมีเมื่อวันนั้นจึงลูกยิงมันนั่นลัดเลวเจ้าปอปอเจ้าปอเลยว่าออกศพเฮ็ดสัจจะที่ทาวรพระยาวจึงเฮ็ดที่เก่าขาจอมหนังจำกันหนังอันเลยไว้สัจจะนั่นสิกำขาน้องมันจำทาวรพระยังปอตบเต้นปันอเปียตียันสู่เจ้าปออันเปลี่ยนกุนมิวอามนจนนั้นให้ไล่ให้เจ้าปอไล่ปีเย้าวันหนังในสำหรับคืนดีมันปอมันแทงเลยว่าเช่นว่าปันนักข้องอันหนึ่งที่เก่าคาสิกรรมให้เก่าคาเลยอยู่รถเลี้ยวรถเลี้ยว2เดือนเต็มเลยให้เก่าคาเลยกว่าเลลิบการสันลอยตีลอยตั้งหลายเลยให้ห้องรวยกันตั้งก็สิเก่าคาตั้งหลายก็ปือเก่าคายังเป็นสาวกันยาอยู่นั่นสิกำขาวันอะไรเลยปอมันก็ลัดว่ากว่าตะวันอะไรสิเลยคินไว้2เดือนเลยปล่อยมันกว่าสิออมันอีกตั้งก็สิมันตั้งหลายอ่อนกันกว่าเลยห้องให้เลยลองอันมันยังเป็นสาวกันอย่างนั้นอยู่กันเนสันลอยได้ลอยมืออันเจสองเลือนเย้านั่นจริงมันขึ้นมาจุกที่ปอมันแลปอมันเอามันเฮ็ดจอมกันหนังอันกะที่สัจจะอันมันเฮ็ดไว้นั่นมีนั่นมันเป็นก้อนอำไรต้อนยำเตอถูกกันตั้งกวนใจลื่นเสีเงี้ยที่ลองนั่นเย้าเปลี่ยนมาทุ่งจำกวนมิวอิสราเอลเขาอันลูกยิงสาวอิสราเอลตั้งหลายอันกันออกกว่าให้ไรยองย่อลูกใจสาวลูกยิงให้ไรยองย่อลูกยิงสาวอีภาษากวนมิวกิลัดนั่นเป็น4 วันเตรียมกูปีแกมจีอย่างตะลากันนั้นลง12หัวข้อยีภาษาเลเอเฟรมกันนั้นอ่อน1ถึง15กุนมิวเอเฟรมตั้งหลายจู้กันตุมกันแลขี้ซึกกว่าภายตั้งห้องเสียาวเขาลาดีเยสฟ้าเลยว่าเจ้ายังห้องจูเฮาแลก็ปื้อเจ้าหนึ่งแลขี้ซึกกว่าตึกตัวกุนมิวหมุนเจ้านั่นเฮาตักเอาไผจุดเฮือนเขาพักจุเฮือนเจ้าเฮากันโหเจ้าเฮาว่าหนังไหนยีภาษาสำลัดที่เขาเลยว่าเมื่ออันเก่าอีกตั้งก้นเก่าตั้งหลายมีอมุอันยาวหนาที่กันตั้งก้นมิวหมุนเจ้านั่นเก่าห้องจูเอาจูก็สูยังมาเกสเสียนุกเอาเก่านอกเสกันมือเขานั่น
มืออันเกาหุหันลองอันสู่อำเกเสนุกเอาเกานั่นจึงเกาจุนอาสาเกาสิแลขี่ซื้อกว่าให้เลยตึกกันตั้งกุนเมียอามนจื้อนั่นแหละเท้าราพระเอาเขาอับปันกันในมือเก่าเย้าเฮ็ดสังแลสู่มาที่เก่าวันเหมือนไหนให้เลยมาตึกตัวว่าหนังในเสียเย้าเยสภาให้คนเมืองกิลัดกะดีนั่นจู้กันตุมกันสิแลตึกกันตั้งคนเมียวเอเฟรมจื้อนั่นคนเมืองกิลัดจื้อนั่นตึกตัวยาเป็ดคนเอเฟรมตั้งหลายก็เบิกเขาเสซ้อมว่าสู่อันเป็นคนเมียวกิลัดจื้อไหนเป็นคนเมียวเอเฟรมอันออกไปสิกันเนอเมียวเอเฟรมอีกตั้งเมียวมนาสิมาจื้อนั่นว่าหนังในนั่นคนเมืองกิลัดตั้งหลายอ่อนกันเฮกังตีอันขามน้ำห้องยอตานกะดีไผ่นาโกนเอเฟรมจื้อนั่นไว้มืออันโกนเอเฟรมอันไปรถกว่านั่นสิก็ย้อนเอาขว้างให้ไล่ขามน้ำกว่านั่นจึงคนเมืองกิลัดตักเจ็ดถามมันเลยว่าเมื่อเป็นโกนมิวเอเฟรมหือว่าอย่างไรเลยเพราะมันว่าใจข้าว่าหนังในจึงเขาซ้ำให้มันลัดความซีโปลิดเพราะมันก็ลัดว่าซีโปลิดมันว่าอัมปีก็เปื่อมันเปลี่ยนก้นเอเฟรมนั่นเลยเขาตีกำเอามันเสียเย้าเอาตายกะที่อันข้ามน้ำห้องยอดดันนั่นมือนั่นก้นมิวเอเฟรมตายเหมือนไป3 เฮงยีภาษาอันโหก้นมิวอิสราเอล6 ปีเต็มยีภาษาคนเมืองกิลัดนั่นตายแล้วขามตั้งอันช่างอยู่กะที่เวงกิลัดเวงหนึ่งลื่นเสยีภาษาเย้าอีปัจจันกวนเวงเป็ดละแหมอันโหกวนเมียวอิสราเอลเขาคนนั้นมีลูกชาย30ลูกยิง30มันปันลูกยิงมัน30นั่นตีน่าเฮือนเลยกันต่างเลียนแลเอามียิงต่างเลียน30ปุ่นลูกชายมันอ่อนโหคนมิวอิสราเอลเขา7 ปีเต็มจีประจันตายแล้วเลยขามตั้งอันช่างเกี่ยวกะตีเวงเป็ดละแหมไว้เสียอีประจันเย้าเกลุนคนมิวสิปุลุนนั่นอ่อนโหคนมิวอิสราเอล10 ปีเต็มเอลุนคนมิวสิปุลุนนั่นตายแล้วเลยขามตั้งอันสร้างเกี่ยวกะตีเวงอาสลุนสิปุลุนลื่นเสมมันนั่นอาปตุนลูกใจฮีเลละคนเวงปีราสุนนั่นอ่อนโหมิวอิสราเอลคนนั่นมีลูกใจ40ล้านใจ30อันขี่มาลีอ่อนเฮ็ดอ่อนมาลีอ่อน70ตัวนั่นมันอ่อนโหคนมิวอิสราเอล8 ปีเต็มอาปตุนลูกใจฮิเลละคนเวงปีราสุนนั่นตายแล้วไล่คำอันสร้างเกี่ยวกะดีเวงปีราสุนเอเฟรมกันเนื้อหั่นลอยอามันลิกแก้มจีอย่างตลากันนั้นลง13หัวข้อ3ส่วนเกิดเล่งมากันนั้นอ่อน1 ถึง 25คนเมียวอิสราเอลต่างหลายสำเหตุตุสรึกสื่อนาไตตาทาวราพระและทาวราพระเอาเขาอับปันกันนะคนเมียวพิเลติต่างหลาย40
ตั้งหลาย40 ปีเตรียมมือนั้นมีคนก้อนหนึ่งอันมีชื่อว่ามาโนอันเป็นคนเวงโจระมิวเจอคือตานนั่นมันนั่นมันมีมันนั่นเกิดเล่งลูกเล่งล้างแลเป็นอันมันแต่มันกลางหาวถาวราพระบ่มาดีเมยิ่งนั่นสิแลลัดดีมันเลยว่าด้วยรู้มือเหลียวในเมื่อในเป็นอันมันแลเกิดเล่งลุกเล่งล้างกุยกามาตักปาปฏิสันติแลเกิดเล่งลุกใจมาปืนในแลเฮ็ดสติจ้ะเมื่ออย่าไปกินน้ำสเปียดอย่าไปกินเหล้าอย่าไปกินตั้งกินอันมดจังนั่นลองมันจำมาตักปาปฏิสันติแลเกิดเล่งลุกใจมามันตักไรคำตั้งอันทาโหลองมันจำลูกใจนั่นเป็นคนนาซาเรตพระเป็นเจ้าเจมในต้องเมมันต่อทิ้งหอดมันปอดตายนั่นมันจักจ้าเฮ็ดตั้งอันเกเสนกเอากวนมิวอิสราเอลตั้งหลายออกสิกันเนเมืองกวนพิเลตีตั้งหลายวันไหนมียิ่งนั่นกว่าลัดตีกลัดนี้ที่ผมมันเลยว่าคนพระเป็นเจ้าก็หนึ่งอันมีนาอันลีอามนาเหมือนเช่นหนังตะมันกลางหาวพระเป็นเจ้านั่นปัวมากดีเกาข้าเกาข้าก็อำถามลองอันมันลูกกดีเหลือมานั่นค่ะมันก็ลัดจื้อลัดเสียงมันตีเกาข้ากุยกามันลัดตีเกาข้าเลยว่าด้วยรู้เมื่อในตักปาปฏิสันติแลเกิดเล่งลูกใจมาเมื่ออย่าไปกินน้ำสปิดอย่าไปกินเหล้าอย่าไปกินตั้งกินอันมดจังมดจังนั่นลองมันจำลูกใจนั่นถ้าเกิดเป็นโกนนาซรีพระเป็นเจ้าเอาจ้าเจ็มในต้องเมมันตัวถึงฮอดวันอันมันตายนั่นว่าหนังไหนขายาวมาหนังไหนมือนั่นมาโนเราลาติชาวราพระเลยว่าเจ้าพระที่ขาเขียนดอให้กวนพระเป็นเจ้าอันเจ้าเฮาปล่อยเจ้ามานั่นสมาธิข้าเจ้าเฮาเทียงเลยสั่งสอนบันลองอันข้าเจ้าเฮาจื้อไหนตักเลยเฮ็ดจื้อหนังหือดีลูกใจอันถ้าเกิดเลงมานั่นสิกำคาว่าหนังไหนพระเป็นเจ้าถ่อมเอาความมาโนสิเลแต่มันกลางเฮาพระเป็นเจ้าซ้ำขึ้นมากะดีมียิ่งนั่นเทียงเนื้อมืออันมันนั่งอยู่กันเนื้อตรงนั้นนั่นมือนั่นโผมันมานอนนั่นมีเรียกันตั้งมันมียิ่งนั่นหิบเน็ตแลขุนเลียนกว่าจูกะดีโผมันขันเผาเสียเลยบอกลาดเลยว่าโดยรู้ก็อันมามือวันนั้นมือเหลียวในโผมาที่เกาขย่าวันไหนเสียวมาโนก็ลุกเสียเลยจอมรวยกันตั้งเมมันกว่ากะดีนั่นแลต้องทำเลยว่าเจ้าใจก็อันลาดีเมยิงในนั่นคือมืออันว่าหนังนั้นจริงมันก็ลาเลยว่าเจ้าเย้าว่าหนังไหนมาโนก็เราถามเลยว่าให้ความเจ้าเขานั่นเตรียมทนใส่กำเลยลูกใจนั่นตักเป็นก็จึงหนึ่งหือค้าตักเลยเฮ็ดจึงหนึ่งหือดีมันขามืออันว่าหนังไหนจึงตะมัดกลางเฮาทาราพระก็ลาตีมาโนเลยว่ากาอันเก่าหมอกลาดไว้นั่นมียิ่งในตักไหลเวเปิงมันตักไรกินกาอันเปลี่ยนตีต้นเครื่องหมักจะเปลี่ยนสีจื้อสีเบิงมันตักไรกินจ้าเจียมน้ำจะปิดเลยเหล้ามันตักไรกินตั้งกินอันมดจังนั่นการอันเก่าสั่งลาดไว้นั่นมันตักไหลเปิ้ลไหลกำวันไหนมาโนก็เล่าลัด
ที่ตะมันกลางเฮาทาราพระเลวะให้เลยห้ามตับเจ้าให้เลยห้ามตับเจ้าเฮาไว้กะดีในตัวถึงฮอดโปเลยมีเห็นเป้อ่อนตัวหนึ่งมาปุ่นเจ้าเฮานั่นสิกำคาวันไหนออกแต่มันกลางเฮาทาราพระก็ขึ้นนาดีมาโนเลยว่าพิจังเมื่อห้ามตับเก่าไว้สิก็ตักกินตั้งกินมาปอเมื่อมีอโลใครปุกโจยีดอันจุดไฟจึงเมื่อจักไลปุกโจดีทาราพระออกวันไหนออลองอันมันนั่นก็นั่นเป็นตะมันกลางเฮาทาราพระอันว่านั่นมาโนไปหูมาโนก็ต้องถามที่ตะมันกลางเฮาทาราพระนั่นเลยว่าลองหนังหือคาตักไลยองย่อเจ้าเฮาเนื้อมืออันความเจ้าเฮาเตรียมทนนั่นจึงจือเสียงเจ้าเฮาห้องหิกจือเสียงจึงหือคาเมื่ออันวันนั้นจึงตะมันกลางเฮาทาราพระลัดเลยว่ากว่าเปื้อเจ้าหนึ่งหือเลยถามจือเสียงเก่าเป็นอันลึกลำนาอ้อว่าหนึ่งไม่อ้อมาโนก็เอาเป้อ่อนอีกตั้งเครื่องปุกโจโพเจนนั่นแหละปุกโจทาราพระก็เนื้อหมักหินอ้อพระเป็นเจ้าเฮ็ดลองตั้งอันลีอ้ามนานั่นซื้อนาไตตามมาโนเขาโผเมนนั่นจำมือในนั่นจำในมืออันปิวไพ่กันเนื้อยึดบาลังยังตึกลุกขึ้นจูกลางเฮาอยู่นั่นแต่มันกลางเฮาทาราพระมีนขึ้นกว่าจอมกันเนื้อปิวไพ่นั่นมาโนสองขาโพเมนั่นด้วยหันเสียวกลมหมกเด็ดอยู่เนื้อลินเมืองแต่มันกลางเฮาทาราพระนั่นซ้ำขึ้นปัวมาดีซ้ำขึ้นปัวมาดีมาโนสองขาโพเมเทียงเย้ามือนั่นมาโนผู้ลองอันว่าเปลี่ยนตะมันกลางเฮาทาราพระเตนั่นมาโนก็ลาติเมมันเลยว่าเฮาจักไลตายอมันคันเปลี่ยนลองมันจำเฮาหันพระเป็นเจ้าเย้ามืออันวันไหนจึงมีมันขึ้นลัดเลยว่าโปทาราพระมีอลูใครเอาเฮาตายจึงมันเจ้าคำเอายีดอันจุดไฟอีกตั้งเครื่องปุกโจโพจินกันเนื้อมือเฮาลองตั้งกูเจอกูเปิงเจอในก็มันเจ้านี้เปียความเจอหนังมือเหลียวในนั่นก็มันเจ้าที่มิ่งก้อยว่าอย่างไรมียิ่งนั่นเกิดเลี้ยงลูกใจมาแหล่ห้องหิกจือมัน30ลูกอ่อนนั่นอย่ามาแลทาราพระปันตั้งลีที่มันวิ่งเห็นพระเป็นเจ้านั่นเดจ้าตึกยงจูมันกะดีตักมิวตันในวงกลางวิ่งโจระตั้งวิ่งอีสาโตละนั่นแกมจีอย่างตลากันนั้นลง14หัวข้อ3ส่วนแต่นาเฮินกันนั้นอ่อน1ต่อถึง20เผา1 3ส่วนลงกว่ากะดีเวงที่มันน่าแลหันเมยิงก็อันเป็นเมียวพิเลติกะดีเวงที่มันน่านั่นเสียาวขึ้นมาจูกะดีปอเมมันแลลาดว่าเกาคาหันเมยิงก็1อันเป็นเมียวพิเลติกะดีเวงที่มันน่านั่นยาวย้อนเอาให้เป็นเมเกาคาเสกัมมืออันวันนั้นเจอปอเมมันก็ต้องถามเลยว่าลองหนังคือเมื่อตักเลยกว่าเอาเมกันในกวนเมียวพิเลติอันต้อนขามตั้งอันเธอแฮม
เจอนั่นจึงเธอหิมเจอนั่นจึงกันในลูกยิงพี่น้องมาอีกดังกันในลูกยิงเมียวเจอคือเฮาในมีเมียยิงเสก็เย้าคือว่าหนังในเสก็สามส่วนลาตีปอมันเลว่าย้อนเอามันปันเกาคาเสกรรมมันถูกใจเกียกใจเกาคาหนาลงลางอ้อว่าหนังในอ้อปอเมมันหู้ลองอันว่าเป็นอโลพระเป็นเจ้าหนังคือดิเลเฮ็ดมุต่อคนเมียวพี่เลตีตั้งหลายนั่นเมื่อขิงนั่นคนพี่เลตีเขาไล่อุปเปิงกันเนอเมียวอิสราเอลเขาอยู่อ้อเมื่อนั่นสามส่วนอีกดังปอเมมันเจอนั่นลงจูกะดีเวงตีมันนะและฮอดถึงกันเนอสวนอูเย็นมักจะเป็นตีมันนะเจอนั่นอ้อสางซีตัวหนุ่มตัวหนึ่งทบหันมันและห้องเห่าข้างจูมันอ้อมือนั่นวิ่งเห็นพระเป็นเจ้าฮอดถึงมากันเนอมันแลมันเลยเฮียงตันโคเสียเย้าปิกซ้ำอัมปาเสเจอเสเปิงกะดิมมือมันเสก็มันตึดสิสังสีนั่นขาดเป็นปอดขาดเป็นปอดเหมือนเจ้าหนังอันตึกสิเป้อ่อนขาดนั่นอ้อกวยกะลองตั้งนั่นมันหมอกลาตีปอเมมันลงจูแหลตักลัดกันตั้งเมยิงนั่นเสียเมยิงนั่นก็เป็นอันถูกใจเกียกใจสามส่วนอ้อหึงตานเย้าแลในมืออันมันยังตึกกว่าให้ไลซิมเอาเมยิงนั่นจึงมันเวเปิงออกเส้นดังอันมันกว่านั่นให้ไลกว่าลูกว่าด้วยโดสังสีอันมันเอาตายนั่นอ้อมันไลหันพึ่งอีกดังน้ำพึ่งกันเนอโดสังสีนั่นอ้อมันเอามือมันจกกำเอาห้องพึ่งน้ำพึ่งแลกินจอมตั้งกว่าอ้อมันหอดถึงกะดีปอเมมันเสียเย้าเอาปันตีเขาแลเขาก็กินอ้อก้วยกามันหมอกลาตีเขาลองอันมันจกกำเอาห้องพึ่งน้ำพึ่งนั่นกันในโดสังสีนั่นปอมันก็ซ้ำขึ้นลงจูกะดีมียิงนั่นแทงอ้อสามส่วนเฮ็ดปอยจอมกว่าหนังอันทุ่งจำมิวทุ่งจำผู้เมามีนั่นอ้อเมื่ออันเขาหันสามส่วนนั่นจึงเขาห้องเอาก็เส30ก็มาให้เลยขามปอยเลยกันตั้งมันอ้อสามส่วนก็ลาดีเขานั่นเลยว่าเขาตักลัดความเสื่อความที่สูอ้อใน7 วันพอสูผุยออกเนเกลิดเลยจึงเขาตักปันเสือยาว30 ผืนอีกตั้งเสืออันตักปุดตักลาย30 ผืนที่สูอ้อพอสูผุยออกลัดเนเกลิดเลยจึงสูตักลายปันเสือยาว30 ผืนอีกตั้งเสืออันตักปุดตักลาย30 ผืนที่เก่าอ้อเมื่ออันวานังไหนจึงเขาอันกันขึ้นลาตีมันเลยว่าหมอกเล็ดความเสื่อความมาให้เฮายินเสกรรมว่านังไหนอ้อมันก็ลาตีเขาเลยว่ากันไหนก็อันจางกินจางครบนั่นมีจางกินจางครบอ้อกันไหนก็อันกัดแขนแห้งใหญ่นั่นมีอันหวานอันเจมอ้อว่านังไหนอ้ออันนั้นเต็กเปรความเสื่อความนั่นจึงเขาหาเอา3 วันเต็มก็ทบไหลพอถึงวันสะตกทะเสียเย้าเขานั่นลาตีมี3 ส่วนในว่าเมื่อตักเลยเคียวโผมาให้มันผุยออกลาดนี้อันนัดเต็กเปรความเสื่อความนั่นอ้อโปนั้นเฮาตักเอาไผจุดมาอีกจังพี่น้องจะคือมาอ้อมาห้องปังเฮามาให้เลยซิมเอาอุกจาเฮาหือว่าหนังไหนอ้อเม3 ส่วนก็
ให้ห้องกะตีภายหน้ามันสิเลลัดว่าเจ้าจังเก่าค่าเจ้าจังเก่าค่าอเจ้าอำฮักเก่าค่าเจ้าลัดความเสริงความอำตีพี่น้องจะคือเก่าค่าเลเก่ายังอำผุยออกลัดนี้อติกเปมันตีเก่าค่าลงเปว่าหนังไหนมันก็ลัดตีมันเลยว่าตอกะตีปอเมเก่าไหนนั่นเก่ายังอำลัดเนเก่าตักเลยลัดเนตีมือหือว่าหนังไหนมันให้ห้องกะตีภายหน้ามัน7 วันในมืออันขามป้อยอยู่นั่นในวันอันทนถึง7 วันนั่นมันผุยออกลัดเนตีมันนั่นก็เพื่ออันมันตุกเต่าหนาลงหลังนั่นมันก็เอาอันนัดความเสริมความอำนั่นสำคัญหมกลัดนี้ตีปีน้องจะคือมันนั่นในวันอันทนถึง7 วันจูอันกลางวันอันไปตันตกนั่นคนมิวจะนั่นอ่อนกันมาเลยลาตีมันเลยว่าอันเลหวานเจมหรือต้นสีน้ำพึ่งอันเลยกัดแขนแห้งใหญ่นาเซสังสีว่าหนังในมันก็ลาตีเขาเลยว่าปอสูเอาโวเมนหนุ่มเกาไทยจึงสูหาเอาอันนัดความเสริงความเกาเลยทบหันไลว่าหนังในวิญญาณทาราพระหดถึงมากันเนื้อ3 ส่วนเนื้อแห้งตันกูเลยมันลงจูกะตีเวงอาสเกลนเสียวติกโตยา8 คนเวงนั่นตาย30เลยหิมเอาอุกจะคู่เลี้ยงเขาเสียวปันโค1 โคเหมาที่เขาซื้ออันผุยออกลาดนี้อันนัดความเสริงความซื้อนั่นตั้งใจไม่ใครจะมันออกเลยมันขึ้นมือกว่าจูกะตีขึ้นปอมันนั่นสิมี3 ส่วนนั่นก็เขาเอาปันตีก็สิมันอันมันเอาเฮ็ดก็เฮ็ดเสจือนั่นสิแกมจีอย่างตะลากันนั้นลง15โคเคาะ3 ส่วนตอบช่วยพี่เล็กติกันนั้นอ่อน1 ต่อถึง20ลื่นนั่นหึงตานเสียวในขิงมืออันปาดเข้าจุงนั่น3 ส่วนป้าเอาเป้อ่อนเสียเลยกว่าให้ไล่สู่ไล่เจอมีมันเลยแจ่มงาตักเข้าจูตีมันกันเนลุกมันนั่นจึงปูนายมันเฮกแขนมันให้ไล่เข้าจูเลยว่าก็เปิดเกาทางมือจังมันเตะว่าเย้าเลยเกาเลยเอามันปั่นดีก็เสมือเย้าน้องยิงมันนั่นอีแค่ห่างดีเสมันใจคือเอาน้องยิงมันนั่นปุ่นต่างตัวมันตะว่าหนังไหน3 ส่วนลาตีเขาเลยว่ากำในก็มีลองตั้งอันตักเลยเฮ็ดต่อคนพิลิติตั้งหลายเย่ๆน้ำเย้าว่าหนังในเสียเย้า3 ส่วนกว่ายับเอามานาย3 ปากเสียเลยเอาหางมาใน2 ตัวมัดจับกันเสียเย้าเอาไฟมัดจับหางเขาเลยเอาไฟจุดจับก้อนไฟเอาการไฟจื้อนั่นเสียเย้าปล่อยเขาเลียนกว่ากันเนอโดนนาเข้าโจงเขาตั้งส่วนอู้ยินสันหลุนเขานั่นคนพิเรดีตั้งหลายก็ต้องถามเลยว่าผู้ละเฮ็ดอมูไนว่าหนังไหนจึงเขาขึ้นลัดเลยว่าเป็น3 ส่วนลูกคอยก้นเวงที่มานานั่นเฮ็ดเย้าเขาเอามีมันปันตีก็เสมันว่าหนังไหนเสียเย้าคนพิเรดีตั้งหลายอ่อนกันมาเลยเอามียิ่งนั่นอีกตั้งปอมันจุดเผาไพ่เปียด3 ส่วนก็ลาตีเขาเลยว่าปอสูเฮ็ดเจนนั้นจึง
เกาตักเฮ็ดให้ปีเจอเกาลูกก่อนปอปีเจอเกาเย้าเกาจังตักอยู่นิ่มๆลีออว่านังในอยู่เสียเย้ามันพันเอาก้นตายมันพันเอาตายก้นเขานำหนาลงลางเสียเย้ากว่าอยู่กันเนอทำหมักหินเอตำออลายซ้ำก้นพิเลติตั้งหลายขี่ซึกขึ้นกว่าเลยแค่ตับเขากันเนอเมืองยูดาห์สิเลยอยู่จอดเจ็ดกว่ากะติลีฮีออคนยูดาห์ตั้งหลายก็ต้องถามเลยว่าก็เปิดเจ้าหนังหือแลสู่ขี่ซึกมาเมื่ออันว่าหนังในจึงเขาขึ้นลัดเลยว่าเขาขี่ซึกมาให้เลยตีมัดเอา3 ส่วนแลเฮ็ดตีมันเหมือนเจ้าหนังอันมันเฮ็ดตีเฮานั่นว่าหนังในอ้อมื้อนั้นคนยูดาห์3 แห่งอ่อนกันลงจูกะติแกงับมาหินมักพาเอตำนั่นเสียเย้าต้องถามที่3 ส่วนเลยว่าจองมาฮู้ลองอันก้นพิลิติตั้งหลายเป็นเจ้าเฮานั่นหือมาเฮ็ดจังหนังหือที่เฮาว่าหนังไหนแลมันขึ้นละตีเขาเลยว่าเกาเฮ็ดที่เขาเหมือนจังหนังอันเขาเฮ็ดที่เก่านั่นว่าหนังไหนอ้อเขานั่นก็ลาดเลยว่ามือเหลียวในเฮามาให้เลยที่มัดมาเสแลเอามาอาปันกันในมือก้นพิลิติเจอนั้นเย้ามืออันว่าหนังไหนเจอ3 ส่วนก็ลาตีเขาเลยว่าสู้กินว่าที่เกาดูสู้ตักเอาเกาตายอันว่านั่นเสกำว่าหนังไหนเสียเย้าเขานั่นก็อ่อนกันขึ้นลาตีมันเลยว่าเฮาพร้อมเฮาเดเอาเมื่อตายเฮาเดมัดผูกเมื่อแลเอาเมื่ออับปันกันในมือเขานั่นกล้วยว่าหนังไหนอยู่เสียเย้าเอาจึกเหมา2 เส้นมัดผูกมันแลเอามันออกเสกันในหมักหินหมักพาเจ้านั่นเสียเย้าขึ้นมามืออันมันหอดถึงกะดีลีฮีนั่นจึงก้นพิลิติตั้งหลายอ่อนกันหุ่นวิ่งยินถาวรพระหอดถึงมากันเนือมันในดังอันแห้งใหญ่หนานั่นแหละจึกอันมัดผูกเจ้านั่นดีมัดผูกกะดีมือมันเจ้านั่นเป็นมืนเป็นเจ้าหนังไม้ปั่นอันเตอร์ไพนั่นเสียเย้าขาดตกเสกะดีมือมันกว่ามันด้วยหันลูกกลางมาลีอันจางยิบอันยังยิบอยู่นั่นอันหนึ่งแหละมันยืนมือยิบกำเอาเสียเย้าเอาก้นตายเฮียง3 ส่วนละได้ว่าเอาตั้งลูกกลางมาลีแลกเกาเฮ็ดเป็นกวางเอาดังลูกกลางมาลีแลกเกาเอาก้นตายเฮียงว่าหนังไหนลื่นเสว่าหนังนั้นเย้ามันเอาลูกกลางมาลีนั่นเทียมเป็ดเสกันในมือมันแลกะตีนั่นเลยห้องหิกชื่อว่ามารัดลีฮีว่าไหนมันอยากน้ำหน้าลงหลังเลยสุดต้องที่ถาวรพระเลยว่าเจ้าเฮาเอามือข้าเจ้าเฮาปันตั้งอันเกเสชดเอาอันเยาหนาเย้าเลยมือเหลียวในข้าเจ้าอยากน้ำหนาอยู่เลยจักเลยตายเลยฮอดถึงกันในก้นอันขามตั้งอันถือหิมจึนนั่นข้าหือมืออันวางในจึงพระเป็นเจ้าพาซับกะติเนือลินลีฮีนั่นแหละน้ำออกสิกะตินั่นมามันกินน้ำเสียเย้าขึ้นถ้วยเจอเลยหอมแห้งเปื้ออันเป็นดังนั้นเลยน้ำออกคู่นั่นเลยขามตั้งอันห้องหิกจืหินหักโกระเลมีอยู่กะติลีฮีนั่นต่อถึงฮอดวันมื้อไหน3 ส่วนก็อ่อนโหกนเมียวอิสราเอลเขาในจูปานกนพิลิตินั่น
20 ปีอแกมจีอย่างตะลากันนานลง16โหเคาะ30แลตีลีละกันนั้นอ่อน1ต่อถึง22ลื่นนั่น30กว่ากะดีเวงกาซะแลทบหันเมหมอกยาเสียเยาเข้าจื้อกะดีมันให้ไหลนอนขึ้น1ออกวนเวงกาจ้าจื้อนั่นไหลยินลองอัน30อยู่กะดีนั่นแหละเขาอันกันล้อมหอบเวงนั่นเสียเยาล้อมเป้าล้อมด้วยอยู่เด็ดกะดีพักดูเวงนั่นตั้งขึ้นเลยว่าปอฮอดกลางขิงปอฮอดขิงกลางในมือนั่นเมืองเลี้ยงมืออันเมืองเลี้ยงนั่นเฮาตักเอามันตายว่าทางไหนส่วนนั่นนอนต่อถึงฮอดขิงเต็งขึ้นแลลูกขิงเต็งขึ้นนั่นเสียเย้าย่าแล้วถอนเอาไม่พักดูเวงอีกตั้งเสาพักดู2เหลี่ยมนั่นเสียเย้าถวยเอาป้าเกินพักดูกามีจื้อนั่นเสียเย้าหับต่างโหมามันกว่าเป็ดไว้กันเนอปลายลอยกะดีภายนาเวงหีบยนลื่นนั่นหึงตานเสียเย้ามันซ้ำยินหักยินแปงมียิงก้อนหนึ่งอันใดจืเตลีละอันอยู่กะดีคงหวยโจรินั่นคนพี่เล็กที่ทั้งหลายมาจูกะดีเมยิงนั่นเลลาดว่าเมื่อชอวันมันแลต้องถามด้วยมันลองอันแห้งอันใหญ่ที่มันนั่นเตอยู่กว่าปืนลองตั้งอีสังอีกตั้งลองอันเฮาตักไหลเฮ็ดถือแลปีเหนียงมันปีเหนียงไหลมันให้ไหลมัดผูกเอามันแลนิกจากเงียนซีมันเฮาตักพร้อมกันปันเงินมือเฮงปลายจับเฮงปลายปักจับวันไหนตีลีละก็ลาตี30เลยว่าเคนโดหมอกลัดลองอันแห้งอันใหญ่น่ะที่เจ้านั่นที่อยู่ก็ปือลองตั้งเหลออีกตั้งลองอันตักเลยเอากาสังเลยมัดผูกเจ้าให้นิกจากเงี้ยนเสเจ้าเลยนั่นที่เขาฆ่าเสกำเขาฆ่าต้องปั่นฆ่ามืออันวานอย่างนั้นเจิง30ก็ลาตีมันเลว่าพอเอาจึกหนังอันเจ็บ7 เซนอันลิบ7 เซนอันไปตักแห้งสีปอกนั่นมัดผูกเกาจึงแห้งเกาตักโอนกว่าแลเกาตักเป็นเหมือนจะหนังเปืนต่างก้อนนั่นว่าหนังไหนเมื่อนั่นคุณพี่เล็กที่เจอนั่นเอาเจือกหนังอันลิบ7 เซนอันไปตักแห้งสีปอกนั่นมาดีมียิงนั่นแลมันก็เอามัด30มียิงนั่นให้เขาเจออันล้อมเป้าล้อมด้วยอยู่เจอนั่นไปเตียดอยู่กันในลูกตั้งเนินนั่นแหละมันลาดเลยว่า30คนพี่เล็กที่เขามาตึกตอเจ้าว่าหนังไหน30นั่นตึดจึกเจอนั่นขาดเป็ดเหมือนจะหนังตึดไม้ปั่นอันไม้ไฟนั่นหนังนั้นแหละเขาไรคู่ลองแห้งมันตีลีลาโกลาตี30เลยว่าเจ้าเฮาเย่าหยอกเกาคาเลลาดความมูสาที่เกาคาลงไปต่อเหลียวในแคนโดลาดบันลองอันตักเลยเอากาสังมัดผูกเจ้าเฮานั่นเสกำเกาคาต้องปั่นคามืออันว่านั้นจึงมันลาดเลยว่าพอเอาจึกอันอันไปต้นซุงตื้อสีปอกนั่นมัดผูกเกานาจึงแห้งเกาตักโอนกว่าก่อแลเกาตักเป็นมือจะหนังเปิ้นต่างก็นั่นว่าหนังไหนตีลีลาก็เอาจึกเจออันเหมือตั้งหลายแลมัดผูกมันสีเย้าลาตีมันเลยว่า
สามส่วนไอ้คนพิลิตีเขามาตึกเจ้าเฮาเย้าว่าหนังไหนอ้อเขาเจออันล้อมเปิดล้อมด้วยเจอนั่นก็มีไว้อยู่ก็เนลูกตังในอ้อมันก็ตึดจึกนั่นขาดเสกะตีแขนมันแลเหมือนจะหนังไม่เข็มนั่นกวยอ้อตีลีลาก็ละตีสามส่วนเลยว่าต่อทิ้งฮอดมือเหลียวในแลเจ้าเย้าหยอกเกาคาสิเลลัดมูสาดีเกาคาเย้าลัดปันรองอันตักเลยเอากาสังมัดผูกเจ้านั่นดีคาเสกรรมมืออันว่าหนังนั้นจึงมันก็ลัดเลยว่าบ่เอาคนหูเกาคนหูเกาเจ็ดย่อมต่อใส่กันเนหกเล่เอาเหลี่ยมดอกจับกึมจึงแห้งเก่าตักโอนกว่าอ้อวันไหนอ้อมีอย่างนั้นก็เฮ็ดเจ้าหนังนั้นแลเอาเหลี่ยมดอกจับไว้กะติกี่เสแลลาดว่าสามส่วนเว้ยคนพิลิตีเขามาตึกเจ้าเย้ามืออันว่านั้นเจิงสามส่วนตื่นแลป้าเอาเต็มเสาลักกี่อีกตั้งหกเจ้านั้นแปดอ้อมีอย่างนั้นก็ลาดเลยว่าเจ้าตักเฮ็ดหือแลว่าไรเจ้าฮักเฮาโปเจ้ายังยุ่มค่าแลลาดในค่าเจ้าเย้าหยอกเกาค่าตัวทิ้งฮอดสามปอกขาเย้ายังไปหมอกลาดลองอันแห้งอันเหยาดีเจ้านั่นที่อยู่ก็ปือสังนั่นที่เกาค่าลงปีวันนั้นไหนอ้อนังนั้นแลมันทุกเต้าอยู่กูมือกูวันแลตึกยงมันต่อทิ้งฮอดโหใจมันเป็นอันเฮือนนนหยาบเผิดหนาท่านพ่อตักตายอ้อมันนังเหมือนนังมันจังเอากาอันมีกันในโหใจมันนั่นสิได้ลาดว่าคนโหเก่าในไปต้อนทาสิปอกจ้าเจียมกันในต้องเมเก่าแลเก่าเป็นโกนนาสรีอันเพไว้ปุนเท้าพระเป็นเจ้าอ้อโปทาคนหูเก่าเจิงแห้งเก่าตักโอนกว่าแลเก่าตักเป็นเหมือนจะหนังต่างก็นั่นอ้อวันไหนอ้อตีลีละหูหันรองอันมันเอากาอันมีกันในหูมันหัวใจมันนั่นลัดปันนั่นเสียเย้าซ้ำปล่อยเจ้กว่าห้องเอากวนพิเลตีเจ้านั่นเลยว่ามาเทียงปอกหนึ่งรู้ก่อนเสกรรมมันเอากาอันมีกันในหัวใจมันนั่นลาดปันขาเย้าว่าหนังในเสียเย้าขุนพิลิตีเจอนั่นก็ป้าเอาดังเงินกันในมือเขาเสเลมาตีมันออกมันเอาโหขันโหเข่ามันหมอนสามส่วนให้นอนรับเสียเย้าห้องเอาก้นก้อนหนึ่งมาทาคนโหมันเจ็ดหยอบนั่นเปียดเสียเย้าที่มัดเอามันออกแห้งมันก็หยุดยอมหายกว่าออกมันนั่นมียิ่งนั่นลาดว่าสามส่วนน้อยคนพิริตีเขามาติกเจ้าเย้าเมื่อวันนั้นจึงมันตื่นแลว่าเขาตักออกกว่าเหมือนจะหนังกูปอกนั่นแลให้เลยรอดอวันไหนอ้อก้อยกามันหู้ลองอันถาวรพระยังปอจุนเป็ดมันเย้าคนพิริตีเจอนั่นที่กำมันเอามันแลคอกหอยตามันเป็ดเสียเย้าเอามันลงกว่าจูกะตีเวงกาจะเสเลเอาจึกต้องเหลืองมัดผูกมันเลยให้มันลอยขึ้นอยู่กับในท้องอ้อหรือเสทาคนโหมันเย้า
อำหึงอำนั้นคนหูมันซ้ำขึ้นออกมาหัวข้อกัน3ส่วนนอนเพกันนั่นอ่อน23ดอกถึง31คุณพิลิกติเจอนั่นจู้กันตุมกันให้ไล่ปุกจ่อยิดหลงตีพระเขาตากกุนนั่นแหละเฮ็ดตั้งอันโจมซื้อมวลเปียวลองมันจำเขาว่าพระเฮาเอา3ส่วนอันเปลี่ยนยันสู่เฮานั่นอับปันกันในมือเฮาเย้าว่านังไหนคนตั้งหลายเจอนั่นมืออันหันมันนั่นเจิงอ่อนกันย่องย่อพระเขาเลยว่าพระเฮาเอายันสู่เฮาปันยันสู่เฮาอันยะผิวเมืองเฮาเปียดเลยเอาคนเฮาตายนั่นนำหนานั่นอับปันกันในมือเฮาเย้าว่านังไหนมืออันโหใจเขาสว่างเสื้อนั่นเจิงเขาลัดเลยว่าห้องเอา3ส่วนมาตะให้มันมาเรียนมันเปียหนีปุ่นเฮาสิกรรมว่านังในสิเย้าเขาห้องเอา3ส่วนออกเสกันในถ่องมาเลยมันเลยเรียนเลยเปียหนีกะติภายหน้าเขาเอามันไว้กันในเกวงกลางเสาเฮินตึก3ส่วนก็ลาตีก้นอ่อนอันจุงมือมันนั่นเลยว่าปันเอาขว้างอันมือเขาเลยกำทบเสาอันทอกกำเฮินเตึกในให้เขาเลยอิงเสาเจอนั่นอยู่เสกำวันไหนกะดีเฮินเตึกนั่นมีเตรียมไว้กลใจกลยิงคุณพิลิกติตั้งเสียงตั้งหลงก็มีกะดีนั่นการเนิมมุงเฮินเตึกนั่นก็กลใจกลยิงอันอยู่อันรู้ด้วย3ส่วนเล่นอยู่เปียวอยู่นั่นมีเส3แห่ง13ส่วนก็สุดต้องดีทาวราพระเลยว่าเจ้าทาวราพระติคะแค่นดอคุกจะไล่ใครจะทบข้าเจ้าข้าเฮาสิกรรมดีค่ะแค่นดอขึ้นปันแห้งเทียงอีเก่าค่ะปอกเหลียวในสิกรรมค่ะขิงมือเหลียวในให้ข้าเจ้าไล่ปันตามอเปียที่ก้นพิลิที่ตั้งหลายอันควักหมักตาข้าเจ้า2ภายออกเป็ดนั่นสิกรรมดีค่ะเจ้าพระวานังในเสียว3ส่วนยิบกำเสากลาง2เล่มอันถอกกำเฮินเตึกนั่นเสียวเอามือขอนขวามันเต้าเหลี่ยม1มือขอนซ้ายมันเต้าเหลี่ยม1อยู่เสียว3ส่วนสุดต้องเลยว่าให้ข้าเจ้าไล่ตายด้วยกันตั้งกวนพิริติเจอในเสกรรมลุยวันไหนเสเลยเอาแห้งออกเลยเต้าเฮินเตึกนั่นล่มตกใส่กันเนื้อขนตั้งหลายอีกตั้งกันเนื้อกวนตั้งเสียงตั้งลงอันมีกันเนื้อนั่นนั่นแหละเขาเจออันมันเอาตายมือนั่นเอามืออันมันตายนั่นอีแค่นำหนาสีเขาเจออันมันเอาตายมามืออันมันยังอสักลิบอยู่นั่นมือนั่นน้องใจมันตั้งหลายอีกตั้งปีน้องเจอคือมันตั้งสิ่งตั้งลงอ่อนกันลงมาและหามเอาตัวตายมันขึ้นกว่าสีเย้าสร้างจิ๋วกะตีวงกลางเวงโจระตังเวงเอซาโตละกันเนสังแข็งปอมันมาโนนั่นมันเลยอ่อนโหกันเนมิวอิสราเอล20 ปีแกมสี่อย่างตะลากันนั้นลง17หัวข้อยกชูมีขากันนั้นอ่อน1ต่อถึง13มือนั่นมีก้นเอฟเรมก้อน1มีชื่อว่ามีขามันลัดดีเมมันเลว่าเงินเหงไปปากแก็บอันหายกว่าเสกันนะอันหายกว่าเสกดีเมเฮากินว่านั่น
เปลี่ยนเกาคาเอามาแลมีไว้ที่เกาคาคาออกเกาคาเอาเมียนคาเย้าเมื่ออันว่านั้นจึงมีมันละได้ว่าให้ลูกใจเก่าไล่ขามตั้งลีติเถาราพระสิกรรมลุยว่านังไหนอ้อเมื่อนั้นมันเอาเงินเฮงไปปากจับนั่นขึ้นปันตีเมมันแลเมมันลัดเลยว่าเกาตักเอาเงินไหนให้ไล่หมดจังตีเถาราพระปุ่นลูกใจเก่าให้ไล่เอาเฮ็ดยกทุอันตองเฮ็ดแขกเฮ็ดอีกดังยกทุอันซ้อนหล่ออันเฮ็ดซ้อนหล่อเฮ็ดนั่นอ๋อลื่นนั่นก็ตักขึ้นปันตีมาออกว่าอย่างไหนอ๋อมันก็เอาเงินนั่นปันตีเมมันออกเมมันก็เอาซองปากจับอับปันตีจางคำเสียมันเฮ็ดยกทุอันต้องเฮ็ดแขกเฮ็ดตั้งยกทุอันซ้อนเฮ็ดหล่อเฮ็ดนั่นเสียไว้อยู่กะติเฮิรนมีขานั่นออก็อันว่ามีขานั่นมันมีจองพลาแลมันเฮ็ดสื่อซุบเจ้าอีกตั้งยกทุเดระพิมเสียเอาลูกใจมันก้อนหนึ่งคันไว้กันในอารายิดโปรให้ออมือเขียงนั่นกวนอิสราเอลเขาอำไปมีคุณหอคำกวนกูกวนเฮ็ดลองตั้งอันลองตั้งกาอันถูกตาตูเจ้าเก่าหังเผอหังมันออมีกวนอ่อนก้อนหนึ่งอันเปลี่ยนกวนวิงเป็ดและแหมเนื้อเอิงยูตาอันเปลี่ยนกวนมิวเลวีอันอยู่กันเนื้อมิวชื่อคือยูตานั่นมันย้อนมันสอนปึงอยู่กันเนื้อเวงนั่นออกมันลุกเสกดีเวงเป็ดและแหมเอิงยูตานั่นออกกว่าหนังฮือตีไลสอนปึงอยู่ต่างตีต่างแหลนตีอันมันตีทบหันนั่นแหละมันหอดถึงกะติเฮิรนมีขา100เอฟเรมเนื้อมืออันมันยังตึกกว่าตาไปตั้งอยู่นั่นอ๋อมีขานั่นก็ถามดีมันเลยว่าเมื่อลูกเสกเลยกะตีไหลมาเมื่ออันว่าหนึ่งนั้นเจิงมันก็ขึ้นละเลยว่าก็เป็นกวนมิวเลวีกวนวิงเป็ดและแฮมอยู่เนื้อเอิงยูตาออเกาเละสอกหาตีอันเกาจักเลยส่วนปึงนั่นออมืออันวันนั้นเจิงมีขาลาตีมันเลว่าอยู่เลยกันตั้งเกาเสกรรมเฮ็ดปอเกาค่ะเฮ็ดยิดโปรเฮกเกาค่ะเสกรรมเกาค่ะตักปันเงินเยปี10จับอีกตั้งโคนุงโคไหมตั้งกินตั้งคบคาออวานังในเล่กวนลีวีกวนมิวลีวีนั่นก็อยู่ที่นั่นอ๋อกวนมิวลีวีนั่นก็ตั้งใจอยู่เลยกันดังมันนั่นแหละมัดกวนหลวนนั่นเป็นเหมือนจะหนังลูกใจมันก้อนหนึ่งในลูกใจมันตั้งหลายนั่นอ๋อมีขานั่นก็เอากวนมิวเลวีนั่นคันไว้ในอารายิดโปรเฮกเสียคนอ่อนนั่นเฮ็ดยิบโปรเฮกมันเลยอยู่กาตีเฮิรนมีขานั่นอ๋อมีขานั่นก็ละเลยว่ามือเหลียวในเกาผู้ลองอันถาราพระตะเฮ็ดกีดูดีเกาก็เปืออันคนมิวลีวีเป็นยิบโปรเฮกเก่านั่นเย้าวันไหนอ๋อแกมจีอย่างตะลากันนั้นลง18หัวข้อกวนมิวตันเขาอยู่เศร้าตีเวงเลสะกันนั้นอ่อน1ถึง31มือขิงนั่นกวนมิวอิสราเอลเขาอำไปมีคนหอคำ
มือขิงนั่นกวนเมียวตันตั้งหลายหาเลนที่อันเขาตักไลอยู่นั่นออลองมันจำต่อถึงฮอดขิงมือวันนั่นแลเขายังอำไปไลมีอำไปไลคำเอาอมวยกะเนวเมียวอิสริลาตั้งหลายนั่นเปื้อในแลกวนเมียวตันเจอนั่นปล่อยเจอกวนซึกอันแห้งอย่างหนักกะเนวเขาหาก็ออกเสียกะดีเวงโจระอีกดังเวงเอซาโตละกว่าฮะไลฮิตกวนไฟกวนไฟเนดีเมืองนั่นออเขาสังลาตีเขาแลว่ากว่าเลยล้อมด้วยเมืองนั่นตะว่าหนังไหนออเขานั่นฮอดถึงกันเน500เอเฟรมกะดีกวนมีขานั่นเสียเย้าซ่อนปึงอยู่กะดีนั่นออเมื่ออันเขายังมีอยู่เลยดีหิมเฮินมีขานั่นจึงเขาต้องเสียงความกวนอ่อนเมียวเลวินั่นแหละเขาเวกเขาจูกะดีมันนั่นเสียยอดต้องถามเลยว่าผู้เลยเอาเมื่อมาส่งฮอดกะดีในเมื่อเหตุการณ์งานสั่งอยู่กะดีในเมื่อมีลองกาสั่งกะดีในมืออันว่าหนังนั้นจึงมันขึ้นลาดนี้ลองตั้งอันมีขาเฮ็ดดีมันนั่นแหละว่ามีขาจางเกาให้เกาเลยเฮ็ดยิโปรหิกมันออว่าหนังไหนออเขานั่นก็ลาดีมันเลยว่าเขียนตัวต้องถามพระเป็นเจ้าให้เฮาขาเลยผู้ลองอันเสียนตั้งอันเฮาขาตักกว่านั่นตักเปลี่ยนหือเปลี่ยนหือนั่นเสกรรมเฮาขาต้องป่านคาออว่าหนังไหนแหล่ยิดโปรหิกนั่นก็ขึ้นลาดเลยว่ากว่านิ่มๆตะทาวราพระอยู่เลยเขาทาวราพระรูด้วยเส้นตั้งอันสูงกว่านั่นอยู่อว่าหนังไหนอมือนั่นกวนหาก้อนนั่นออกกว่าแลฮอดถึงกะดีเวงหลีซะเสียเย้าหันลองอันก้นเวงจื้อนั่นอยู่โล่งลีลอดลีทางเทิมแลอยู่นิ่มลีเหมือนเจ้าหนังก้นเวงที่ตุ่นเจ้านั่นอยู่ก็เปิดในมือเขาโลกาสังแลเขาไล่ลีไล่เป็นอยู่เขาไล่อยู่เขาอยู่ใกล้กันเขาอยู่ไกลกันต่างคนเวงจี้ตุนแลเขามีดต่างอันเขาออกกันต่างปืนต่างก็เมื่ออันเขาขึ้นฮอดถึงเวงโจระต่างเวงเอซาโตละดีอันเจ้าคือพี่น้องเขามีนั่นจึงพี่น้องเจ้าคือเขาเจอนั่นอันการต้องถามได้ว่าสุมีลองอันตักขึ้นลัดเจ้าหนังคือมืออันว่าหนังนั้นจึงเขานั่นอ่อนกันขึ้นลัดได้ว่าเฮาอ่อนกันกว่าตึกโตเขาตาเฮาหันเมืองนั่นเป็นเมืองอันดีอันงามสุย่างอยู่นิ่มดีอยู่คืออย่าไปเฮ็ดกุยเฮ็ดเทิงลองอันตักไลกว่าแลเขาซิมเอาจำจ้าเมืองนั่นมืออันสู่กว่านั่นสู่ตักทบหันก้นเมียวอันพังเทิมกาสังอีกตั้งเมืองอันกวางลีลาลีนั่นพระเป็นเจ้าอัปปันกันในมือสู่เย้าดีอันหลูแทงเสจื้อเสเปิงการเนลินเมืองนั่นมีสังเย้าว่าหนังไหนมือนั่นกวนเมียวตัน6 ปากก็ป้าเอาตั้งหลักหนักตึกซึกเสเลขี่ซึกออกกว่าเสกันกะดีเวงโจระดังเวงเอซาโตละแลกว่าเขาขี่ซึกกว่าแลชาตับเขากะดีเวงกิระยัดยาเรมนักยุตะเปื้อในแลเขาห้องฮิกจือที่นั่นว่าตับเมียวตันอันวันไหนต่อถึงฮอดวันมื้อในมีกะดีไผ
หลังเวงกีระเอียดยาเรมเขานั้นซ้ำลูกสีกะดีนั่นกว่ากันเนื้อ500เอเฟรมฮอดถึงกะดีเฮินมีขามือนั่นกวนหาก็นั่นกว่าให้ไล่ล้อมด้วยลินเวงหลีสะนั่นลาตีพี่น้องเจอคือเขานั่นแหละว่าจองสู้หู้ลองอันว่ากันนาเฮินในเฮินหนึ่งมีสื่อซุบเจ้ายกทุเดระเพมยกทุเดระเพมยกทุอันตองเฮ็ดแขกเฮ็ดยกทุอันซ้อนเฮ็ดหล่อเฮ็ดนั่นอันว่านั่นคืออันกันหู้ลองอันสุตักเฮ็ดสุตักไรเฮ็ดเจ้านั่นนั่นคืออันนั่นตะมืออันว่านั่นว่าหนังไหนเขาเจอนั่นก็อันกันงิกกว่าจูกะดีนั่นเสียวฮอดถึงกะดีเฮินที่อยู่ก้นอ่อนมิวลีวีอันว่าเฮินมีขานั่นแหลตักลัดกันตั้งมันนั่นก้นมิวตัน6 ปักอันป้าหลักหนักตึกซึกจะนั่นอ่อนกันจุกอยู่กะดีหูพักดูก้นหาก็อันกว่าให้ไล่ล้อมด้วยเมืองจื้ออ่อนตั้งนั่นเข้ากว่ากันนะเฮินเสียาวซิมเอายกทุอันตองเฮ็ดแขกเฮ็ดเสือซุบเจ้ายกทุเดราเพมยกทุอันซ้อนเฮ็ดซ้อนหล่อจื้อนั่นยิดบรอเฮกนั่นจุกอยู่กะพักดูกะหูพักดูอีกเลยกันดังก้น6 ปักอันป้าหลักหนักตึกซึกจื้อนั่นเมื่ออันก้นจื้อนั่นเข้ากว่าเนื้อเฮินมีขาและซิมเอายกทุอันตองเฮ็ดแขกเฮ็ดเสือซุบเจ้ายกทุเตราเพมยกทุอันซ้อนเฮ็ดซ้อนหล่อจื้อนั่นยิดเพราะเฮ็ดนั่นถามว่าสู่เฮ็ดกาสังในมืออันว่านั้นเจิงเขานั่นอ่อนกันขึ้นนัดเลยว่าอยู่เด็ดๆเสกำเอามือเจ้าต้มซบเจ้าเสแลกว่าเลยกันตั้งเฮาคาเสกำเฮ็ดปอเฮาคาเฮ็ดยิดโปรเฮเฮาคาเสกำลองตั้งอันเฮ็ดยิดโปรเฮกวนมิวจื้อคืออิสราเอลนั่นอีแคนลีเสเฮ็ดยิดโปรเฮดีเฮินเหลียวเลยใจฮือว่าหนังไหนยิดโปรเฮนั่นมีเจออันจมซื้อมูลเปียวนาแลเอาซื้อซุปยกทุเดราเพมยกทุอันตองเฮ็ดแขกเฮ็ดจื้อนั่นเสียป้าจอมกว่ากันในมุกกนจื้อนั่นเขาเอาลูกอ่อนแล้วแต่เรกสันแล้วโคหับแล้วจื้อนั่นไว้อันตั้งเขาแลไหวขึ้นกว่าเมื่ออันไกลกันตั้งเฮินมีขาเย้านั่นก้นอันอยู่เฮินจำกันตั้งเฮินมีขาจื้อนั่นอ่อนกันจู้กันดุมกันเสแลลืบจอมลำจอมโดดต่อปอคือกวนมีตันกวนมิวตันจื้อนั่นเมื่ออันเขาห้องเสียนดีกวนมิวตันจื้อนั่นจึงกวนมิวตันจื้อนั่นไหวหน้าเขาขึ้นต่อมีขาเลยว่าเมื่อมีลองตั้งกาสังแลป้าเอามุกกวนจื้อในจอมมาเมื่ออันวันนั้นเจอมันก็ขึ้นลาเลยว่าสู่เอาพระอันเก่าเฮ็ดจื้อนั่นอีกตั้งยิดบรอเฮกเก่ากว่าเย้าลงไปอีสังยังกึดแก่นปุ่นเก่าลูกก่อนเฮ็ดหือแลสู่ยังถามว่ามีลองกาสังว่าหนังในลงไปว่าหนังในกวนมิวตันจื้อนั่นก็ละตีมันเลยว่าอย่าไปให้กวนเฮาไหลยินความมือในสิกรรมป้อมนั้นกวนอันเจ้าลำใส่กำจื้อนั่นตักอ่อนกันเฮ็ดตีมือแลอาศักมืออีกตั้งอาศักกวนเฮินกวนเยมือตั้งหลายตักลู่ซุ่มว่าหนังในกวนมิวตันจื้อนั่นสืบไปตั้งกว่ามีขา
นั่นคู่หันลองอันเขาเฮียงหนาเฮียงใหญ่หนาสีมันนั่นแหละไหวขึ้นมือกว่าจูกะดีเฮินมันสีออเขาเอาเครื่องเปิงอันมีขาเฮ็ดไว้จะนั่นอีกตั้งยิดปรเฮกอันอยู่กะดีมันนั่นเสียฮอดกว่าฮอดถึงกะดีเวงหลีสะดีอันก้นตั้งหลายอำทางอำเทิมนั่นแหละอยู่นิมลีนั่นเสียติ๊กโตย่าเขาเปียดลุยคมหลับคมเลี้ยวแลเอาไผจุดเปียดออก็เปือเขาไกกันดังเวงจี้ตุนมีตั้งอันเขาออกเปิ้นสิโก้นั่นแหละเขามีก็อันเกใส่เขาเวงนั่นมีอยู่กะดีในปังหวยอันมีกะดีหิมเวงเป็กระหอฟ้านั่นออกะดีนั่นเขาเดเฮ็ดเวงอันเหม่ออเวงนั่นจึงเขาจอมลอยเสียงจือเสียงตันอันเป็นปอมิวเขาอันเป็นลูกใจอิสราเอลนั่นสิแลห้องหิกจือเวงนั่นว่าเวงตันว่านังในอ้อจือเก่าจ้ำเวงหลีซ่าอ้อกนมิวตันจือนั่นเอายุกทู่อันมีขาต้องเฮ็ดแค่เฮ็ดนั่นเตไว้จังไว้ปุ่นเขาแลย้อนนสันลูกใจกีราสุนลูกใจโมสีอีกเลยกันดังลูกใจมันตั้งหลายเขาเฮ็ดยิดโปรเฮกดีก้นมิวตันโตถึงฮอดวันมืออันไลค่ายอ่องค่ายดีกว่านั่นนั้นแรกเขาเอายุกทู่อันมีขาซ้อนเฮ็ดหล่อเฮ็ดนั่นเตไว้ตั้งไว้ในขิงกาละจุบานอันเฮินพระเป็นเจ้ามีอยู่กะดีเวงสี่หล่อนั่นแก้มจีอย่างตลากันนันลง19หัวข้อเลวีดังเมน้อยมันกันนันอ่อน1ต่อถึง30เมื่อขิงนั่นกุนมิวอิสราเอลเขาไปไล่มีคนหัวคำมีคนเมียวเลวีอันซ่อนปึงอยู่กะดีเวงกะดีหิมเจงลินสุด100เอเฟรมนั่นซิมเอามียิ่งอันเปลี่ยนก้นเวงเป็ดละแหมในยูตานั่นก็หนึ่งเฮ็ดมีน้อยมันมีน้อยมันนั่นพอกเสร็จจ่าเลยผาดยันกันดังมันกว่ากะดีขึ้นปอตูเจ้าเก่ากะดีเวงเป็ดละแหมในยูตานั่นแลอยู่กะดีนั่นสีเลือนโผมันนั่นป้าเอาก้นอ่อนก้อนหนึ่งอีกตั้งมาลี2ตัวเสแลกว่าให้เลยชอวอนมีมันแลเอามันขึ้นมามีมันเอามันเข้ากันเฮือนจูปอตูเจ้าเก่าปอมันนั่นทบหันลูกข่อยมันเสียมีแต่อันจมซื้อหนาแลฮับเอามันแลให้มันอยู่กาดีนั่น3วันเต็มดังนั้นแลเขากินครบอยู่นอนอยู่กาดีนั่นวันจะตุกท่ามืออันเขาลูกขิงกลางในเจ้าแลมีแฮนหาไลออกกว่านั่นจึงปอเมยิ่งนั่นลาดีลูกขวยมันแลว่ากินข้าวมุนอีกหนึ่งเสแลให้อิ่มลีเสเย้าจังกว่าเสกำว่านังในแล2ขานั่งจ้อมกันแลกินครบจ้อมกันปอเมยิ่งนั่นก็ขึ้นลาดีลูกขวยมันแลว่าขึ้นในอยู่กะดีในแลมวนเจอเปียวเจอเสกำว่านังในเมื่ออันตักกว่านั่นจึงปูนายมันตึกยงจูเอามันแหล่มันก็ซ้ำคืนนอนกะดีนั่นคืนหนึ่งวันเปลี่ยนจมะนั่นเมื่อมันลุกเข่งกลางในเจ้าอะไรกว่านั่นจึงปอเมยิงนั่นซ้ำดัดเทียงเลยว่าหอมแห้งแลอยู่ต่อถึงฮอดกลางวันใจสีกำว่าหนึ่งในแล2ขาก็กินครบจ
จอมกันมืออันก้อนนั่นอีกดังมีน้อยมันดังกวนอ่อนมันซ้ำขึ้นอ่อนกันลูกไฮไลท์กว่านั่นจึงปอมียิ่งอันเป็นปู่นายมันนั่นลัดแลว่าด้วยหลูกลางวันตกลับเดสิ่งเย้าขึ้นในก็ให้ป่นขึ้นดีในเสกรรมขิงกลางวันจำตกเสียงเย้านอนก็ดีในสีแลมวนเปียวมวนเจอเปียวใจอยู่เสกรรมมือพกมาจังลูกขิงกลางในเจ้าเลยขึ้นมือกว่ากะดีอยู่โดเจ้าก็เสกรรมวันในสีแลกุยกามมันอ่ำอยู่เทียงเย้าเลยมันเอามาลีต่างกอบ2ตัวดังมีหน่อยมันนั่นแหละลูกออกกว่าเสียฮอดถึงกะดีหิมเวงยีปุดอันว่าเวงเยรูซาเล็มนั่นเมื่ออันเขาฮอดถึงกะดีหิมเวงยีปุดนั่นจึงก็เพื่ออันกลางวันคำเย้าแหลกก้นอ่อนมันนั่นลาตีเจ้ามันเลยว่ามาเสกรรมเวเข้าจูกันเอาเวงก้นยีปุสิในเสเลนอนกะดีนั่นตาเฮามืออันวานนั้นจึงเจ้ามันลาดเลยว่าเฮาตักอำเวเข้าจูกะดีเวงก้นต่างจื้อต่างคืออันอำจะมิวอิสราเอลนั่นตักกว่ากะดีเวงกี่ป่าลูกก่อนว่าหนังไหนมันนั่นซ้ำขึ้นลาตีก้นอ่อนมันเลยว่าเวเขาจูกะดีเวงจื้อในสีเลยเวงสีเวงเลยให้ป่นขึ้นกว่าดีเวงกี่ป่าอำนั้นกะดีเวงรามะนั่นตาเฮาว่าหนังไหนสีเลยซ้ำป่นเสียกะดีนั่นเสียเย้าเมื่ออันเขาฮอดถึงกะดีหิมเวงกี่ป่าเนื้อเป็นยาเมนนั่นจึงกลางวันตกเสียเขาเวจูกะดีนั่นให้ไล่เข้าแลให้ไล่ป่นขึ้นกว่ากันเนเวงกี่ป่านั่นมันเข้ากว่ากันเนเวงนั่นเสียเย้านั่งอยู่กะดีกลางเวงก็เบื่ออันมีก็อันฮับเอาเข้ากว่ากันเนเฮือนเขาให้ไล่ส่วนปึงนั่นมือนั่นมีกวนเท่าก้อนหนึ่งลูกสีกะดีอันเฮ็ดให้เฮ็ดนาแหล่ปอกขึ้นมามือขิงกลางวันคำนั่นก็นั่นเป็นกวน500เอเฟรมแลอยู่กะดีเวงกี่ป่านั่นกวนเวงต่างหลายจ้ำเป็นกวนมิวเป็นยาเมนมันด้วยหันแขกอันมีอยู่กะดีกลางเวงนั่นเสียกวนเท่านั้นต้องถามเลยว่ามาจะกว่ากะดีเหรอมาลูกกะดีเหรอมามืออันว่านั้นจึงมันก็ขึ้นลาเลยว่าเฮาคาลูกสีกะดีเวงเป็ดละแหมยูตามาเลให้ไรกว่ามาดีหิมจริงแลนสุด500เอเฟรมนั่นคาเกาคาในเป็นก้นกะดีนั่นคาเกาคากว่ากะดีเวงเป็ดละแหมยูตาสีเย้าต่อเหลียวในเกาคากว่าจูกะดีเฮินถาวราพระผู้เลยก็ยังยังไปเอาเกาคาสว่างใส่เข้ากันเนื้อขึ้นมันเจ้าคายื้อแห้งตั้งจื้อต่างเปิงปุ่นอันตักลิงตอกจักลิงตักอ่อยมาลีก็เฮาคามีอยู่คาเขามุนดังน้ำสปิดปุ่นเกาคาปุ่นเมยิงเกาคาตั้งก้นอ่อนเกาคาจื้อนั่นก็มีอยู่คาอำโลแทงสีจื้อสีเปิงคาว่าหนังไหนก้นเท่านั้นก็ลาดเลยว่ามาเลยเฮ็ดแขกที่เฮือนเก่าสีกำกาอันไม่รู้นั่นเก่าตักปันอย่าไปให้ป่นขึ้นก็ดีกลางตั้งในว่าหนังไหนเสียเย้าเอามันเข้ากว่ากันในเฮือนมันสีเลเล่งอ่อยปันมาลีมันจื้อนั่นเขาก็สุกดินเขาเสียเย้ากินครบในมืออันเขายังตึกมีตั้งอันมวนเปียวเจอหนังนั้นอยู่นั่นจึง
กลเวงนั่นกลอาถรรมะนั่นกำพองในเวงนั่นอ่อนกันล้อมหอบเพิ่นเขาสีเลยป้อทุบพักตูออกดีกลเท่าเจ้าเฮิรนนั่นก็เขาห้องเลยว่าเอากลใจอันเข้าอยู่ก็ดีเฮิรนเมื่อนั่นออกมาให้เฮาไล่เฮ็ดเก่งศึกซ้ำกันเฮ็ดเก่งศึกซ้ำกันตั้งมันเสกรรมว่าหนังไหนออกเจ้าเฮิรนนั่นก็ออกจู้กะดีเขาแลต้องปั่นว่าพี่น้องเขาอย่าไปเฮ็ดอมูอันฮกอันให้ซึ่งหนังในเสกรรมก็ปืออันก็ในเป็นก็อันซ่อนปึงดีเฮิรนเก่าคาแลอย่าไปเฮ็ดตั้งอันยุกอันมึกเสกรรมด้วยหลูกะดีในมีลูกยิงเก่าคาอันเป็นชาวกัญญาอีกตั้งมีน้อยมันอยู่คาออกเขาคาตักเอาเขาออกปันสุคาออกเฮ็ดจอมกันอันสูมีอโลใครเฮ็ดนั่นกะดีเขาเสกรรมก้อยกาอย่าไปเฮ็ดอมุอันยุดอันมึกซึ่งหนังไหนนั่นที่ก็ในเสกรรมว่าหนังไหนเสก็เขาทอมเอาความมันเปิดในแรกก็นั่นเอามีน้อยมันออกปันที่เขาแลเขาจะนั่นก็เฮ็ดอาธรรมติกกันมันตั้งขึ้นต่อถึงฮอดเข่งกลางเนอโหเมืองเสือจังปล่อยมันเสียออกเมื่ออันโหเมืองเสือนั่นมีนั่นมาแลร่วมอยู่กะดีภายหน้าพักดูเฮิรนดีอันเจ้ามันมีนั่นสิแลอยู่ต่อถึงฮอดเมืองเลียงนั่นเมืองเลียงยาวนั่นออกเข่งกลางเนอนั่นเจ้ามันลูกแลผุยพักดูเฮิรนเสียเย้าออกให้ไล่กว่าตั้งไปตั้งนั่นมันเลยหันมีน้อยมันลงมาอยู่กะดีภายหน้าพักดูเฮิรนมือมันต่างกันเนของพักดูนั่นอยู่นั่นมันลาดว่าลูกแลกว่าตาเฮาวันไหนสิก็มีมันนั่นยังขึ้นลาดแลอยู่อ้อมือนั่นคนซ้ายนั่นเอามันต่างกันเนื้อมาลีเสแลลูกกว่ากะตีลูกกว่าจูกะตีอันมันอยู่นั่นออกมืออันมันหอดถึงกันเนื้อเฮิรนมันนั่นจริงมันเอาหลับเตียบโหมีหน่อยมันจอมเลยปองหลุบมันตั้งหลายเฮ็ด12ปอดเสเลยเอาปันกว่ากันเนอเมืองอิสรากูตีกูเลียนออนังนั้นเลยเขาเจออันหูหันกามีนั่นอันกันลาดเลยว่าเจ้าเจมวันอันคนมิวอิสราตั้งหลายออกสิกันเนอเมืองอีกกิบตูมาโดดทิ้งฮอดวันเมื่อไหนผู้ไล่เฮ็ดเจ้าหนังไหนผู้ไล่เฮ็ดเจ้าหนังไหนสิก็สิก้นผู้ไล่ไปต้อนหันสิเผาสิปอกอันกันเคยจะวนจะแลอุบกันจีอย่างตะว่าหนังไหนอ๋อแก้มจีอย่างตาแก้มจีอย่างตะลากันนานลงสาวโหขอมิวอิสราเอลติกโตกันตั้งมิวเบนยามินกันนานอ่อน1ต่อถึง46มือนั่นกุนมิวอิสราเอลตั้งสิ่งตั้งหลงจอมจ้าเจมกะดีเวงตันต่อถึงฮอดเวงปีระเสภะปาดังคนเมืองกีรัดเจอนั่นจู้กันตุมกันเหมือนจะหนังคนก็เร็วกวยนั่นกะดีทาวราพรากันในเวงมีจะป่านั่นอ๋อคนอย่าคนลงกันนะคนมิวอิสราเอลกูมิวจะนั่นจู้กันตุมกันกะดีคนพระเป็นเจ้าตั้งหลายนั่นอ๋อคนซึกไปดินอันยิบกำลักหนักหลับเลี้ยวนั่นมี4แสนอ๋อคนมิวเป็นยามินตั้งหลาย
และยินลองอันก้นเมียวอิสราเอลเขาขึ้นจูกะดีเวงมีจะป่านั่นออกก้นเมียวอิสราเอลตั้งหลายอ่อนกันต้องถามเลยว่าอามุอัธรรมะนั่นเป็นมาจังหือว่าหนังไหนแลก้นเมียวเลวีอันเป็นโผเมยิงอันใดคำแต่นั่นขึ้นลัดได้ว่าเกาคาอีกตั้งมีน้อยเกาคามากะดีเวงกี่ปากเลียนลินเป็นยาเมนนั่นให้ไรป่นขึ้นให้ไรป่นขึ้นกะดีนั่นคาออถิงกลางขึ้นก้นกี่ปากเจ้านั่นอ่อนกันลูกอยู่ภายหนึ่งตั้งเกาคาเลยล้อมหอบเฮินตีอันเกาคาซ้อนปึงอยู่นั่นอยู่เซเลอังตักเอาเกาคาตายคาออเขาเต็กกันมีน้อยเกาคาต่อทิ้งฮอดทำโปตายคาออเกาคาก็เอาตัวตายมีน้อยเกาคานั่นแทบเฮ็ดปอดเฮ็ดดอนเสียเย้าเอาปันกว่ากันในเมืองอันโกนมิวอิสราเอลอันไลขำอมวยนั่นกูตีกูเลียนคาออลองมันจำเขานั่นเฮ็ดอมูอันโกอันเกิกอมูอันยุดอันมึกกันในกนมิวอิสราเอลขายาวด้วยรู้สู่เจ้าอันเป็นมิวอิสราเอลกามีจังสิงจังลงเขาเวอุบกันสิเลเต็บตัดกะดีในสีกำคาวันไหนออกวยกามีจังหือมีเจอนั่นอ่อนกันกวยกามีเจอนั่นอ่อนกันลูกเหมือนจะหนังก้นก็เหลวกวยนั่นเลยลาดว่าเฮาอ่ำกว่าเฮิรนเฮาอ่ำกว่าเฮิรนเฮาสีก็สีก้นเฮาอ่ำขึ้นมือจูกะดีเฮิรนเฮาสีก็สีก้นเฮาตักเฮ็ดเจอหนังหือกะดีเวงกี่ป่านั่นว่าในจ้ำเฮาตักตกจากก๊อกสิแลขี้ซึกกว่าออเฮาตักเลิกเก็บเอาก้น10ก็กะนาก้น1ปาก1ปากกะนาก้น1เหง1เหงกะนาก้น10,000ออกสิกะนาเมียวอิสราเอลกูเมียวสิยาวให้ไล่ส่งตั้งกินปนก้นซึกเขาออกเมื่ออันเขาฮอดถึงกะดีเวงกี่ป่าปินจาเมนนั่นเขาตักปันตามเปียดีก้นเวงนั่นแม่นจอมหนังอมูอันหยุดอันเมึกอันเขานั่นเฮ็ดดีก้นเมียวอิสราเอลนั่นออว่าหนังไหนออก้นเมียวอิสราเอลตั้งเสียงดังหลงจื้อนั่นจื้อกันตุมกันภายหนึ่งตั้งเวงนั่นเสแลเฮ็ดมุกเฮ็ดเจอเหมือนจะหนังก้นก็เหลวกวยนั่นออกก้นอิสราเอลกูเมียวนั่นปล่อยใจก้นกว่ากันนายลินเป็นยาเมนกูตีกูเลนเลยลาดว่าอามุอัธรรมะอันใดเฮ็ดมาเย้ากันนายสูนัยจำเปลี่ยนจึงหนังหือโดยเร็วในอ่อนกันเอาก้นอัธรรมะอันมีกันในเมืองกี่ป่าจึงนั้นอปันที่เฮาให้เฮาเลยเอาเขาตายเลยเปเพียวอเปียตุสรึกเขาเปียดสิกันนามิวอิสราเอลสิกรรมว่าหนังไหนออกคุยกับคนมิวเป็นยาเมนเจ้านั้นอำทอมเอาความปีน้องเขาคนมิวอิสราเอลตั้งหลายนั่นคนมิวเป็นยาเมนเจ้านั้นอ่อนกันออกสิกันในกูวันกูเวงมาเลยสู้กันตุมกันกะทีเวงกี่ป่าให้ไรกว่าตึกกันตั้งคนมิวอิสราเอลตั้งหลายออกมือนั่นนอกเสกคนใจลีกะดีเวงกี่ป่าอันนับอ่านป้องกันมี7ปากออคนมิวเป็นยาเมนอันลูกเสกกูวันกูเวงมาฉะนั้นนับอ่านป้องกันมีคนยิบกำลักหนัก20,000ปลาย6เหงออก็เนคนกามีฉะนั้นปาคนใจหลีอันจังเอามือขอนไส้ไงเอาหมับกลางกงปึ๊ดใส่ให้ป้อเมียนไหลเส้นโคนโฮเส้นหนึ่งไหลอำเปิงอำร้อยไหลนั่นมี7ปากออนอกเสกคนมิวเป็นยาเมนเจ้านั่นคนมิวอิสราเอลอันยิบกำหลักหนักหลับเลี้ยวนั่นนั่นจำนับอ่าน
ป้องกันมี400,000ออกเขานั้นมีคนซึกตั้งเสียงตั้งหลงหมดออกคนมิวอิสราเอลตั้งหลายอ่อนกันลุกเสและขึ้นจูกะตีเวงเปสละเสแลเราถามที่พระเป็นเจ้าเลยว่ากันในข้าเจ้าเฮาเขาจะในผู้ไหลตักไหลอ่อนโหขี้ซึกกว่าให้เลยตึกกันตั้งคนมิวเป็นยาเมนเจอนั่นขามืออันว่าหนังไหนจึงทาวรพระมีอมิ่งเลยว่ายิวตาตักไหลอ่อนโหกว่าว่าหนังไหนคิงกลางเนเจ้าคนมิวอิสราเอลตั้งไหลอ่อนกันลุกสีแลกว่าชาตับเขากะดีหิมเวงกีป่าคนมิวอิสราเอลเจอนั่นขี่ซึกกว่าตึกกันตั้งคนมิวเป็นยาเมนเจอนั่นคนมิวอิสราเอลเจอนั่นยันตับข้างตับเขาให้เลยตึกกันตั้งเขานั่นกะดีเวงกีป่านั่นคนมิวเป็นยาเมนเจอนั่นออกสีกันในเวงกีป่ามาเสียในวันนั้นเขาเอาคนมิวอิสราเอลล่มตายกันเนลิน20,000ไป2 แห่งในวันนั้นสิกว่าคนมิวอิสราเอลตั้งหลายเฮ็ดเจออันฮัดหันสิแลซ้ำขึ้นยานตับเขาข้างตับเขาก็ดีอันเขายานตับข้างตับวันปฐมนั่นคนมิวอิสราเอลตั้งหลายขึ้นจูแลห้องไห้ก็ดีภายหน้าทาวรพระต่อถึงฮอดเข่งกลางคำสิแลเราถามตีทาวรพระเลยว่าข้าเจ้าเฮาเขาจักซ้ำไรขึ้นขี่ซึกกว่าตึกกันตั้งน้องข้าเจ้าเฮาเขาเป็นยาเมนนั่นเทียงดูก่อนข้าคือมืออันว่าหนังในเจิงทาวรพระมีอมิ่งเลยว่าขี่ซึกกว่าตะวันหนังในในวันตุติยานั้นคนมิวอิสราเอลตั้งหลายอ่อนกันสุดจับสุดจูกะดีหิมคนมิวเป็นยาเมนเจ้านั้นคนมิวเป็นยาเมนเจ้านั้นออกเสกันเวงกีป่านั้นมาเสียเอาคนมิวอิสราเอลล่มตายกันลินเหมือนปลายเปียดเหงเขาเป็นก็อันยิบกำลักหนักหลับแล้วตั้งสิ่งตั้งหมดมือนั่นคนมิวอิสราเอลตั้งสิ่งตั้งลงอีกตั้งกุนตั้งหลายอ่อนกันขึ้นจูแลฮอดถึงกะดีเวงเปสละเสียห้องให้อยู่คุบมุบอยู่กะดีภายหน้าทาวรพระอยู่กำตั้งกินตั้งวันต่อถึงฮอดคิงโหคำอยู่สิแลเอายิดอันจุดไฟอีกตั้งยิดมิกสายะตั้งหลายนั่นปุกจ่อก็เพื่ออันตึกตาวิญญาณเจ้ามีอยู่กันที่นั่นในขิงมือวันนั้นแหละสิพี่นหัดลูกใจเอลาซาอันเป็นลูกใจอารอนนั่นไปอมุกะดีภายหน้าตึกตาเจ้านั่นอยู่ในขิงมือวันนั้นแหละคนมิวอิสราเอลตั้งไรอ่อนกันเราถามที่ชาวพระเลยว่าข้าเจ้าเฮาซ้ำตักไรขึ้นกว่าและตึกกันตั้งน้องใจข้าเจ้าเฮาเขาคนมิวเป็นยาเมนจื้อนั่นเทียงข้าคือยังอ่ำกว่าและตักไรอยู่ที่ในข้าคือมืออันว่าหนังไหนเจิงทาวรพระมีอมิ่งเลยว่ากว่าตะวันมือพุกเกาตักเอามันอับปันกันเนมือว่าหนังไหนคนมิวอิสราเอลตั้งไรเอาเขาเจออันหลอมเปิ้นั่นไว้กะดีเล็บหอบเวงกี่ป่านั่นเสียในวันตาเดียนั่นคนมิวอิสราเอลตั้งหลายขี่ซึกกว่าจูกะดีคนมิวเป็นยาเมนชื่อนั่นยันตับข้างตับเขากะดีหิมเวงกี่ป่านั่นเหมือนเจ้าหนังกำอ่อนตั้งนั่นคนมิวเป็นยาเมนเจ้านั่นออกมาให้เลยตึกกวนตั้งหลายแหล่เขาไกยันกันตั้งเวงเขาเขาตึกต่อแหล่กุนตายหมื่นเจ้าหนังกำอ่อนตั้งนั่นกันเอาสินตั้ง
อันขึ้นจูดีเวงผีสละปีสละตั้งเส้นตั้งอันขึ้นจูกว่าดีเวงกี่ปากกันเนอเถิดนั่นออกก้นได้เส30จำออกพิกซัมกุนมิวเป็นยาเมนเจ้านั่นรัดกันเลยว่าเขานั่นตกซุ่มกะดีภายหน้าเฮาเหมือนจะหนังกำอ่อนตั้งนั่นเย้าวันนั้นในสิกว่ากุนมิวอิสิลาเจ้านั่นสำลัดเลยว่าเฮาอันกันผลขึ้นเลยหยอกเอาเขาให้เขาเลยไก่กันดังเวงเขาออกจู้กะดีเส้นตั้งอันหลายกว่าตั้งหลายกว่าต้าเฮาวันนั้นในออกกุนมิวอิสิลาตั้งสิ่งตั้งลงรูปสีกะดีอันเขาอยู่นั่นสิเลยยันตับข้างตับเขากว่าดีเวงปาลตามาออกคนมิวอิสิระอันล้อมเป้าอยู่เจ้านั่นก็ลูกศิกดีปังเป็นกี่ปาดตีอันเขาอยู่นั่นเสียวก้นกัดเขียนมิวอิสิระเหมือนจะนั่งขี่ซึกอิสิระเหมือนหนึ่งนั่นขี่ซึกกว่าขี่ซึกจูกดีเวงกี่ป่าออกซิกนั่นเป็นอันแห้งยาวหนาลงหลังแหลกก้นมิวเป็นยามีนเขาหูลองอันเพจำต้องหอดถึงกะดีเขานั่นออกทาราพระให้ก้นมิวเป็นยามีนเจ้านั่นตกซุ่มกะดีภายหน้าก้นมิวอิสราตั้งหลายในวันนั่นก้นมิวอิสราตั้งหลายย่าเพียวก้นมิวเป็นยามีนเปียด20,000ปลาย2 หิงปลายปัก1อเขาเป็นก้นอันยิบกำลักนักหลับเลี้ยวตั้งสิ่งตั้งหมดออกนั้นแลก้นมิวเป็นยามินฉะนั้นผู้หันดองอันเขาซุ่มซึกนั่นออกก้นมิวอิสราตั้งหลายมือจ้ามันอ่อนกันสุดขึ้นกะดีภายหน้าก้นมิวเป็นยามินฉะนั้นก็เปิดเขายิงปึงเจออันล้อมเป้าอยู่กะดีหิมเวงกี่ป่านั้นออกเขาซื้ออันล้อมเป้าอยู่นั่นฮิบเน็ตแลอ่อนกันเรียนเขาเวงกี่ป่าจอดตัวกูจอกกูเจ๋งเสียวตึกโตยาเป็ดเวงดังเวงเลยคมหลับคมแล้วออกคนมิวอิสราตั้งหลายเขาเจออันล้อมเป้าอยู่เจอนั่นเฮ็ดตั้งอันคึงปองไว้ว่าเขาตักให้ก้นไฟอันลุกขึ้นอย่านั้นโลนั้นออกเสียกันวิ่งเสียออกเมื่อนั้นก้นมิวอิสราตั้งหลายตึกตักตึกออกก้นมิวเป็นยามินฉะนั้นจังจะตึกต่อเขาเลยเอาก้นมิวอิสราตาย30จำออกเขาลาดเลยว่าเขาตักซุ่มกะดีภายหน้าเฮาเหมือนจะหนังอันเขาซุ่มซึกมือกำอ่อนตั้งนั้นเย้าวันไหนออกก้อยกาเมื่ออันควันไฟจ้าออกมากับในเวงนั้นเป็นแรมลงขึ้นอยู่นั่นจึงก้นมิวปิญญาเมนฉะนั้นไหวใจขึ้นตั้งหลังแลหันเป็นไฟอันไม่เวงนั่นขึ้นกันในกลางเฮาอยู่นั่นจึงคนมิวอิสราเอลตั้งหลายซ้ำไหวขึ้นจูคนมิวเป็นอย่างมินจึงนั่นแหละเขาตกใจโกเฮหนาลงล้างอ้อลองมันจ้ำเขาหู้หันลองอันพี่เขาถึงมากันในเขาเย้านั่นอ้อเปิ้นในแลพิกซ้ำเขาอันกันไหวขึ้นออกป้ากับสิกดีภายหน้าคนมิวอิสราตั้งหลายจูเซนตั้งเถินสิก็เขาจะนั่นจอมตึกนั่นจึงขึ้นเขาขึ้นนั่นตึกนั่นขึ้นเขาสิเลยย่าเพียวเขาเป็ดกันเนอเซนตั้งอีกตั้งเขาเจออันออกเสียกันเนอวิ่งมานั่นออกเขาล้อมหอบคนมิวเป็นยามินเจอนั่นอยู่หรือ
จอมลำจอมแหล่ย่าเขาเป็ดเตียงเขาไปอยู่ดอทิ้งฮอดเวงไปอยู่ดอทิ้งไปอยู่ที่ดอทิ้งเขาฮอดเวงกี่ปะผังตั้งวันผังภายกลางวันออกมือนั้นคุณมิวเป็นยาเมนร่วมตายหมื่นปลายเปียดเฮงเขาเป็นก้อนแห้งเยินหนาตั้งสิ่งตั้งหลงหมดเมื่ออันเขางิกแลไปกว่ากะดีเถินอยู่จูกะดีหมักหินหมักพาเรมอนอยู่นั่นเขาลึบจ้อมเลยเอาตายก้นหาเหงเขาลึบจ้อมลำจ้อมเขาดอทิ้งฮอดเว้งกี้ตุ่มแรกเอาก้นตายแทงสองเหงดังนั้นแลก้นมิวเป็นยาเมนอันร่วมตายในวันนั้นมีก้น20,000ปลาย5เหงอันป้าหลับป้าแล้วเกวยนั่นเขาเปลี่ยนก็อันแห้งเยอะน่ะทั้งสิ่งทั้งหมดก้น6 ปักงิกแลไปกว่าตีเถินจูตีมักหินตีมักพาหินหมุนนั่นสิแลอยู่กันในมักหินมักพาหมุนนั่นสีเลือนคนมิวอิสราเอลเจอนั่นซ้ำไหวจูตีคนเป็นยาเมนตั้งหลายสิแลติกโตยาเป็ดเขาอันมีกันในวิ่งนั่นอีกตั้งตริกสันเขาอีกตั้งกาอันทบหันนั่นเลยคมหลับคมเลี้ยวเขาแลคมหลับคมเลี้ยวแลเอาไพ่จุดวันเวงกาอันเขาทบยานั่นแก้มจีอย่างตะลากันนันหลง21หัวข้อมีเป็นยาเมนกันนันอ่อน1ต่อถึง25คนมิวอิสราเอลตั้งหลายละเฮ็ดตั้งอันกินว่ากะดีเวงมีสปาวะเฮาสิโกสิกนที่อำไรเอาลูกยิงเฮาอับปันตีคนมิวเป็นยาเมนว่าหนังในว่าเย้าคนตั้งหลายอ่อนกันมากะดีเวงปีสลาเลยอยู่กะดีภายหน้าพระเป็นเจ้าดอดถึงฮอดคิงโอคำซีเย้าเกี่ยวสิงเลยห้องให้เยอะนาลงลังเลยว่าทาราพระเป็นเจ้ามิวอิสราเอลติคะอามุลองอันเจ้าคือมิว1ตักเลยโลดห้ามกว่ากันเนมิวอิสราเอลตั้งหลายนั่นเปลี่ยนมากกว่าเปิดซึ่งหนังคือดีค้าวันหนังในวันมือผูกนั่นเข่งกังในเจ้าคนตั้งหลายลูกสีแลอ่อนกันเตเฮ็ดยิดพลังเสียเย้าปุกจ่อยิดอันจุดไฟอีกตั้งยิดเมกสหายะตั้งหลายคนมิวอิสราเอลตั้งหลายอ่อนกันต้องถามเลยว่าในคนมิวอิสราเอลเจอกูมิวในมีเจ้าคือหรือยังอันมาโฮมลอยกันตั้งเฮากะดีภายหน้าทาราพระวันไหนลองมันจำเขาเลยเฮ็ดตั้งอันกินว่าไว้ว่าเจ้าคืออันมากะดีทาราพระที่เวงมีจะป่าแลอยู่นั่นจักเลยคำดังอันเอาตายอมันคันเปลี่ยนวันหนังไหนมาเย้าคนมิวอิสราเอลตั้งหลายมีทางอันไม่เจอเลยดองน้องใจเขาเป็นยาเมนนั่นแหละอันกันลาดว่าเนื้อมิวอิสราเอลตั้งหลายในมิว1เลยคำตั้งอันเป็ดเย้าในวันมื้อในเย้าก็ปืออันเฮาเอาทาราพระเติงว่ากินว่าไว้ว่าเฮาตักเอาลูกยิงเขาอับปันลูกยิงเฮาตักเอาลูกยิงเฮาอับปันที่เขาว่าในเย้าแลเฮาตักเฮ็ดคือปันเมยิงปุ่นเขาจื้ออันยังกึดแก่นไว้จื้อนั่นว่าหนังไหนเขาซ้ำต้องถามเลยว่าในมิวอิสราเอลอันมากะดีทาราพระ
ที่เวงมีจะป่าแลอยู่นั่นจงมีหือวันนั้นในคู่หันลองอันว่ากวนเมียวกวนเวงอย่าปิดเมืองกิลัดเท่านั้นอัมมาอัมฮอดอัมจุอัมตุมกันนะคดีอันเขาจุตุมกันนั่นออกลองมันจำเมื่ออันเขาอับเมื่ออันเขานับอ่านด้วยคนดังหลายนั่นเจิงไล่หันคนเวงอย่าปิดเมืองกิลัดนั่นอัมมาสิโกนเมื่อนั่นเขาปล่อยเจ้าคนซึกอันแห้งอย่างหนาลงลางเหมือนปลายสองเหงนั่นให้กอดตึกตัวยาเป็ดคนใจคนยิงลูกอ่อนคนเวงอย่าปิดเมืองกิลัดตัวนั้นเลยคมหลับคมเลี้ยวเขาสั่งรัดไว้ให้เขาแปรเพียวคนใจก็มีอีกดังคนยิงอันปอไหลตึกทบกันดังคนใจเย้าเจอนั่นดังเสียงดังหมดเขาเจออันทบคนยิงชาวกันยาอันไปเลยเตื้อทบกันดังคนใจนั่นสีปากก็กันในคนเวงอย่าปิดเมืองกิลัดนั่นแหละเขาเอามากะติตับกะติเวงสี่หล่ออันมีกันในเมืองขานานั่นลายซ้ำคนจูดุมเจอนั่นอ่อนกันปล่อยใจกวนกว่าลาถึงดีกวนมิวเป็นยาเมนอันมีอยู่กะดีมักเห็นมักพาเรมอนเจอนั่นให้ซึกไล่ถาดเย็นเมื่อขิงนั่นกวนมิวเป็นยาเมนเจอนั่นอ่อนกันขึ้นมาเขาเอาลูกยิงสาวกวนเวงอย่าปิดเมืองกิลัดอันเขาเอามาเจอนั่นอาปันกวนมิวเป็นยาเมนเขากุยกามียิงสาวเจานั้นอัมป้ออัมกุมกวนดังหลายเลยไม่เจอเลยเจ้าคือเป็นยาเมนก็ปือทาราพระเฮ็ดดังอันให้ห้ามไว้กันนะจื้อคือมิวอิสราเอลดังหลายกวนอันเป็นเกเป็นโหกันนะกวนกวนตุ่มเจานั้นก็ลัดเลยว่าก็ปือมียิงเขาดังหลายเลยขามดังอันเปเพียวเป็ดเยี่ยวแลเฮาเดเฮ็ดหือให้คนใจอันกึดอันแก่นเท่านั้นเลยมีลองหนังหือเจ้าคือมิว1ตักไลหมดหายสิกันเนมิวอิสราเอลกว่านั้นเจิงเฮาตักมีลินที่อันกวนมิวเป็นยาเมนตักคำอมวยนั่นในวันนั้นสิก็เฮาเอาลูกยิงเฮาอับปันกันตั้งเขาก็เปื้อกวนมิวอิสราเอลตั้งหลายยังพอไหลเฮ็ดตั้งอันตึงว่าไว้ว่าเฮาก็อันเอาลูกยิงมันอับปันมิวปินยาเมนนั่นเป็นก็อันถูกตั้งกินตั้งวาสิกรรมวันหนึ่งในวันหนึ่งในไว้เย้าเขาซ้ำว่าด้วยรู้ยีปีเยปอกนี่ยีปีเยปอกมีตั้งอันคำปล่อยอัดเจนปุ่นทาราพระในลินสี่โลนาตั้งห้องเวงปีสละนาวันตกเส้นตั้งอันลูกกะทีเวงเปสละกว่าจูกะทีเวงเชคเข็มนาตั้งจันเวงเลโปละนั่นวันนั้นในแหละเขาสังลาดีก้นมิวเป็นยามินเจอนั่นแหละว่าสูกว่าแลล้อมเปิ้ลูกะดีสวนอูเย็นมักจะเปียตะเมื่ออันลูกยิงสาวเวงสี่หล่อเจอนั่นมาแลกาเวนอยู่ในปอยนั่นสู่อันกันออกเสกันในสู่ในสวนอูเย็นมักจะเปียเสเลยหิมเอาลูกวิ่งสี่หล่อเจอนั่นหังเผอหังมันปุ่นอันจักเลยเป็นเมตุจะเก่านั่นตะเขา
เขาเอาเมืองกว่าเขาเอามือกว่าเมืองเป็นยาเมนปุ้นเอาเข้ากว่าเมืองเอาเข้ากว่ามือกว่าเมืองเป็นยาเมนปุ้นตะโปเขาปีใจน้องใจเขามาเติงก็ดีเฮาเจิงเฮาตักขึ้นลาดีเขาเลยว่าทอกเลยนาเฮาเสเลจอยแถมเฮาเสกำมืออันเป็นซึกนั่นเฮาอำไรเอามีปันลุกเอาอะไรเอามีปันปุนเขากูกวนหังไผ่หังมันสูก็อำทุกอเปียดก็เปือว่าสูไลปันเขาจอมอโลสูอำเจอนั่นอ้อว่าหนังในอ้อคนเมียวเป็นยาเมนเจ้านั่นก็ขึ้นเฮ็ดจอมเจ้าหนังนั้นอ้อเขากูโกนหิมเอาเมยิงอันกาเวนอยู่เจ้านั่นหังเผอหังมันอ้อเขาขึ้นฮอดถึงกะดีลินอันเขาขามอมวยนั่นเสียวขึ้นเมเตเฮ็ดเวงเขาออกเมื่ออันก้นเมียวอิสริละตั้งหลายก็ขึ้นมือกว่าจูกะดีเวงกะดีเวงกะดีจูกะดีเมียวตัวเจ้าเก่าดีอยู่พี่น้องจื้อคือตัวเจ้าเก่าลินตัวเจ้าเก่าขามอมวยนั่นหังเผอหังมันเสียอเมื่อคิงเมื่อวันนั้นคนอิสราเอลเขามีคนหอคำเลยกูโกนเฮ็ดจอมกาอันถูกตาตูเจ้าเก่าหังเผอหังมันนั่นลิกมัดลองก้นลงอันจีอย่างตะลายาวๆขา